รูปก่ออิฐถือปูนขอบารมีเพิ่มพูนพระพุทธรูปฝนแสนหาองค์นี้เป็นการรบกวนสมบัตินาทรัพย์ส่วนไม่มีติดมาชูชกที่ชาติฉลาดเชิงลวงเรื่องนี้อย่าห่วงเลยนะท่านนะกระผมนี้ใกล้จะไปสนทนาถึงเรื่องทางธรรมเรื่องขอทานผมนั้นไม่รู้แห่งที่จึงได้มาถามไม่ได้ไปกวนหรือไปก่อกรรมท่านผู้ทรงธรรมผมห่วงข้าวไทยฝ่ายมุนีหรือสีชราได้ฟังว่าจาชูชกปราศัยลงในเหลี่ยมเล่เททุบายหรือสีจึงใครชวนให้ค้างคืนค้างก่อนเธอเข้ารุ่งเช้าจึงไปจะชี้ทางในวันรุ่งขึ้นชูชกจึงค้างที่นั่นหนึ่งคืนพอรุ่งเช้าตื่นเดินทางต่อไปฤาษีชราพามาต้นทางชูชกตามหลังคุยเสียงใสว่าท่านถือศีลท่านกินอะไรกินผลไม้หรือเผือกมันน้ำนั้นเล่าเจ้าพระคุณชอบน้ำขุ่นหรือใสกันนั้นท่านชอบของป่าหรืออะไรกันหรือกินเผือกมันแต่อย่างเดียวมูนี่ไม่ตอบว่าชอบอะไรน้ำขุ่นน้ำใส ครับกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าครับหลวงพ่อท่านพระครูอุภัยปริยติวิธานนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุกอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนมาก่อนนะพระครูอ้วนโทรไปแล้วก็บอกโทรบอกว่าได้หลวงพ่อนี่มาถึงแล้วก็จะเตะแล้วเนาะนะครับสำหรับจุลปนนะครับกันท่วนหกกับแม่สีนวลขอดคำนะครับบ้านเปิ้ลเป็นเจ้าภาพเนอะวันนี้นะครับก็จะได้อาราธนาธรรมนะครับแล้วกับพระคุณเจ้าก็จะได้นะครับเทศธรรมเป็นลำดับต่อไปเนอะหมู่เฮาตั้งจิตตั้งใจครับอยู่ตั้งบ้านก็ดีอยู่ที่วัดจังกรรมก็ดีใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็กินไปนะครับก็ที่ฟังก็ฟังไปเนอะเอาละครับตอนนี้จะได้อาราธนาธรรมจุลพล75พระคาถาเป็นลำดับต่อไปตั้งจิตตั้งใจตั้งโสตประสาทรับฟังเนอะอันนี้มนต์ท่านพระคุณเจ้าเนอะไปฉันภัตตาหารนะครับฉันก๋วยเตี๋ยวที่โรงทานเนอะนะครับจูจักปัปปังนิธิตังปริโยสานังเลยสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจุลปนกันน้อยน้อยมาแจที่ถอยโดยหมูนกน้อยนกน้อยและบินบนบินโซน
นดอกไม้ที่ปลายบนตระเว้ารำเววนเอียงแอนฝนตั้งเข้าต้นและนกโตนกเก้าและยางเฟยหิมบะปานเลยก็มันนั้นมีกองด้วยเสียงนกร้องจื่นโจมเจยผู้พรามเลยผู้ห่วงออกไปรอดพรานเจตบุตรบอกหนตางไปถึงป่าที่อยู่เจ้าอจุตรสีกาถามีบอกคลาด35 บาทวางลงขอลูกศิษย์พระพุทธองค์ตนผ่านแผ่วนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาฟังน้ำฟังธรรมตั้งธรรมหลวงเทศน์มหาจารย์ที่วัดจังกำที่นี่ทุกท่านทุกคนต่อไปนี้ก็จะเป็นลำดับกันที่6เนาะกันจุลปนซึ่งตะกี้ครูอ้วนได้เปิ่นโทรไปเปิ่นก็บอกขึ้นมาเลยแต่มาก็มาเลยเดี๋ยวนี้มาจับข้อตอนมาจับเพนบดีเนาะทุกเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ก็เพนกันไปก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมเฮาจะเทาะเข้าก่อนไปก่อนเป็นอย่างเนาะฟังไปโดยกินไปโดยก็บุญก็ได้ใส่ก็เต็มเนาะเอาด้วยกันไปต่อไปนี้จะได้ใส่กับเก้าเมื่อศรัทธาญาติโยมได้ฟังเทศธรรมแล้วก็ใส่กับไปพอควรเก็บเวลาเน้อโสฟังลาจูงฟังฟ้าลาโมลาสาดาตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยจงแป่งใจนิ่มเรียบมาร้อยก้อยดาฟ้าปางเมื่อพระสิทธาได้นิราชจากวังลาตนทะรงทันบ่มีใจไฟก
กับตังปิมปาดนอเนื้อบุตตาลูกเต้าราชนาเตียมองค์เจ้ามาลาละวตั้งนางใจและนางสาโนกลมมาวังในเลยโอ้หมื่นน้องลาตังมโหริลมปาดนะก็ตั้งกลองเครื่องนอดตรีมงหรัฐไทยไข่ปอจากโลกโลกีก็เสด็จถึงอนุมานาตรีพระกอตัดโมลีเกตกล้าวมีหอระไทยใสบทเศร้ามงโสตาดีปั๊มเป่งตุกราคิริญาได้หกปีจึงได้เป็นพระมุนีโลกวายแล้วพระนองงาวท้ายก็เสด็จจาริกโพดนะฟูคนมาสงสารปิมปานาดนะน้องทุกโศกต้องจะหายโตบ่มีความพารมในพระสิทธาเจ้าโลกมาเมื่อเจ้าบ่หันพระนอนนาวรักอาจารย์ว่าโอ้ยนอระปีทายมาลาน้องไว้บ่อะไรหานางก็มาเวทนารำอุ้มหอบเอาพระหุ่นโลกงาดาเตียวเหี่ยวรำบวาระหุนโลกงาน
ประป้อก็มาระวังเสียปรางเปล่าจ้อยบ่หันแต่แม่ก็ล้างว่าหันแก่ลูกงานน้อยอันบ่รู้ที่ถ้อยเรื่องเกิมคนราหุลโลกงานน้อยเกิดมาบทนั้นได้หันหน้าป้อของโตจะเสาะหาคนใดจักดีเหมือนพ่อเจ้าพระพ่อมณีละไปแต่เจ้ายามค่อนรุ่งราตรีมาแสนตามมาก็ความผิดน้อยหนึ่งตึงบ่มีความผิดเต่าผงธุรีแม่บ่มือได้เป็นราคี8 ป้อบ่เคยได้ว่าเด็กยอดดาตอและนอจจังได้มาอยู่ปราสาทรวมมาสอนร่วมรักหนอเป็นการเบื่อหน่ายและจมจังบอกเคยได้ผ่านเกี่ยวข้องเพราะว่ามณีลาปิมปานาอาจนาโนที่รักแม่ยิ่งเดียวหัวอกเมียนี้เหมือนไฟแสนเปลวชมจะเรียวเฮยพระมอนข้าจากพอภัยไหนคนใดจักดีเหมือนเจ้าหนอฟ้ายามกึดขันเติมกลางดงป่าไม้ดงไพรขาวเขินพระคารงเมืองก็จักตุภาลอยากจากมีภัยในแม้อุปถากประเจืองใจเหมือนน้องนาอาจปิมปา
เป็นเปื้อนหนอผู้ทนฟูงสัตว์สิ่งร้ายในไพรสิ่งคนนาคก็จักมารำวิ่งบนร้องสัตว์นั้นก็จักมีภัยไหนมาเป็นเปื้อนหน้าป้องกลางแห่งห้องอะไรปิมปานาดนาโนพิราบให้วอนหาปุ่นเวทนาบ่จะไอ้น้อยอุ้มหอบเอาระหุ่นลูกน้อยแล้วก็บ้าตากะบินละพาตัวห้องปกเหยียบมองอย่าเมื่อสลีปิมเป่านี่สีจากห้องไปพนวดที่วังตาตที่ฟังห้องโนมาแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจนตาปุณโตบรมมานังโพเจนตวาปาทายสัตยามันตุโนตุมปันเจวัมปังกามิงกาสันทิตาตวานมังเกณฑะเปตัวตั้งขีนังรัตถังโอคิมปินตัวมหาสันตันตะวันสิโนกาสังจิกันโตอังลำดำธรรมเทศนาส่วนว่าปราณเจนตาบุญบุญใจงามยังจูจังกาปรามปูทาวเฮออิ่มด้วยข้าวน้ำโบจันอาหารมันก็ตุ่มปลาอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขาดดาเนื้อสุกแห้งใสบ่อสาวเพื่อจางเงาเป็นเข้าไตเข้าทงพานาผู้จงใจกว้างจางบองตีอยู่พระเจ้าจังกษัตรา
ก็โยกมือขวาควายกวาดจีวาวานแก่จินนภามจังบองสาลางามก็กว้างแห่งพระเจ้าจังเป็นสันดอนกองก่าวยังอาทิก่อนตันตัวอ้อยนาโลรัชมังกาก็กล่าวว่าดูราภาเมยผู้บอกวัวคามท่านปรามจุงมานีโกนจังบองจีเงรูอาสลมอันข่าวงามกลมงามเลิศแล้วเตียนยอมเต็มไปด้วยหมู่แก้วแหลงหินพาชื่อว่าเขากันธรรมตนะพระญาเวสสันตระเจ้าจางอยู่เสพสังกัตำผลด้วยเมียตนเลิศแนวกำตั้งสองลูกแก้วดมในอาสลมบนติดได้ท่านจุงเข้าไปกว่าตามตังนิเตอเอเตนสังกุณาอันวานงต่างลาแงมเลียงไหลเสียงกลองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมจืดนักกว่าหมื่นลายแสนมาจุแดนจุดันจำปลายเป้าและปลายตาลมีเสียงหวานใจจะเหมือนดังเสียงคำติบแห่งนางฟ้าอันอยู่แหล่งลาจิวันนันตะวัอุณญาณนั่นแลดูราตานพามอันว่าป่าไม้ที่นั้นดูงามบายป่องเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเลี้ยงลายแม่นคนต่างลายไปหลอนฟูงใดหลอดหันในป่าที่นั้นก็ยินดีเป็นที่สนุกดีแสนเต้าแม่นคนอยู่เก่าก็ยินดีอันสมโมอันว่าอันสลมบนตาลได้อันอินทาธิราชแหกแต่งไว้ดูงามบอกกวงคำเข้าสู่มันที่อยู่แห่งเทวดาตั้งหลายและพระเอ๋ยยันดาเวสันตโลราชาส่วนเจ้าเวสันตรพญาเจ้าแก่นอยู่ป่าไม้วงกฏมีใจอดกะตำเปลี่ยนจุกคำเจ้าเนื้อบทสาวสองแสงต้านปรามไปหลอดตีนั้นก็จักหันจะเลพระดารงท่านตนสร้างสวัสดอันอยู่กับนางรัตเทวีกับเจ้าจารีและกันหาลูกตาข้างด่านดาวดงลีพระราศีตนบนกวางสินบ่มั่งอยู่ภาวนาทาเรนโตท่านก็ดาลงพันนาวิเศษเอาเป็ดเป็นพระราศีถือขอยาวริญยืนมวลเก้าจุนเป็นจันดาย่อมือสาจมจอบไว้นบนอบกองไฟเปียวใสแสงบสาวจุคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าราศีและปลาพระเมดุราตานพรามอันว่าพระญาเวสสันตลาแกนได้อยู่ป่าไม้แดนใดท่านพรามก็ไปหาจักหันบ่ญาจะแลท่านจงเข้าไปสู่ในป่าดงตาลท่านทะรงวันนาวิเศษผู้เก่าเกตเป็นพระราศีถือคอกันเลเกี่ยวได้
ยังลูกไม่เครื่องปูชาจำมาว่าสีตานุ่งนางเสือลายสนที่นอนเนื้อติดหอระเนท่านก็ย่ออันจุรีนามันสร้างการตามโบราณบ่เศร้าตรงคำเจ้าเป็นวัดแห่งเจ้าละสีนั่นแหละอ่านว่าที่อยู่ปรัญญาเวทสันตลาดนันใจอันพรันเจนตาบุตรบอกไม่ดูงามสวนจูจักกับพามพุทธาวมันก็ได้ยินกำแห่งพันเจนตาบุตรนำออกกาวต้อยเองอนต่างไปก็มีหัวใจสลาพามใบบาปจักผ่านสายยังกำเปิงใจว่าดูลาเจ้านายผ่านใจต่อเจ้าใจหมดลันกูส่วนว่าเขาสัตตุลายดวงใหญ่น้ำเพิงสายจุอานและอันวันนางใจหวานตวนที่แปลงมือปีป้ามามีตังเขานมเด็กงาและเขาก่อนน้ำอ้อยหวานจืนช่วยเจียงจินเป็นของกินแห่งคนเท่าผู้จักไว้แก่เจ้าอูใจกว้างกว้างบอกหนตั้งแก่ผู้เท่าผู้รู้คุณแห่งเจ้าอยู่เหนือหัวและลานเฮยตั้งสุนตัวเจนตาบนโตปราณเจนตาบุตรได้ยินพรำกล่าวไว้เชื่อใจทำแห่มันก็กล่าวว่าจะสัตว์นองตอบกล่าวเงืองขอบกำงามบดูราต้านปลาเมบอกงามมีเป็ดแห่งเท้าพ้นแป้งเรือโคนนะเดินไพสนป่าไม้ก็แหกบอกไม่จุอันตันจุงเลี้ยวปันเตี้ยวกว่าเดินไปละดงไกลส่วนของกินอันเปิงใจปอแปงตันหากแบ่งใบต้นผู้คือเขาสัตูก่อนสัตูย่อยกุดกินได้ก่อยแรงมามีตังข้าวนมเด็กแงข้าวก่อนน้ำอ้อยหวานจืนช่วยถนัดใจกูบ่เอาในทงตันใดจักไว้เกตันผู้เดียวอันเตียวต่างไปไกลเข้าสู่ป่าไม้จะแลพระเมดุราตานพรามอันว่าโหนตั้งเดินป่าไม้ปอไตได้คนตนเดียวผู้จักเที่ยวเข้าสู่ที่อยู่เต้าเวทสันดรนะเต้าอยู่เป็นจีเป็นหน่วยหนตั้งดีปันลอดเกี่ยวซับซ้อนกิลีลานยินดีจริงได้บอกเม่นผู้เจ้าจักออกมาจากศาลาดันเต้าพรักดันดาวดงเขียวหนตั้งเที่ยวเส้นเดียวซื้อนักเก็บประการปาการหนึ่งเจ้าระสีอยู่เสพสางกลางป่ากว้างดมลีชื่อว่าจุตราสีโตละสักสวาดเตียนย่อมกินลูกไม้หาดหัวมาละเป็นของฉันตุงคำเจ้าบ่สมเศร้าหิงสากตามเมตตาภาวนาทุกเมื่อใส่ใจเชื่อยินดีบวชเป็นจีเสพสร้างแปลงไฟข้างต่างเที่ยวผมบ่เขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีทันตาปลำพร้อมเขียวบ่ยอมส่องข่าวมีหัวตินตามไปด้วยฝุ่นบ่สามคุมการได้ทะรงสินใสสารโรดท่านเข้ามาบวชก็สนใส่ตันใส่ใจเป็นพระเต็มองค์อาจหมวดเกาวาดเป็นจะได้จำมาว่าเสท่านนงดังเสือลายสน
ที่ยาวยิ่งล้วนปอวานนอนเหนือดินนาบ่มีสาดใบไม้ลวดผู้เหนือเดลาเสดหายินจืนจอบไว้นบนอบกองไฟมีเปี่ยวใสเดืองหลากอันนี้หากเป็นวัดแห่งเจ้าละสีตั้งหลายดูราตานพรามเท่าจุงก่อยเข้าไปกาคนต่างเข็นคนเข้าสู่เต้าอยู่องค์กะงามเลี้ยวจุงถามตุ้งสลอกแดนเก้าขอกมังกาส่วนว่าเจ้าราศีโตนั้นใสจักบอกเราไว้เก็บพรามส่วนโจจากกาพรามปูเท่าแก่จะเชื่อแต่พงพามได้ยินคำใสงามอันพรามบอกกล่าวที่อยู่เต้าเจ้ากระสันตรากัดปักสีกินังกันตัวมันก็กระตามมาวาดแวดรูปประดังสินใจยินดีชมชื่นโนบน้อมยืนอันจุลีเจ้าวาจุตราศีบุญกว้างอันอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็เข้าไปที่นั้นจะแลก็มีด้วยปลากดังกล่าวมานี้แลศรัทธาญาติโยมฟังกลับไปสักหน่อยเนาะจุงฟังลามูลศรัทธาต่างเลยตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าที่ปากันมานั่งฟังธรรมแต่เจ้าต่างก็มีใจเหนียวจืนเจ้ยบานธรรมหาจารย์เวสสันดรนี้เป็นธรรมมีสาระแก่นสารดีเหมือนกันนะผู้ใดตั้งใจฟังดังจากได้ร่วมศาสนาพระสรีอริยเมตไตรเจ้านะเตียงแต่นอนขอศรัทธาเจ้าอย่าได้ยกอย่างหนอไปหนาจุงตั้งใจฟังเนอเจ้าปากันตั้งใจฟังตั้งแต่ผูกงากาไปถึงกันนะก่อนใจเมื่อหาวเสียงบุญจากเมืองโคนไปแล้วจักได้หันหน้าพระตนแก้วสีอริยเมตตา
อันอยู่เวียงใจแห่งด้วยอานิสงส์ที่ศรัทธาปีน้องได้พัฒนาคนเฮาเกิดมาในโลกนี้กันว่าดับชีวิตไปแล้วบอกฟังก็พาบวตาและเฮาดังบ่มีไผคนใดนะจะรอดได้หนอสักคนบ่ว่าจะรวยจะตุกการยากอาบจนบ่เหลือสักคนเนอเจ้าแม้แต่องค์พระมุนีตนเป็นนาคก็ยังเข้าสู่นิพพานมนุษย์ปุถุชนคนหาวนี้อันอยู่ในโลกจักมีไผนารอดได้ขอฮือศรัทธาจดจำเอาไว้เอาเป็นไม่ใต้สองตั้งเดินการเลี้ยงชีวิตคนหาวนะมันยากเหลือเกินปากันจำเริญในสินหาเสนจุงปากันหลีกงาเวหนทางแห่งขอฮือศรัทธาเจ้าตั้งหลายนานสายจุงได้สมจาพัฒนาได้ดังอันได้อยู่กินตานกำจูศาสนาเตียงมันดอยาวไปเลยจุรวันวานนะนิติตังขิญาอันเก่าห้องจุลปุณนันบดาพดาไปด้วยกัตถาว่าได้35 ภากาถาก็บังกลมสมเด็จสเด็จหันธรรมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านพระคุณเจ้านะครับหลวงพ่อพระครูอุภัยปริยติวิธานนะครับเจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านลุก
อำเภอเมืองละปูนก็ได้เตดเป็นที่ละเมาเอาใจมีความไพเราะงดงามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลายจบลงไปแล้วสำหรับจุลพลนะครับสำหรับจุลพลเนาะนะครับกันที่6นะครับ35พระคาถาคนที่เกิดปีมะเสงหรือว่างูเล็กหรือว่าปีไส้นะครับปูจาพระยอดนะพระธาตุเจ้าเนาะพุทธต้นสีมหาโพธิ์พุทธคยาอินเดียแล้วก็7 ยอดบ้านเฮาตัวเองนะครับจากนี้ไปจะเข้าน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมซึ่งวันนี้แม่ศรีนวลขอดคำนะบ้านหนองคำเป็นเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญคุณจินตนาถาวงศ์นะครับเข้าน้อมถวายกันเตทนิแตนอีแม่เนาะนะครับหมู่เฮาส่งสาธุสาธุการเนอสาธุสาธุสาธุกับแม่ศรีนวลขอดคำเนาะลูกเนาะขอดคำบ้านหนองพำนะครับอาจารย์ครับกับปิกมาเนอร์อภัยจะปูจากระเทศก็เจอเลยเนอนะครับช่วงนี้เนาะนะครับก่อนที่นะครับคุณเจ้าหลวงพ่ออภัยจะได้ฮื้อป่อนนะครับกับใบสานิมนต์ครับยะถาวะลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถาดีและจะในวันนี้หมายมีคุณแม่ศรีนวลขอดคำพร้อมด้วยศรัทธาตายกตายิกาทั้งหลายก็ได้ตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมาอย่างถูปุภาดงดอกเขาตอกดอกไม้ลำเตียนมาวังเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้าและนำตามพร้อมด้วยกีฬาปัจจัยสยวัตถุทานทั้งหลายมวลผงนี้ถวายกำจูปูจายังทำจุลปนวัสนันเตเดลีกัมมกัมภาธนาอันใดอันมีน้อยมากหากมีโดยภาการสันใดสมิจตุขอจุงปันอุดมสมสารวุฒิจุเยิงจุประการผลบุญตานทั้งหลายมวลผงนี้มีมากกว้างก็ขอได้เป็นพลวะปัจจัยกำจูหนุนเจ้ามูลศรัทธาศรัทธาตายกตายิกาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจบมีใจอายุวัฏโกมีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่งธนวัฏโกขอให้มีเข้าของหมากร่อมตุกสิ่งอุรานสิริวัฏโกมีริเปตภาการงามครบถ้วนอย่าเสวัฏโกมียศดับด่วนควรชมพระวัฏโกมีกำลังอุดมตั้งภายในและภายนอกวรรณวัฏโกมีผิวพรรณวรรณะงามถูกเหมาะพอตาสุขวัฏโกมีความเจริญยิ่งสุขาโหตุสัพพตาตุการะทุกภาวะจาตโรคาพยะโศกขาดสูญหายสัพพะเคราะห์ขังบนอนทลายวินัสสันตุขอจุงวินัสอย่าได้มากับกายมีบุญสมปานหลายไปกุจาดขออย่าได้กลัดได้กลานั่นจุงจะมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุตตาปัจจายโนจตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานังกัมมังนิปานาปัจจโยตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังนิจังวัฏฏานิปานังสุขังวัฏฏานิปานังสารังวัฏฏานิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังนั่นนำวันตาน้อยเลยวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังกัมมาตะเมพันเตมยากะตังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิจันตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุในนามของ
ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าวาดวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกไว้ชาขอบคุณท่านพระครูวัดแม่สารบรรลุกตำบลเวงยองได้แสดงธรรมเป็นที่เรียบร้อยขโยมมาเอาเนอะบนมือข้าวสารคนกระสอบขอบคุณปนน้อยปนนานปนโลงไม่โลงสถาวัดโบกก้างตำบลโบกก้างอำเภอสังกำแพงจังหวัดเชียงใหม่พอตำบลโบกก้างเขานั้นเป็นยองโลงทุกหมู่บ้านตำบลปนโลงไม่โลงประกอบเคารพนับถือท่านมาฟังรายการแล้วก็มากินมาทานนึ่งลำรสแดงเชียงใหม่เอาได้ทานแล้วก็ไหว้พระเอาศีลแล้วก็มือรับประทานอาหารมาตอนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวขนมเป็นดีเรียบร้อยก็ขอขอบคุณเนอะปะโลงไม่โลงศรัทธาวัดโบกก้างอำเภอสังกำแพงขันจะเดินทางไปไหวไปชาคุบาพระบาทก็พระใดที่ไหนก็ปอกปิกก็อยู่ดีมีสุขได้กินหวานตาลโมนด้วยกันพี่น้องชาวหินที่ไหนพี่น้องชาวหินที่ว่ามานั่งหนึ่งหมู่พี่น้องชาวบ้านเกี่ยพี่น้องวัดเสาหินเป็นมาตาหนึ่งก็น้ำมะตูมกันร้านชาวหินของอาจารย์พี่กระโพนี่อ่ะชาวหินไหนเสาหินของทุพี่เอกพลทุพี่เคนเนาะตำบลศรีโบบานอำเภอเมืองตะปูนเจอเนอะเป็นมาตาไหว้สาพระคุณเจ้าที่จะมาเทศธรรมมหาปนท่านพระครูบรรลุกเมื่อสารบรรลุกปนเทศธรรมจุลปนในป่าน้อยอันนี้มหาปนธรรมายายุพระราชเจ้าสวยสเวดากองเมืองตะกงหงสาเมืองเมงเมืองม่านบุญเนอร์โดยพระอธิการสมชายธรรมทินโนเจ้าวาดวัดบ้านไร่พัฒนาหนองผำตำบลดอยลออำเภอดอยลออำเภอดอยลอจังหวัดเชียงใหม่คนเมืองเขาว่าหนองผำคนไทยก็ว่าหนองผำถ้าเป็นเจ้ายองเขาเป็นว่าหนองผอมนั่นไม่แดงว่าปนน้อยเฮ้ยพวกนี้ว่าผอมหัวยองเป็นว่าหนองผอมเห็นเนาะเขานั่นเจ๊สีจมูกจากผอมเด้ออันไม่แก้วแฮมสังกินโขผอมบนโขผอมจ้ะแต่บ้ามคูเถอะแต่บ้ามคูน้อยตุบจะไข่หวานจะต้องเหมาะนี่มนเนอร์นี่ทำตำหายานะครับเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็เราคืนธรรมะตะก่อนนั้นเดือน4จะได้รัตนาธรรมกันมหาปนมหาแปลว่าใหญ่พนะพนาปนะปนาแปลว่าป่าใหญ่พามจะเข้าไปปะไม่สีเราเก่ากำไม่ตำหายาคนบะเก่าหรือเปิ้นแต่งทำม่วนก็ขอไหว้ศาลท่านเจ้าขึ้นเลยนะครับเนอะ70หรือไม่แม่อยู่บ้านไหนก่อนถ้าก็ดูไม่เห็นอยู่สถาบันไหนวันนั้นนะว่าคือพ่อครูแดงเขาเนาะบ้านเป็นบ้านดอนปีนวัดเป็นวัดต้นปีนแล้วชูเนี่ยเหมือนขันโลกเนาะอย่าไปว่าคือกันวัดอันสังกัดได้แม่ที่วัดอันอำเภอสันทรายวัดสันป่าเป่าถ้าเป็นตำบลสันต้นเป่านี่วัดสันป่าเป่านะตำบลสันต้นเป่านะนี่เดี๋ยววันเนี่ยดอนปีนี่เป็นสถานดอนปีนเนาะ
แล้ววัดหรือวัดต้นปีนนะมันบัดถูกกันนะมันแพทย์ก็น้อยนะประการนี้มันเป็นอย่างเขาเด้อ ครับก่อนนี้รอท่านอาจารย์พระธิการสมชายกำลังจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับกับเดี่ยวสกรรมจะได้ฟังธรรมมหาพลนะครับหรือว่ามหาปนป่าใหญ่แต่ที่ป่าน้อยท่านพระครูอุภัยนะครับได้เมตตาแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่ละเมาเอาใจเน้อนะครับก็ปีแล้วนี้จะมาก็ยกเลิกไปเนาะแต่ตึงปูจานตึงตู้เจ้าก็ไม่ได้มาสกรรมงวดนี้มายกเลิกนะครับก็ได้มาปะกันต่อพ่อครูอ้วนก็ได้มานะครับพ่อนาเจสซี่ก็ได้มานะครับโดยปุญญาปรมีธรรมของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนะครับได้ไล่ใจบริการสองนอนะครับสองนอนออ้วนกับนอเจ็ดสีนะครับก็มาถวายงานนะครับทุกครั้งที่มีงานก็มาถวายด้วยใจเนาะนะครับก็รอสกรรมเนอร์นะครับในกันจุลพลนี่นะครับจากนั้นไปก็จะเป็นการกุมารเนาะท่านพระครูปลัดทีนวัตรยานสิทธิวาทีหรือว่าตุปีฟรุกนะครับจากวัดโลกโมลีรักษาการวัดยางกวงนะครับก็จะได้มาเตะทำเสียงดีแหมพูกนึ่งนะครับกุมารบันหมัดสีนี่ต้องใจเสียงเหมือนกับท่านพระครูภัยเพื่อนได้ใจเสียงไปตะกี้นะครับอันนี้ก็เป็นเสียงดีเนาะนะครับที่เราก็จะได้ฟังกันไปตามลำดับนะครับรอท่านพระอธิการสมชายมาแป๊บหนึ่งเนอะนะครับพอได้โทรหาเปิดละนะครับตะกี้กำลังฉันวันนี้ว่าเขาจะไปแล้วเนอะนะครับก็เดี๋ยวสักกรรมก็คงจะมาละเดี๋ยวก่อนเนอนะครับสำหรับคนที่นะครับงวดหน้าที่จะถึงนี้นะครับที่เป็นมหาโพธิ์นี่เป็นปีมะเมียเนาะนะครับส่วนปีไก่ปีรากาเดี๋ยวเนอแม่นละกับปุ่นกะใกล้สุดท้ายบ่เนาะนะครับสักกะบับนี่ปีไก่ปีเล้านะครับยังผูกที่10ปุ่นนะครับสักกะบับสักกะบันเนาะนะครับบางคนก็ออกว่าสักกะบับบางคนก็ว่าสักกะบันนะครับเพราะว่าเพิ่นมีทันทคาตอยู่เนาะคุณพ่อเนาะพ่ออาจารย์อ้วนเนาะเพิ่นเป็นครูเก่าหรอกเพราะมันมีทันทคาตห้ามออกเสียงเนาะนะครับอย่างกุมารบันมันก็มีทันทคาตเหมือนกันเนาะทันทคาตที่ไว้ที่พอพานเพิ่นของทันทคาตก็คือมันฆ่าห้ามออกเสียงนะครับฉะนั้นกุมารบันหรือว่านะครับสักกะบันนะครับเดี๋ยวสักกะบันนี่ปีไก่รอแหม2-3กันนะครับการนี้การท่วน7นะครับสำหรับมหาโพธิ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่นะครับเดี๋ยวจะรอรายชื่อเจ้าภาพจากท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ก่อนนะครับว่าการนี้ใครเป็นเจ้าภาพจะได้ประกาศอนุโมทนาสาธุนะครับก็จะไม่ลืมนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนาะนะครับไฟที่กึดใจไล่ได้ใจตึงนะครับเอาโทรศัพท์เข้ามาเงินแสนเลยพวกคุณอู้ต่อคำเจิญครับท่านมหาอู้ตอก็มองท่านมหาก็จะเขาจะได้อู้ด้วยไปเอาไม้ท่านมหาอู้ออกดูยู่บอกอะไวสาท่านมหาอู้ตอ
ก็ขอโอกาสเจริญพรบรรดากัลยาณมิตรผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านที่ฟังรายการขึ้น104.50 วัดฝ่ายหินก็ช่วงนี้ทางวัดจังคำก็อยู่ในระหว่างที่รอองค์เทศนาธรรมคือท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนท่านเจ้าวาดบ้านไร่พัฒนาหนองผำตำบลยังตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อเนาะเป็นองค์เทศนาธรรมกันมหาปนวันนี้ก็พระเจ้าพระสงฆ์ที่เทศนาธรรมก็มาตามกำหนดเวลานะเพราะว่าเราเริ่มงานตั้งแต่ตี 4 กึ่งพออาจารย์อ่านเจตสียื่นโยงองค์การถวายเข้ามัทุปะเข้าอัน49 ก้อนหลังจากที่เขากวนตะคืนเรียบร้อยก็มาถึงตามลำดับธรรมาภาพเทศนาธรรมอานิสงส์เวสสันตระจาดกตัดนั้นมาก็ท่านอาจารย์เคสมุกิจนิทัศน์วัดสปุงน้อยตัดนั้นมาก็ท่านอาจารย์เอกพลจุตินทโลวัดเสาหินสีบัวบานสถาพนมาตานตะกี้นี่ทัดนั้นมาก็ท่านอาจารย์ตัวแทนของท่านอาจารย์วัดดงฤาษีวัดบ้านโฮงหลวงเสร็จเรียบร้อยก็ต่อท่านพระครูปริยัติรังสรรค์วัดบ้านโฮงหลวงเป็นองค์เทศนาธรรมกันที่ 4พอมาถึงกันที่ 5ก็ท่านพระครูวินัยธรทเนศเปิ่นเป็นเจ้าวาดวัดสันทรายอำเภอหางดงพอดีพี่น้องบวกก้างนะโยมแม่ลันเป็นต้นเป็นประธานเปิ่นก็พากันเอาข้าวสารเอาหมวกกันหนาวเอาผ้าเช็ดตัวเอาของที่เปิ่นเคยมาถวายมาร่วมทำบุญจำนวน6 กันนะแล้วแต่เขาจะทำบุญจะเอาใส่ก็ถือว่าเปิ่นเป็นศรัทธาที่แรงบ้านบวกก้างอำเภอสันกำแพงพี่น้องทางบวกก้างนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านอู่เข้าอู่น้ำเนาะบ้านเดิมของท่านเจ้าคุณแสวง ทางเสาหินวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทองบ่อหินวัดเสาหินเพิ่นก็มาทำบุญกันเพิ่นจะไปวัดพระธาตุพระพุทธบาทตาผ้าต่อก็อู้จาทักทายกันเป็นเวลาเมินฉันภัตตาหารเพลเนาะพอดีท่านอาจารย์ครูวินัยธรทเนศมาได้ส่งผลสกรรมโทรหาท่านพระครูวัดแม่สารบ้านลุกปรากฏว่าเพิ่นมานั่งอยู่บนธรรมาสแล้วนะเอาก็ยังมีแขกที่เพิ่นไปมาเนาะก็ล้นเหนือล้นใต้ล้นซ้อนล้นแซนบางท่านก็มาถามจะเอาอันนั้นบางท่านมาถามจะเอาอันนี้ในนามของเจ้าวาดก็จำเป็นต้องดูแลไปพอเข้าพอน้ำพออันนั้นอันนี้นัดแนะนำญาติโยมแต่ละคนก็มาเกินต่อแต่นั้นโยมแปะโยมพี่น้องทางเสาหินก็มาการตะกี้พี่น้องทางหลังม่อนซึ่งกัลยาณมิตรโยมน้ำเพชรทรเทพซึ่งเป็นกัลยาณมิตรเกิดปีเดียวกันเนาะ07เหมือนกันโยมพี่เฮือนแก้วแย้มแก้วแม่ก้าก๋วยเตี๋ยวแม่เฮียโยมแม่อุ้ยก็มาตัวอันนี้ก็ปีมะรงเหมือนกันเพิ่นเกิดเดือนธันวาเนาะโยมน้ำเพชรโยมเฮือนแก้วอันนี้เป็นกัลยาณมิตรเหมือนกันคือแต่ละคนแต่ละท่านก็ไปมาหาสู่อันนี้เป็นที่อนุโมทนาแม่เลี้ยงวราพรแม่เลี้ยงจันทาเพิ่นก็ไปขายพักได้ยินว่านะอันนี้ก็ดีนะเพิ่นมีการงานที่ไปตามลำดับเพิ่นไปอยู่บ่ได้เนาะญาติโยมที่มากำลังเดินทางมาถึงก็ดีมาถึงแล้วก็ดีสำหรับเข้าติ๊บที่เอามาที่กวนตะคืนนี่กวนประมาณ60 ลิตรญาติโยมก็ยิบเอาไปรับประทานแต่ขอคือทำบุญเนาะปฏิทินก็เหมือนกันพยายามสอนให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักทำบุญคือบางทีบางครั้งนี่เราช่วยกันเสียสละท่านต้องนึกว่าเข้ามาจากไหนงาขาวมาจากไหนงาดำมาจากไหนเข้าเนี่ยธรรมาภาพเดินทางไปอำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มอำเภอวังเหนืออำเภอเมืองปานพดไปพะเยาพดไปทางเวียงป่าเป้าเพิ่นก็ห้อมกันมาเนาะรถจนพอหน้าแงนนะอันนี้เอามาเพื่อจะมาประกอบก็คือนี่พ่อน้อยเนาะเพิ่นลุงน้อยเพิ่นดูแลปูนพร้อมด้วยแม่แดงก็มาช่วยกันกวนพร้อมตั้งกัลยาณมิตรผู้มีจิตอันเป็นกุศลก็มาช่วยกันกวน
เพราะเขาบ่ได้ทำขายแต่เขาทำมอบเพื่อท่านแต่ท่านต้องเสียสละต่างเปิ่นมากวนคนแต่คืนนี่กว่าจะแล้วกันก็เกือบตีหนึ่ง2-3 คืนที่ผ่านมาก็คืนก่อนแล้วก็วันเตียนหรือกิ๊กเตียนเนี่ยงานต่างๆเหล่านี้เขาจะไปซื้อเปิ่นก็หลายตังค์ถ้าเขาทำเองเปิ่นเขาว่าองค์มือเขาเนี่ยมันเป็นก้นหอยคดเข้าหาเขาเนี่ยนะมนพัดเข้าหาตัวเขาแต่ละคนแต่ละท่านเพราะฉะนั้นเปิ่นนิยมซุกเอาเผาขินบางคนไปซื้อเตียนที่เปิ่นห้องว่าจุ๊บมันก็ดูแล้วบ่าค่อยจะสบายอกสบายใจเท่าใดนักญาติโยมที่เดินทางมาฟังเทศน์ภาคบ่ายภาคกลางวันนี่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวได้เนอะมีข้าวหนมข้าวต้มอย่างกินญาติโยมแต่เจ้าพวกก็มาตานกันจัดหลายมาตานกันจัดหลายตั้งแม่นั่นแม่นี่เพิ่นก็มาทำบุญกันตามที่เพิ่นพร้อมได้บางคนก็มาปู่จุงปู่จาอันนั้นอันนี้ก็ทำแบบสบายๆจะทูปัจจัยก็เป็นสิ่งที่ได้จุนเจือกันเพราะฉะนั้นปฏิทินก็ขอให้เอาไปกันคนละใบคนละชุดอย่างน้อยๆบ้านละชุดเนาะบ้านละชุดท่านเป็นเจ้าภาพเตียนก็ฮับไปได้ท่านเป็นเจ้าภาพกันเทศกันทำก็ฮับไปได้เอาไปพอวันเดือนผีวันใดเสียวันใดดีวันหัวเข้าวันหัวเลี้ยงหมอนเป็นประเพณีที่คนเหนือเพิ่นเชื่อกันเนาะนึ่งค่ำจ้างแก้วสู่หงคำส่องซ้ำฟังธรรมกลางป่าจ้าเนี่ยแล้วแต่เราจะได้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตวิถีคือแนวทางที่เราเดินกันก็ขอให้เดินให้มันสูงชุดประสงค์และเป้าหมายเพราะฉะนั้นวันการตั้งธรรมมหาจารย์มันก็เป็นสิ่งที่ทำเมื่อเราเกิดความอิ่มอกอิ่มใจบางคนที่ฟังบ่รู้เรื่องถ้าเราใส่ใจเราสนใจเนาะตั้งใจที่จะฟังตั้งใจที่จะจำตั้งใจที่จะประพฤติมาฟังธรรมสมมติว่าเขาเกิดปีชวดหนูมีกี่คาถาเนาะพระทศพรมี19 คาถาเขาจะไปฟังทำปีเกิดเขาปัจจัยเขามีบัตรลายเขาก็ทำบุญเนี่ยสักบาท2 บาท10 บาท20 บาทเขาก็เอาเทียนแส้หรือทูบเนาะมัดมาจำนวน19 ดอกเอาเทียนขี้เพิ่งใส่ตั้งกลางเนี่ยนะมันก็จะได้ติดง่ายนี่คือการไปบูชาละมาวัดเนี่ยคนเมืองเขาเพิ่นนิยมแปลงสวยหรือทำดอกไม้เป็นกำก็ได้เนาะสวยตองสวยดอกสวยกระดาษเนี่ยมันแห้งแรงเนาะสวยตองนี่อย่างแฟนนะมันจุ่มมันเย็นนะการห่อเทียนก็เหมือนกันเพื่อก็ห่อด้วยใบตองตะก่อนนะดังนั้นมาวัดมาวามาใส่ขันแก้วทั้ง3มาใส่ขันศีลมาใส่ขันสุมาเอาสวยดอกมาก็ไล่ปักทนสืบชะตาเนี่ยหรือทั้งคนบางท่านว่าเพิ่นมาสืบชะตาก็เอามาฟังธรรมก็มาสืบชะตาปีของเฮานั่นแหละเวลาฟังเทศน์ก็เหมือนกันพยายามงดการอู้เนาะเอาใจงดการอู้เฮาฟังธรรมทุกเจ้าพวกก็มีเพิ่นเฮาว่ามีกำลังใจที่จะเทศน์บางทีบางครั้งนี่เฮาบอกว่าวัดบอกว่าบ้านแม้กระทั่งฟังธรรมทางวิทยุนะอยากขึ้น104กำลังถ่ายทอดเนี่ยเขาก็ฟังไปเปิ่นว่าจะได้บางทีบางครั้งเปิ่นกล่าวเปิ่นประชาสัมพันธ์เขาก็พยายามฟังข่าวอย่างตะเกียโยมพ่อทางบ้านบวกกลางเนาะโยมแม่ลันทางบ้านบวกกลางเปิ่นก็มากันเปิ่นก็ว่าฟังรายการทุกวันได้เมื่อไหนก็ฟังทุกวันเนี่ยประมาณนะพี่น้องทางร่องของเขาก็เอาข้าวสารอันยังมาบริจิกจกหลายคนหลายท่านทางนี้ทางนั้นเขาก็ถือว่าเป็นส่วนที่เอาช่วยกันประคับประคองให้มันผ่านไปเป็นช่วงงานนั้นก็คือว่าเป็นงานที่เอาช่วยกันสร้างสิ่งที่ดีที่งามเพื่อเกิดประโยชน์แก่หมู่แก่คณะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาร่วมด้วยช่วยกันมาทำฟังธรรมแล้วผูกตองผูกต้องห้องอยากกินข้าวเขาก็ไปกินข้าวอย่างซึ่งทางวัดก็จัดรอจัดจะมากินมาบริโภคเมื่อมีโอกาสเข้ามาเวลามาแล้วก็พยายามตั้งอกตั้งใจฟังตรงนั้นคือมันได้อรรถสาระปีหนึ่งเขาก็มีโอกาสได้สืบชะตาว่าพระธรรมประจำปีเกิดของเขาเองตามโหนโลกที่คนว่าเพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามของพระเจ้าประสงค์ที่จัดรายการส่วนนี้ก็อนุโมทนากับหลายคนหลายท่านที่ตั้งอกตั้งใจร่วมด้วยช่วยกันสร้างสิ่งที่ดีที่งามเพื่อเกิดกับกองบุญกองการกุศลแต่เจ้าก็มีญาติโยมเพื่อนร่วมทำบุญมาเนาะ
ตังเฟซทางไลน์แจ้งความประสงค์ไว้ว่าใครกินใครตาลด้วยเนาะอย่างคุณโยมพ่อโยมนากาแฟร่วมทำบุญพ่อสีมูลแม่สมโยมกัลยาแลเล็งโยมคณาพรโยมประสบโชคโยมวีรวัฒน์พกคำร่วมทำบุญกันเทศมหาจาก13กันละ100 บาทจำนวน 1,300 บาทอันนี้ก็อนุโมทนาเนอะเจ้าพ่อเจ้าภาพเพิ่นพอฟังด้วยเนาะนายสวัยแลเล็งวันเสาร์ที่2 มีนา03ปีหนูอัมพาพันธนัตรีศักดิ์อังคารที่31 สิงหา2525ปีจอนี่ขออ้ายบ่าวเพิ่นประวานแม่เลี้ยงกาแฟอยู่เชียงใหม่อันนี้ก็ขออนุโมทนาโดยนะบึดแมลงก็ยุนโยมทับทิมวัฒนาเพื่อก็จะเอาน้ำเต้าหู้มาถวายมาเลี้ยงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพราะฉะนั้นอนุโมทนาอย่างยิ่งบางคนบางท่านนี่เพิ่นบ่ได้ไปบ่ได้มาแต่เพิ่นฟังรายการอยู่เนาะบางคนก็ไปพ่นยาบางคนก็ไปพ่นสารโยมมาลีสาวบุญตันก็ทำบุญจำนวน 1,000 บาทอุทิศไปหาแม่น้อยคำตุ้มนะซึ่งเป็นแม่บังเกิดเก้าเพิ่นได้ล้มหายตายจากนี่เพิ่นก็ไปการไปงานเนาะทำการทำงานเป็นตัวเป็นเกลียวนะอนุโมทนาผ่านทางเฟซทางไลน์โดยเนอะเพราะฉะนั้นบางคนบางท่านก็ส่งเรื่องของที่นี่ป่าซางมาฮื้อพอเกี่ยวกับข่าวอย่างต่ออย่างก็แล้วแต่ถ้าญาติโยมเผยข่าวโซเชียลโลกแห่งการโลกแห่งขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารนี่นะนี่ก็แล้วแต่ที่จะพิจารณาเอาเหตุเอาผลว่าโยมแม่ครูวานิดาเนาะแม่ครูรัตดาจีนาร่วมทำบุญเทศมหาชาติบุญปีเกิดปีขานจำนวน 1,000 บาทอันนี้ก็อนุโมทนานี่อยู่ลำปางโอนเข้ามาเนาะสำหรับญาติโยมท่านใดอยู่ทางบ้านจะตาปีเกิดพ่อละอ่อนแม่ละอ่อนลูกเบาลูกสาวหลานเบาหลานสาวเขาบ่เคยทำบุญสักเตื้ออันบุญกุศลนี่มันการทำบุญนี่มันฮื้อผลจ้าแต่มันก็ฮื้อผลที่ว่าเหมือนกล้วยไม้ที่มันออกดอกเนาะก็ทำกันไปจะทำบุญทางวัดบ่ใช่ว่าเฉพาะมีงานค่อยทำบุญนะเหมือนเขาจะเขาบ่หิวเขาก็ต้องทานหิวก็ต้องทานเพราะฉะนั้นสามารถร่วมทำบุญกองทุนเข้าล้นบาทนะกองทุนเข้าล้นบาทของวัดยังกำกองทุนละ10 บาทเนาะ10 บาทเดือนละ300เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟนะวัดจังกำนี่มีค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 3,000 Wi-Fi ก็2 เบอร์ละ 1,000 ก็เป็น5 ป่ายแล้วนะจิปะทะจุกจิกแหมเนาะการนี่นะเดือนเกือบเดือนละ10,000 บาทนะที่แน่นอนบางทีบางครั้งโยมก็ภาวนาโยมคุณโยมท่านเพิ่นบอกประสงค์ออกนามร่วมทำบุญกันทุกเดือนว่าขาดเท่าใดเหลือเท่าใดนะมีประกอบหอม500พ่องพันพ่องเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถร่วมกันได้กองทุนแต่ละวัดนี่ก็ต้องมีอาตมาภาพเป็นเจ้าวาดมา20 ปีกับ5 เดือนป่ายเนี่ยบ่ได้รบกวนศรัทธาเจ้าบ้านแล้วแต่คนมีศรัทธาวันศีลแต่ละศีลแต่ละพระคนก็มาหอมกันวันละศีลละ200 300ว่ากันไปศรัทธามี3 หมู่บ้านบางคนบอกว่าบ้านศรัทธาบ้านนี้เพิ่นก็มาเหมือนกันเพิ่นวนกันไปเวียนกันมาเนาะเพิ่นวนกันไปเวียนกันมาเพราะทางในบ้านก็มีเรื่องเร่งด่วนของบางหมู่บ้านเนาะคำว่าเรื่องเร่งด่วนและป้องกันความสะดวกสบายนี่ก็คงเข้าใจกันเนาะเอาบอกว่ากันเพิ่นมีโอกาสเพิ่นมาก็มาเพิ่นบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังนะโยมแม่ขายคำแม่ขายพุ่นเพิ่นอยู่ป่าสีเสียดก็ยังมาเอาลูกสาวมาฟังธรรมเนาะนี่เพิ่นก็เป็นกัลยาณมิตรใจเต็ม100เต็มพันแต่ว่าร่างกายบางครั้งมันบ่ฮื้อเนาะก็จำเป็นก็ต้องมาจะรอจนญาติโยมที่ตะกี้พวกก็มาจากเสาหินมาจากปุ้นหลายที่หลายทางเนาะก็ถือว่าท่านทั้งหลายมีส่วนร่วมถ้าจะกินจะทานกำลังได้ฟังรายการท่านมหาวัดจังกำก็หอมมาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทากองทุนเข้าล้นบาทเหลือกินเหลือจ่ายเหลือไว้เตตานกองทุนละ10 บาทนะเดือนละ300ก็
โอนกันเข้ามาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทาหมายเลขบัญชีก็531-005-9903เนาะหรือจะบำรุงเผยแผ่ธรรมของวัดจังกำก็ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่สาขาโลตัสป่าซางอันนี้ก็กองทุนเผยแผ่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสป่าซางที่หมายเลขบัญชีก็798-002เนาะ1894นะ798-002-1894เอาถ้าจะมีเงินหลายก็มีกะมีพอให้พอดีนะ400-500พันบาทเพราะว่ากะไฟฟ้าเพิ่นก็ฮักไปตามบินเนาะกะไฟฟ้ากะ Wi-Fi เพิ่นก็ฮักไปตามบินเอาไปเจ้าว่าขึ้นมากองอยู่หั่นเนาะมันต้องมีรายจ่ายบางทีบางครั้งวันนั้นก็กะปัจจัยอันเพิ่นเฮาว่ากองทุนนิยพัฒน์ของทุเจ้าเนี่ยอาตมาภาพนี้ได้นิตยพัฒน์ตอบแทนเดือนละ1,800กำลังได้มาวันนั้น3 เดือนบ่เข้าเนาะก็จ่ายไปแล้วนะจ่ายค่าป้ายค่าอย่างไปอย่างค่าป้ายไปแบนละ900 9654เนี่ยปฏิทินก็เหมือนกันบ่เจ้าว่าได้มาบ่ได้นะชุดละ20 บาท 2,000 ชุดนะท่านก็บวกลบคูณหารไปเองเนาะอันเนี้ยพี่น้องทั้งหลายๆที่เพิ่นเข้าใจนะเพิ่นก็ทำบุญคือบ่ใช่ว่าจะต้องไปขายถ้าหากว่าเฮาติดราคาเนี่ยมันเป็นค่ามันมีราคาเนี่ยถ้ามันเป็นคุณเนาะคุณนับประโยชน์คุณงามความดีอย่างปีแล้วปีก่อนนั่นก็คาถาพุทโธบังซ้ายปีแล้วนี่ก็พุทโธโยแค้วคาดปีนี้ก็สะทะวิปิปะสะอุเนี่ยเอาไปส่องเอาไปตรวจโพชฌงค์7เนี่ยพยายามกว่าจะออกมาเป็นรูปร่างปฏิทินนี่ว่าไม่ใช่ว่าขี้ไก่นะญาติโยมขี้จ้างกันแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ใช่ว่ามาวันเดียวต้องนับหนึ่งมีความคิดมีการกระทำมีการแสดงออกญาติโยมได้ปฏิทินไปแล้วครอบครัวทุกคนที่มาในวัดคนละ1 ชุดไม่ต้องเอาไปเผื่อใครทั้งนั้นถ้าเขาไม่มาก็ไม่ต้องให้นะเอาไปใจอิ่มแทนกันได้นะให้เอาไปด้วยตัวของท่านเองถ้าเขาจะมาอย่างน้อยๆเขาได้หู้จักวัดพ่องนะหู้จักวัดว่าวัดจังกำมันเป็นจะได้เนาะอยู่ทางไหนชุดไหนมงใดอย่าจะมาพาไปทางอำเภอแจ้ห่มไปทางอำเภอเมืองปานวันนั้นนะเพิ่นมารอปะกันนะเอาเข้ามาคนละลิตรเอาบักฟักมาคนละแก่นเอาบักฟักแก้วมาคนละแก่นเอาอันยังตัวอันยังมากมายนะปัจจัยพี่น้องทางพุ่นแม่พริกพุ่นนะแม่พริกเพิ่นก็จะเข้ากำนะแม่พริกที่ใกล้ๆอำเภอเถินพุ่นนะอันนั้นจะได้ส่งพระรอดละปูนไปถวายไปมอบเพื่อเพิ่น2,000 องค์เพื่อนจะแปลงศาลาป่าหิ้วศาลาป่าจ้าก็เลยว่าเฮาทำพระรอดไว้จำนวน10,000 องค์ญาติโยมมาไว้ปูจาแปลงศาลาป่าหิ้วที่บ้านแม่พริกลุ่มเนาะไม่ใช่แม่พริกบนนะอันนี้จะได้เอาไปหอมเพื่อนแม่สมหมายศรีวิชัยเนาะคงจะฟังอยู่นะเพื่อนอยู่ฟังทางเฟซเป็นคนทันสมัยอยู่ไปทางพวกนี้บ้านไม้บ้านตอกทั้งหมดนะเพื่อนถวายข้าวต้มเนาะเสร็จจากหั่นไปก็ขึ้นไปวังเหนือไปบ้านแม่นำพ่อครูดิเลกเสร็จจากนั้นก็ขึ้นไปพะเยาเนาะโยมแม่สุดาถ้าฟังอยู่ก็ทักทายเข้ามาเนอะในเฟซนะในเฟซขึ้นท่านมาก็ไปนอนพะเยาอย่าคือพอต่อไปเวียงป่าเป้าไปโยมแม่สีนวลตรีนพนะไปที่บ้านโยมวัดสลีสุพรรณท่านแม่โยมแม่ชีกันที่นีพร้อมทั้งญาติโยมไปหอมพอทบกันหอมพักกันมาเปลี่ยนลำรถเหมือนกันเนาะถัดจากท่านแล้วก็มาแว่บ้านโยมสีดามายามบ้านโยมแม่แสงล่าพ่อบุญมาวันนาศรีซึ่งเพิ่นเคยมาปิกทุเจ้าที่นี่เสร็จเรียบร้อยก็ล่องปิกมาละปูนเนาะเสร็จจากท่านมาก็ลงมาวันหนึ่งไปบ้านโยมแม่ผายเนาะแม่ผายพ่ออุ้ยสมแม่อุ้ยผายกันทวงก็ไปรวมหั่นปดท่อเพิ่นเรียกเลี้ยงลาบเนาะเลี้ยงลาบขนมนมน้อยบอกฟักบนนักบอกฟักบนดอยนะเขียวหุ้มแหละเสร็จเรียบร้อยก็จากท่านมาก็มาที่บ้านโยมแม่จันจอมใจเนาะเพิ่นทำบุญ100 วันอดีตสามีเพิ่นเสร็จจากท่านมาก็มาที่บ้านนั้นแม่จันเพ็ง
คำมาเมืองโยมแม่ครูเหรียญทองเนาะบ้านต่อเมืองลังเนี่ยถ้าจะไปเป็นเดือนก็ถึงหมดนะเพราะฉะนั้นส่วนใดส่วนหนึ่งที่อาตมาภาพมาได้กล่าวถึงมาได้ประชาสัมพันธ์ถึงมาได้อู้เอิญถึงก็ขอสุมาอภัยไว้โดยแต่ทุกท่านอยู่ในใจเสมอนะแม้มาได้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องท่านมีการเสียสละซึ่งก็เอาท่านองค์เทพมาแล้วเนาะพระมหาเถระเดี๋ยวเพื่อนจะได้ถ่ายแผ่ยายบุญมันมาแล้วเนอะถวายความเคารพท่านอาจารย์สมชายเนอะนะครับนิมนต์ขึ้นธรรมาสน์เลยนะครับท่านผู้อ้วนเพิ่นมาแล้วเนอะโอ้โหประเทศไทยที่วัดเอาหมดแล้วเอาเมืองแกนก็บอกโอ้แล้วว่าไม่แต่งเมืองแกนอยู่ก่อนเนี่ยคุณเก็บคนแล้วนะประเทศไหนก็มันเหนื่อยเว้ยบอกเอาไปเอาที่บ้านนอกกับก็ถวายความเคารพนะครับถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนนะครับเจ้าวาดวัดบ้านไร่พัฒนาหรือว่าหนองผำอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยจะได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนานะครับวันที่7นะครับการที่7มหาพลจำนวน80พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีสงาหรือว่าปีม้าหรือว่าปีมะเมียปูจาธาตุเจ้าชเวดากองประเทศพม่าหรือว่าเมียนมาหรือเมืองตะโกงหงสานะครับขณะนี้ได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยจะได้ขึ้นเต้นธรรมาสน์นะครับหมู่เฮาก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนากันในช่วงนี้นะครับเป็นกันที่7นะเกิงต่างแล้วเนอะเกิงต่างละนะครับกันนี้จบนี่ก็เกิงต่างพอดีนะครับเหลือแฮม7กันนะครับอันนี้เป็นมหาปนนะครับ80พระคาถาครับตอนนี้ได้ตาขึ้นไปแล้วจะได้อาราธนาธรรมมหาปนณบัดนี้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจเนอะนะครับหยุดการสนทนาปราศัยกันไปก่อนเนอะมาตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมกันต่อไปถึงที่อยู่ทางบ้านตัวนะครับโจละวันนานิติตาปริปุณนาสุดเสียงบทเสดสมเร็จเสด็จแล้วจึงบังคมบัดนี้ก็มาถึงมหาปนกันแยวยืดเจ้าอาจุตราศีมาจากโดยป่าไม้มืดจุอันรุกขตันเพวไข่น้อยใหญ่สร้างบงลูกขะกลมไกวแกว่งคมเนือกน้อมด้วยลมมาทุกเมื่อมีแต่สะตรมโบกครณีตาเพียงดีมีดอกปานและจังก่อนแบนเป็นสันธานผ่านเผาพระฤาษีท่านเจ้าก็มาบอกหนทางและมักคากาถาพอขนาด80ตัดบอกคลาดเต็มตอนขอลูกศิษย์พระจอมทันโตนองค์อาจขึ้นนั่งธรรมาสเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาพุทโธ
ติจังตนเป็นติกังกะหาวายฝูงโมปะหาปะธรรมเวลาโนเวนกามขอจะได้เป็นนิวรณ์ธรรมอันมามัวดำมืดนาสาวกุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าโปรดได้คุณนาหนึ่งทะลาฟังลาฟังลาศรัทธาเปน้องจุคนนายบัดเดียวนี้อาตมามอนน้อยก็ได้รับนอนนิมนต์ใดมาโปรดเมตตาเทศนาธรรมของพระผู้มีพระภาคก่อนและเดขอนอบน้อมพระรัตนตรัยเจ้าสามประการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนและท่านท่านมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดจ้างกรรมพร้อมกับด้วยครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์และคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้ได้มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกกันที่7คือกันมหาปณ80พระคาถาซึ่งได้กำหนดเวลาวันนี้ก็2 โมงเนาะบ่าย 2วันนี้มาก่อนเวลาหน่อยได้มาเพราะว่าทำมันก็คงจะเทศกันมาตั้งแต่เจ้าก็ธรรมดาการเลื่อนกับละเวลานี้มันก็มีกันเป็นธรรมดาในวันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีศักราชเก่าจะต้อนรับศักราชใหม่เข้ามาปีพศ 2565ก็จะเข้ามาเนี่ยฟังลำไปวันนี้ฉันเข้าแล้วก็รีบมาว่าโลดลาดตั้งถนนหนทางกันนักเพราะว่ามันเป็นวันใกล้สิ้นปีก็จ้าไปหน่อยก็ต่อไปนี้ก็มีอย่างเวลาอย่างที่จะมามาจ่าพบปะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั้นนักหลายก็จะตั้งอกตั้งใจจะแสดงธรรมเทศธรรมเป็นลำดับต่อไปขอให้คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจได้สดับรับฟังในธรรมมหาเวสสันดรชาดกกันที่7คือกันมหาปณฑ์80พระคาถาเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะขันจันโตโสภาลันตัวโสอันทัสสะอัจจุตังสิตังทิสวานาตังภาลันตัวโสสัมโมทิอิสินนาสหะสัทธังโวโดนลาสัมปุริสัตตังหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มาไฟตั้งธรรมได้จำติดต่อบ่ขาดคอลำดับมาส่วนหันว่าพระมาลาบับใบก่อนลัดป่าไม้ดงดานตามอันตาภานาตามอันพานเจตตามบูเจบอกที่ก่อเตียวตามขอกหินผาก็ไปลอดศาลาตั้งเจ้าบุญบ่อเศร้าอาจุตตาลาลสีมันได้ยินจื่นยาวจริงฟังเฝ้าไปหาแล้วยอมือสาดกลมเก่าไว้ซึ่งเจ้าลาสีก็ไขวันตีโอกาสเป็นบทบาทกาถาวาการจีโนโพโตกุสันลังการเสผลโตอันนะมายังดังนี้เป็นต้นว่าการแด่พระที่ไวลาสีมาอยู่ดงเลป่าเศร้ายังสุขทุกข์เล่าสันใดโลกาภัยพยาธิบ่มาปานน้อยตนสันภัยสนป่าไม้บ่มาไกลเบียนเกวีเลี้ยงอินทรีบ่ยากจุมหัวจักหัวมันยังปอสันต่างเขาจะเลือเมื่อนันตาปัสสะอาจุตตลาลสีฟังว่าตีพันเทาอันจักตอบเล่าใครจะจึงกล่าวกัดทางว่ากุศลันเจวะเมพัมเมดังนี้เป็นตนว่าดุกาลาตันพามันเราว่าอยู่ดงลำป่าไม้เมื่ออันบ่เมื่อยใครหนาวในโลกาภัยใหญ่หน่อยบ่จองห้อยกาญาสัตว์ดงนาลายโหดเมตตาแล้วลวดหนีไปและแน่นาพามเมยปะโหเนวัสสะปุกาเนดุกันลาตันพามเราอยู่ดงลามป่ากว้างปั้มเป่งสร้างป่าลามเมนับวันเดือนปียาวนานเราสุขบันยิงโยดบ่เจ็บปวดกายญาจุมปาลามีมากหาบ่ยากปอชานพัมภัยพันมาสู่เถิงที่อยู่อาสมอันพามผ่าลมมาจอบเหล่านี้ขอบใจพามต้านดันดงลามป่ามอยมาลอดได้คนเดียวต้านจุงเตียวไปสู่ยังที่อยู่อ่างน้ำจำละพัมปาตาแล้วมาสู่ศาลาจากกันเตอดุกะลาตันพามนาตินนาทุกานิปิญญาลานิอันเนมากับต้องกินฟาตังมักหัดส้มซอยต่อยตั้งมักเกวียนดอยลูกน้อยหวานยิ่งอ้อยเมืองคนต้านเตียวโหนป่าสาวเจนต้นพามเทากินตามใจตามเปตป่านิยินิยังอาศิตังดูกันลาต้นนาพามน้ำอันนี้ใสเย็นชื่นจอยไหลมาแต่ต้องน้อยดอยเขียวเราหาบเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาหันผ่านลาลูกไม้กินอิ่มได้ตามใจน้ำเย็นใสมากเต้าจืนตั้นพามมาเท่าดูดกินแลนนาเมื่อนานจูจักกะพามจมจืนยกมือยืนไว้ละสีไขวันตีก่าวถอย
ว่าการแด่เจ้ายอดสวยบุญหนาเครื่องปูจาแขกแก้วขางหลับเอาแล้วจำเลินใจว่าข้านี่มาก้อยแต่เราย้อนใกล้หันยังเจ้าผู้ทอนเจอเวสสันดรบุญใหญ่ลูกดาวไทยสนใจอันเจ้าไตไพ่ฟ้าครับมือภาคหน้านี่มาบวชเป็นตาสาตาปะสาอยู่สร้างในป่ากว้างดงไผ่ตั้งจะไปหาเจ้าขอบอกเล่าข่าวต่างแดดเตอที่นันตาปะสาละสิจักไขว่าตีบอกจีฮือลูตีต่างไปก็จำไขโอกาสเป็นบทบาทกัตถามว่านาภาวังเอติปุญญาทางสิวิลาจัสสะตัสสานางดูกันดาด้านพามด้านดงลามาบอดจอบบอพากอบการบุญเต้าวังหันคุณเต้าไทยหวังใครได้สิ่งอันใดเหล่านี้ลำเปิงใจหัวรอดว่าลอยใครได้ยอดมาเหตุเสียผู้มีสินดีเลิศแล้วกับทั้งสองนอกแก้วเวสสันดรอันหนึ่งด้านจักอันไปวอนกล่าวถอยขอเอาลูกหน่อยสองสะเลเจอจานเลน้อยนาดกับนางแก้วอาจกันหาจากพระราชาเจ้าฟ้าจับตีต่อหน้าลาจาต้านอยู่โด่งหน้าป่าไม้ตุกยากไรบ่มีสังและแอนนาเมื่อนอนจูจะกะพามเทาว่าจากไล่ยังเจ้าละสีเป็นกำเดวิเศษเพื่อบ่ฮือเครื่องเกียรติโกธาว่าเป็นกัตถาว่าอากุณฑะอาลูปะหังโคโตนาหังยาจิโมมาการโตดังนี้เป็นกาวว่าดูกันลาด้านเจ้าละเสียตนนั้นวิเศษเจ้าอย่าได้เกียรติผิดใจข้าคนดงไผ่ทุกเมื่ออันบอดเต้าเบื่อมาขอข้าหักข้านิ่งใจปอข้าคอยว่าใครหันหน้าพายอดสวยละจากำโบลาจาแต่ก่อนเจนปุมอนสอนปานว่าการร้องอันใดได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมากคานีหากพระสงฆ์อดเดินดงมาลอดย้อนใกล้หันหน้ายอดคุณธรรมอันไพร่ฟ้าจำนิภาคฮือลาจากเสียเมืองว่าเจ้าเอาสินเหลืองยังรู้ที่ตนตามว่าผู้ภาวนาขอเมตตาได้มาบอกเก่าฮือลูว่าฮือคาลูกข่าวตั้งไปแดดเตอโซตัสสะวัจจานังสุตวาเจ้าอาจุตัลลสีได้ยินคำดีพามกล่าวแก่ว่ากรรมอันนี้เนี่ยมีแต่เดเลพระราศีเป็นเจ้าก็เฮือพามเท่านอนคืนนึ่งแล้วตาปัสสาหันแก้วราศีนำไปสู่ที่กังกูมากายกมือขวาสุดศอกอันจะบอกหนตั้งเตียวในเขาเขียวเกี้ยวกู้แจกับพามปูเท่าว่าเอสาเสโลพัมเมปะปะโตกันตามาทานโนดังนี้เป็นตนดูการลาพามดอยดงรามสูงโยธหันแต่โขดหินผาชื่อคันทะมาตาตนาปุ้นพอหินผากอกองกันพระจอมกวนเมืองเมงอยู่สร้างสิ่งป่าละเมกะตำวัดดีผ่องแผ้วตั้งนางแก้วละสินีถือขอกันเลเกี่ยวลูกใหม่
หมวดเก้าไว้เป็นจาดาเอเตนิลาดุกาลาด้านพามไม้ดงลามลายแหลออกลูกแผ่เหลือดตาพ่องหล่นลงมาพอปอนนาบ่อผ่อนพ่องสุกอ่อนปุ่นกินตกบนดินเดียลาดก้อยนิวาสถานในดงดานหรือไหลอันไม้สักเขียนต้นใหญ่บ่อแพกไม้ตำแบกหูกวางตั้งไม้ยางสูงเป็นจ้อตั้งต้นพอใหญ่ต่างไม้เต่งล่างมีกลางป่าไม้มาค่าเต็มโดงลงจ้อยลงกิ่งก้อมอ้วนอ่อนน้อมหันงามมานั่งใจลามมากินเหล่านั่งล้อมเฝ้ากันที่เดียวนั้นแลโอปะเลยาตุนาปะเลยาเสเยสุกุณสะคุณนานกตังหลายมีมากสะสาวหากเหลือใจแล้วบินไปมาเลี้ยวเสียวสอดนันบนมายายอดสูงเลี้ยวว่าร้องเสียงเชี่ยวทุกแห่งเหมือนเสียงงาคาบติบมาแต่งปูนฟังไพดกดองดังเสียงเจินอันนาจะเว้าตื่นตามต่างบินกันกวางกิ้งไม้ที่เฮียมีที่ใกล้อาลามนั่นแหละเมื่อนานนาพระเจนามานอดดาวหรือดาตัวดาวทอนลันเนบวชเป็นและยันเจจื่นจอยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจในตนอดกันในที่นั้นสู่ภาวนาตั้งนางเสือหนาลายปันนาปักหอยเอาห่มห้อยกาญาอยู่ปูจาไฟบ่ขาดใจมุ่งมาดผาตันนาเอาสัพปัญญูเหล่าโลดฟ้าและพามเฮยอัมปะจำปูปฏิทาจะนิเจปกาหมายม่วงวิเศษจุมปูเตศลายลากอันมากวิดนักเจือจานมากเรือวานแต่เต่ามีลูกแต่เก่าถึงไปในดงลายทุกกรรมเมียอันน้ำแม่นำมากินหวานใสเงาบานโลดแล้วเหมือนดังแก้ววิโตนมีปลาสุนฟุงเตาลอยเล่นเล่าอยู่ไปมาอันว่าโบกคลเนตลาใหญ่กว้างมีที่ข้างอาสโลมมโนลมเลี้ยงลาบมันตาตากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเต็มไปทุกขอบอุบลดอกเขียวงามเหมือนอาลามแต่ฟ้าทวนชื่อว่านันนาตาตะวะนุนยานนันแลโคมาวะตันทาปะตุมาเจตโสขันติเงเฮจะตังดังเนดูกันลาพามบัวข่าวงามตังหาข่าวดังผ้าโคมาหันลือตาแก่ตานาแต่การตั้งดอกปานเปื้อนจังก่อนปักพักตบซ้อนผักขาบดูเลียงลาบเลือดตาในดงนาจุกรรมมาข้างแม่น้ำมุดจะเลนกลุ่มพิลาลาจะเคและป่าข้ามั่งก่อนลาไปมามีตั้งป่าดุกและเต่าข้าคำเล่นนาตามกันดูกันลาพามดวกดอกบัวงามมาพงเกติยสุดบ่ได้สามในกังกำตกไปแม่เพิ่งใหญ่บินมาจอดต่อเต่าลอดในดงมีทุกพงป่ากว้างแดนแต่ข้างอาลามไม้ประจิตงามเป็นหยุ่มมีใบภูมิแฝงกันไม้หมากด้านและป่าประจาดไก่อาวาสเวสสันดรและพามเฮยเอเตเทเอนตาอุทกัตตัสสะเมงดูกาลาต้านพามในดงลามมีจุกรรมแทบฝั่งน้ำตุกไปดอกบัวใหญ่งามสะพู
พักบุ้งอยู่เป็นก่อทั่วตาเสือลอนและทั่วก้างอยู่ตามข้างอารามพักตบมางามมาเป็นดอกผิวเหลืองมอกสอยต่อยตามร้อยดอยอันสะอาดเหมือนอากาศใสงามผู้คนตัดดอกไม้หอมลอดใดเจ็ดดึกกินหอมเจือนไปทุกขอกลมปัดปอดอ่านลมปัดลอดผับมาดงและนาตีนิกาลูกาจัตตานิดูกาลาด้านพามมากฟักงามมีสามสิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันทานหิมแห่งขันในตีนันชื่อมุดจาเลนมีเนื้อเด่นปันไปหันมีลูกใหญ่แต่เต่าให้ตานมีปั๊มเผาเราให้ลามมีลายลามลายสามมันตั้งใหญ่แต่พามปอยวอยตั้งส่วนภาคกาดไก่เอสันดอนหอมเตียงจอนหอมมีอันมีไม้เราให้ปอใจทงปาแลงาพามดูการละด้านพามาญาห่างแจ้งดูวิเศษสะเอ็มเตดหอมไก่มีในภัยตุขอกมีตังดอกซ่อนหอหอมไก่เกี้ยวลำไปก็กอดเลือนมุงงายอดเถิงปลายเกล่าเครือใหญ่ก็กอดไม้เกี้ยวแต่ล่มมาได้ไปบนนั่นแหละบุปผาเนจารดอกไม้อันนากูว่ามีในป่าหิมมาปานมาทุจาปากานหนึ่งลาวเต้ามีทางงาลังเพิ่งกินหวานนักแก่หันนาตัวแม่แจ้งบินนีสัตตบุตรมีทุกสิ่งลดหอมยิงกินหวานสาลาปีบานดวงงาใหญ่ตักกันค่อยเจือจานสมุลละเพศหวานทุกสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมพระอาศินนาขามอโกดสอดอกเรื่องลายดอกคำนายมีเดือนแลดอนอดนำมาแก่กลางดงขมินคำลงอลามอันหอละดานงามทุกแห่กำกุลแพ้เต็มภัยว่านานในป่านี้นะมีทุกสิ่งญาติบยิ่งเหลือใจและพามเตตะอาสิหาพยังคาจาส่วนลาจะสีและเสือโค้งเสือลังกงลังนอนมีตังปังปอนไปเป็นโมแม่จางกู้ปวดตัวไปอันวาชาลายอันโหนมีมากเห็นองค์ผักคุมเร็วมกระมั่งเตียวเป็นโมฟันเดืองอยู่เลี้ยงลายเลนนาสุโนเปจะมาดำมาดังนั่งตัวกันตัวข่าวจอนแห่งเงายกกันย่างมีตังเบลบางนางนีตังจุ้งกันนียะยุ่นลิงลอนซุนจุงจุนกันกวางเขาอันเป็นกาแม่เหนือกว่าจอมกันนั้นตั้งมีอันมีแห่งสั้นไฟเถื่อนสันนันนาก่อบงแมวเถื่อนลงเล่นเล่นนาหกวินเต้นเป็นหมัวอยู่เป็นกู้ผัวเมียกระต่ายเจียไปเป็นหมูปุงแห้งจับอยู่สองขาสาดงหน้าหน่อยใหญ่เสือลายเพี้ยวไล่เสือป่านกยุงนั่นนามีในเถื่อนทองสีตูดลองปุ่นกัวสีขาวดีมัวหมุนมูดนกกาปูดแห่งแดงนกกกแกงเขาไม่อันนกยังก่อนไล่เจกันร้องกลางวันยามเตี้ยงเสียงวิทย์เวียงปุ่นฟังมีตังนกเกียนยงมาจ้างฟอนนกอ่อนนาลองคอเสียงดังก่อร้องเวทมีตังนกปิดและสาลิกานกไฟเขียวมาในเถื่อนบินลอยเลือนอยู่ป้ายมาแลพาม
ดูกาลาด้านพามแม้นจักไตไปสู่อาสโลมแห่งเต่าอุดมเวสสันตลาลาดการจักหากากาดาเตียวมาเป็นอันเชื่อนักนาบอกกดขอคนอันใดไปลอดเกี่ยวกูเอเขาก็บ่มีความอดนางอยากอันกินอิ่มปากต่อเต้าที่ขามีลดนาหลายหลากอันบ่ลำบากในใจเจ้าจอมไตนอเต้าจุ้งงานอยู่ในด้านดาวดงเลกับเทวีและลูกน้อยอยู่แดนก้อยดอยคำต้านทะลงธรรมอันวิเศษอยู่สร้างอาเพศเป็นเจขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้นำมานุ่งนางเสือนาแท้ใสนอนล่มไม้เหนือเด่นมักใจเย็นนาดีตุกเมื่อใจเจ้ามาเชื่อนิพพานก็มีแลนาภามยธรรมะทังปะกาเสนโตสัตตะหิตังสุตวาพัมมนาปันทงมาอิสิกัตวาปันทักกินนางดังนี้เป็นเก่าว่าพุทธเจ้าเก่าว่าภิกขเวดูกาลาเพียงโคตั้งหลายจุ่มฟังนิยายนิโสดส่วนว่าโคชูจักกะพำได้ยินกำงำแห่งเจ้าละสีหากเก่าได้ลูกข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกำโดยพายอดซอยละสีพรามอันก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันก็กระทำปัทักษิณะเวียนรอบไว้นอบละสีจำกำอันดีบอกเราและด้านเจ้าตาภาษาลิบใกล้กาจะใจเข้าป่าไม้ดงพายไม่จับใจได้ไปสู่ในที่อยู่พังเวสสันตลาลาดก็มีวันนั้นแหละนะมาวันนานิทิตังกิญาสังวันนามหาปุณอันปันดาไปโดยคาถาวันได้80คาถาก็บังคมสมเลสาเดอันธรรมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับกรรมนะครับทำมหาพลหรือว่ามหาปนนะครับจำนวน80คาถาคนที่เกิดปีสงาหรือว่าปีมะเมียนะครับหรือว่าปีม้านะครับปูจาทาสเจ้าชเวดากองตะโกงหงสาเมงม่านนะครับประเทศเมียนมาฮาบุญนะครับก็เมตตาธรรมในท่านพระอธิการสมชายธรรมทินโนเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พัฒนาหรือว่าหนองผำอำเภอโดยรอจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นที่ละเมาเอาใจจบลงไปแล้วลำดับนี้ไปขอเรียนเชิญเนอะเจ้าภาพมีหลายท่านบอกว่ามาก่อครับแม่สมหมายสรีวิจัยอำเภอแม่พริกลำปางคุณนนะครับแล้วก็ป้าบุญมานะครับแม่แสงล่าวรรณศรีแล้วก็แม่กันทินีใจยะนะครับป้าบุญธรรมแม่รัตนาวงคำฟั่นบอกว่ามาก่อนะครับถ้าฝ่ายนี้ก็เป็นเจิญตัวแทนเนอะเข้าถวายท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจะเข้าถวายแตนเนอะบูเฮาทรงสาธุสัทธสัญญาเนอะสาธุสาธุสาธุจะได้ปอนจากท่านอาจารย์สมชายเนอะนิมนต์ครับยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปังกัมปติอิสิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสะเมจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทป
ปันนรโสยถามณิโจติรโสยถาดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันนี้ดิเทียนมิเศษนั้นไม้มีเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีท่านสาธุกึกเจ้าท่านมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปทก8เจ้าอาวาสวัดจังกรรมพร้อมโดยคณะศรัทธาวัดจังกรรมทุกคนทุกท่านและอุบาสกอุบาสิกาตกเหนือออกได้ทุกผู้ทุกคนได้พร้อมเพียงกันน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยวัตถุตานทั้งหลายมวลพวงนี้แม่ผู้จาฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกกันที่7 ปีมะเมียได้บวชละมวลไปเป็นตีเรียบร้อยซึ่งไม่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพระอินทร์โสมเตปินป้อนนาน70ผู้จาจตาปีเกิดปีมะเมียคือกันมหาปนว่าสันนิเตียงแต่ดีลีบุญญาไลสีดีลำยิ่งได้ข้อขิงเฮอเป็นตาลจงเฮอเป็นพระสารไปภายในเป็นว่าจะอุทิศพระผลบุญตาลทั้งหลายมวลพรุ่งนี้พายแผ่ไปถึงอย่างเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมบัลลัดคุณนางน้ำทำใจให้ส่วนเจ้ากรรมในเวรพอเกิดไม่เกิดสันใดก็ดีก็ขอฮือพระผลบุญตาลทั้งหลายนี้ได้ปล่อยภายแผ่ถึงข้าเจ้าทั้งหลายร้อนบัดได้รับภาระผลบุญตามนะจุงได้มาปัตตานุโมทนาปัญจบปัญจัยอำนวยอวยใจให้เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายที่ได้เฮตันในที่คากาละวันนี้ได้ปัญจบปัญจัยอำนวยอวยใจให้ข้าเจ้าทั้งหลายได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาธรรมแม้นว่านึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังจิตดังใจสมดังกรรมกรรมหาตนาจุยั่งจุประการอยู่เย็นเป็นสุขหายทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายมีอายุมานยืนยาวกามจูยังบวรพุทธศาสนาไปเสียงจินละการยาวนานนักนั้นจุงจังมีอายุวัฏโกฐานะวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกภาลาวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกตุสัพพทาทุกขโลคาพญาเวลาโสกสันตุจุปตาวานเอการตรายาปิวินาสันตุจเตสสะจายสิทธิทานังลาพังสุธีภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุธีจายัสสวาสาตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวสพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตุนตรายโยสุขีทิกายโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังมุทาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุอิตังตานะกัมมังนิปปานาปัจจโยโนเนจังอิตังศีละกัมมังนิปปานะปัจจโยโหตุโนเนจังอิตังภาวนากัมมังนาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังกัมมาทัมเมพันเตตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิเตียยุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมภินันโทกับปรริยนธรรม8ประโยคนะครับเจ้าอาวาสนะครับวัดจางกำนะประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะครับมะกอกเนาะนะครับก็และศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระอธิการสมชายธรรมทินโนมาแบบก่อนเวลาเร่งด่วนนะครับขณะที่11 โมงป่ายนี้โทรไปหาท่านพระคุณเจ้าแล้วเพิ่นก็ฮับว่าก็ดีแล้วก็มาก่อนนะครับก็กราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับมาแน่ใจว่าท่านพระครูปลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนะครับลูกว่าลูกพี่ฟุกนะลูกพระฟุกเนาะนะครับทับสายท่านมหาหรือยังครับกับยังบาทับสายเตื้อนะครับก็แสดงว่าเพื่อจะมาตัวตามเวลาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ก็รอแห่มสักกรรมเนอบรรดาพ่อพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ได้ฟังธรรมกันนะครับเป็นที่ละเมาเอาใจนะครับหลายนะครับผูกหลายกันแล้วมาถึงเกิงต่างละมาถึงมหาพลละต่อไปจะเข้ากันกุมารนะครับซึ่งนะครับเป็นกันที่801พระคาถาคนที่เกิดปีมะแม่นะครับหรือว่าปีแปะปีเม็ดนะครับพระธาตุดอยสุเทพเป็นที่จังที่เปิ้งเป็นที่จุหรือว่าเป็นที่บรรจุหรือว่าปัจจุนี่นะครับมาก็ตอนนี้ก็ไหว้สาที่พระธาตุดอยสุเทพเพื่อสำหรับกันที่8กุมารบันนะครับก็รอแห่มสักกรรมนะครับก็วันนี้ก็เดินมาถึงเกิงตางนะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านเน้อนะครับเพราะว่าอานิสงส์ของการฟังเนาะนะครับคือการฟังเทศฟังธรรมนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วพี่น้องนะครับก็มีจาดกเล่าไว้ว่าครั้งหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่นั้นครับปรากฏว่ามีคนฟังเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆนะบอกว่าจะเป็นนั่งลับห้องนะครับคอบนฟ้าห้องนะครับเขาเรียกว่าฟังแล้วปิกฟังแล้วปอกฟังเหมือนนกกระจอกฟังเหมือนนกเก๋านะฮะโดยเฉพาะฟังเหมือนนกเก๋าในอีแม่คนหนึ่งนี่นะครับเพิ่นมีอาชีพขายนอมีอาชีพขายนอนะครับพุทธอยู่ตั้งบ้านครูอ้วนไว้กันฮะเนาะเพราะครูอ้วนตั้งบ้านอย่างพุทธตั้งไม่แต่งไว้นะมีอาชีพขายนอแล้วก็มาฟังธรรมมาฟังธรรมฟังไปก็รับไปนะเป็นนกเก๋าหรอกนะฟังไปรับไปเอาจนวิหารเปิ้นเลิกละนะครับวิหารเปิ้นเลิกกันเป็นที่เรียบร้อยเอาขยมก็มาห้องอีแม่แม่ตื่นแม่ตื่นเอาแม่ตื่นปลุกลุกขึ้นมานี่แม่ว่าอะไรฮู้ก็3 มัด5 บาทเอาไปเลยนึกว่าขายนอนี่เราฟังเหมือนนกเก๋านะครับก็พฤติกรรมนี่เราไม่มีหลายอย่างนะครับบางคนก็รับบางคนก็อู้กันนะครับบางคนก็แงนพอตั้งฟ้าพวกนี้นะตั้งดาวพวกนี้นะครับเปิ้นก็เลยบอกว่ามันเป็นจะได้คนหมู่นี้นะครับพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าคนที่มันนั่งรับเวลาฟังธรรมนี่นะแต่ก่อนนี้เกิดเป็นงูหลามงูเหลือมนะงูเหลือมบ้านเรางูเหลือมนะครับเพราะว่างูเหลือมนี่มันหลังจากกินอาหารเนี่ยนะครับมันอิ่มเรียบร้อยแล้วปดต่อมันก็จะรับนะคนที่พอฟ้าพอดวงดาวชาติก่อนเพราะว่าเคยเป็นหมอดูนะเป็นหมอดูหรือว่าเป็นนักพยากรณ์ดวงชะตาราศีคนที่ชอบเล่นเปื้อนแย่เปื้อนนี่นะแต่ก่อนนี่เคยเป็นลิงเพราะว่ามันอยู่เลยเป็นไอ้จออยู่ว่าเป็นซุกนะแย่คนนั้นกรรมแย่คนนี้กรรมตามสัญชาตญาณเก่าที่เคยติดตัวมาตั้งแต่เดิมเนาะไอ้คนที่มันขีดเขียนนะเล่นกันนะแต่ก่อนนี่มันเป็นลานทำเป็นดินหรอกนะครับว่าคนที่เขียนเล่นนี่แต่ก่อนเกิดเป็นไส้เดือนเพื่อจะไปกองเพชรอะไรกันก่อนเนาะนะครับเป็นไส้เดือนก็เลยมีอาการแสดงออกคล้ายกับในช่วงที่จะทำมาหากินกันที่อยู่เดิมนี่นะของตัวเก่านะส่วนคนที่ฟังธรรมด้วยความเคารพเหมือนกับพี่น้องศรัทธาที่นั่งอยู่ในมณฑลนี่นะเพราะว่าชาติก่อนเกิดเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตนี่หรอกก็เลยมีความสนใจนะจดใจนะเอาใจจดใจจ่ออยู่กับการฟังธรรมตลอดเวลามีความกระตือรือร้นนะครับและเสาะหาความเจริญก้าวหน้าอยู่เสมอก็เลยฟังธรรมด้วยความนะครับสุขใจความอิ่มใจม่วนอกม่วนใจเป็นอย่างยิ่งอีป่วยแม่ที่นั่งฟังนี่นะครับดังนั้นพูดว่าอานิสงส์ของการฟังก็เลยมี5 อย่างอย่างที่เราเคยฟังทุกเจ้าให้เฮียนนักธรรมตรีก็จะหู้ว่าเคยได้ฟังสิ่งที่ยังบ่เคยฟังเนาะ2สิ่งที่ได้เคยฟังแล้วยังบ่เข้าใจได้มาฟังแหมเตื้อมันก็เข้าใจ3แล้วก็สามารถที่จะบรรเทาความสงสัยเหียได้และก็สามารถทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมได้
สุดท้ายนะครับคนเฮาถ้ามันอิกคลิกอยู่ในใจนะแม่มันกึดบอกออกแล้วมันตึงหมกม่วนมันเป็นไผ่ฮะมันอย่างมันว่าได้ฮะมันอิกคลิกอยู่ในใจกำขำนะปิกไปถึงบ้านก็ยังบ่ย่างด้วยนะยังบ่ปล่อยด้วยแต่ถ้าเราได้ฟังหมู่นี้แล้วมันบ่คำอกคำใจหรอกจิตใจมันก็จะผ่องใสนี่เพื่อนว่าได้ฟังเรื่องเก่าได้เล่าเรื่องใหม่ได้หายใจได้เรียกว่าหายคล่องใจแล้วก็มีความเห็นที่ถูกต้องแล้วก็จิตของผู้ฟังนี่ก็ผ่องแผ้วผ่องใสดังนั้นการฟังธรรมก็ถือว่าเราได้มาทำบุญอย่างหนึ่งนะเพื่อนฮ้องว่าอย่างท่านอาจารย์นะครับมหาประสิทธิ์เพื่อนเทศถูกแรกเลยเจ้านะครับอันนี้สงเวสสันตลอมนี่นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสวรรณามัยนะครับเป็นผู้ธรรมเทศนามัยเป็นผู้แสดงธรรมก็เป็นบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมอย่างหนึ่งหมู่เฮานี่เป็นธรรมัสวรรณามัยนะครับเฮาก็บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมแน่ดังนั้นนะครับถ้าเฮาตั้งใจฟังอย่างดีนะครับมันก็จะสำเร็จรุ่งเรืองเหมือนกับที่ว่าผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเนาะนะครับเวลาเฮาฟังนี่นะครับก็เป็นสุตตมยปัญญาบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมเพราะว่าเกิดปัญญาแล้วนะครับที่เกิดจากการฟังทั้งหลายโดยเฉพาะการเทศมหาชาตินะครับมันใช้เวลานะไม่เนาะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะมาราธอนอย่างเขาตั้งกันว่าเนี่ยตั้งแต่กันถ้าสปอนจะเอาจนจบครึ่งกันละคร13กันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นมาราธอนเอาวันเดียวจบบริบูรณ์ถึง13กันพี่น้องลองมาฟังความสำเร็จแห่งความปรารถนาในการฟังนะพี่น้องเด้อถ้าไผ่ฟังครบ13กันวันนี้บอกว่าฟังอยู่ตั้งบ้านก็ดีบอกว่าจะฟังอยู่ที่วัดจังกำนี่ก็ดีนะครับเพื่อนบอกว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปพบได้ไปปะพระพุทธเจ้าที่นามว่าพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตนี่จากโคตมะแล้วก็จะเป็นพระศรีอานหรือว่าพระศรีอริยเมตไตรที่หมู่เฮาพาธนากันอยู่นี่นะครับดังนั้นอย่างที่สองคือเมื่อดับขันธ์ก็ไปเกิดนะครับในสุคติสวรรค์โลกเนาะจะเสวยทิพยสมบัติอย่างมโหฬารแล้วก็ตายไปแล้วก็จะบัตกนรกเนาะแล้วก็4เมื่อถึงยุคพระพุทธเจ้าว่าสีนามว่าสีอริยเมตไตรนะก็จะได้จุติมาเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบปะกับศาสนาของพระศรีอานตอนนั้นเนี่ยเพื่อว่าเป็นแผ่นดินทำแผ่นดินทองตั้งเหนือตั้งใต้บะแขวงบะเขือนี่ออกลูกเป็นทองวะเด้อคนเฮาเป็นมีศีลมีธรรมหรอบะฆ่าบะแกงบะพิษบะเทียงกันไปจังไหนมันก็เป็นแผ่นดินทำแผ่นดินทองม่วนอกม่วนใจเนาะแล้วอย่างสุดท้ายนะครับได้ฟังคำต่อหน้าพระพักตร์หรือว่าต่อหน้าของพระพุทธเจ้านะครับพุทธองค์เนี่ยแล้วเราจะได้ดวงตาหันธรรมเป็นพระอริยบุคคลนี่คือสิ่งที่เราปรารถนาเอาไว้นะครับดังนั้นก็วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้ฟังธรรมนะครับมหาญาตินะครับพอพี่น้องตั้งอกตั้งใจฟังตอนนี้ท่านพระคุณเจ้าก็คงจะเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับมันเป็นบุญกิริยาวัตถุอย่างหนึ่งมันจะมีกตานศีลและก็ภาวนาเนี่ยไม่เนอะบุญกิริยาวัตถุนั้นมีถึง10ประการตัวกันนะครับแค่ยกมือสาธุอนุโมทนาอยู่ตั้งบ้านนี่ก็ได้บุญแล้วนะครับดังนั้นบุญกิริยาวัตถุมันจะมีแค่ทานศีลและก็ภาวนาเต้าอั้นยังมีการนะครับทำบุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยอย่างที่มงคลนะครับคารโวจะนิวาโตจะเอตัมมังคลมุตตมังการอ่อนน้อมถ่อมตนการบ่มีลมอยู่ตั้งในตัวบ่พองตัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นมงคลนะครับผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่คนที่มีวัยวุฒิมีอายุน้อยกว่าไปเคารพอย่างพ่อครูอ้วนเนี่ยนะครับเขาไหวเพื่อนโดยทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิอย่างตัวเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็มีความเจริญนะครับได้บุญได้กุศลนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคนมาช่วยนะฮะตก
แต่งสถานที่นะครับเวลาจัดทำหลวงนี่มันต้องนี่หรอมาช่วยกันจัดแจงตกแต่งสถานที่อันนี้เรียกว่าวัยาวัจจะไมยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายช่วยกันนะครับกระทำในสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีเนี่ยท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เปิ้นตกแต่งเครื่องครัวภายในมณฑลพิธีเนี่ยที่เขาตั้งทำหลวงกันเนี่ยนะครับมันเป็นคุณงามความดีนะแล้วก็เกิดประโยชน์กับส่วนรวมให้ได้ฟังแล้วเกิดความม่วนอกม่วนใจเนาะดังนั้นถ้าเขามาช่วยขวนขวายกระทำในสิ่งนี้เปิ้นบอกว่าเป็นวัยาวัจจะไมยนะครับบุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายต่อมาก็คือนะครับปฏิทานนามัยอันนี้ก็สำคัญบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญก็คือการอุทิศส่วนบุญนะครับกุศลที่เขาได้กระทำไว้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงการบอกให้คนอื่นได้มาร่วมอนุโมทนาเนี่ยอย่างที่อาจารย์เปิดประกาศไปเนี่ยก็ได้บุญเหมือนกันนะแล้วคนอื่นไปบอกต่อไปแล้วก็มาร่วมกันทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าทำคนเดียวนะแม่ทำคนเดียวนี่เพิ่นว่าถ้าแม่ทำคนเดียวแม่แดงทำคนเดียวเนี่ยนะครับเกิดชาติหน้าแม่แดงก็จะมีกาดทรัพย์สิ่งสลิงคารแต่ไร้บริวารพวกพ้องนะเพราะนั้นต้องไปนะครับบอกบุญตัวแล้วก็ทำบุญตัวอันนี้ถึงจะได้ทั้งทรัพย์สิ่งสลิงคารและบริวารพวกพ้องนะบางคนนี่ไปบอกให้เพื่อนบาได้แต่ตัวเก่าบ่ทำอันนี้ก็จะมีกระเปื้อนนะครับทรัพย์สมบัติบ่มีแต่มีมากด้วยไปด้วยเปื้อนโอ้อันนี้ก็บ่ไหวเนาะบางคนนี่มีกล้าทรัพย์สมบัตินะแต่บ่มีบ่มีบริวารบ่มีใครจะมาสืบทอดเลี้ยงมาไว้3 ตัวกลายเป็นกรณีพิพาทบอกว่าเปิ้นตายไปแล้วเปิ้นยกสมบัติขึ้นมาให้แมวญาติพี่น้องบ่พอใจมาฟ้องกับหมากับแมวเคยมีเรื่องมาแล้วนะดังนั้นแต่ต้องทำบุญให้มันครบนะไปจักจวนคนอื่นตัวแล้วเขาก็บอกบุญไปตัวแล้วเขาก็ทำบุญตัวอันนี้จะได้ครบหมดไหมเนอะกันเรียกว่าเป็นปฏิทานนามัยแล้วก็แหมอย่างนึงก็คือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาพวกเขาว่าปัตตานุโมทนาใหม่ก็คือการได้ร่วมอนุโมทนาบอกว่าจะแค่กล่าวคำว่าสาธุเนี่ยหันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเสนะแม่คำว่าสาธุสาธุสาธุเพื่อเป็นการยินดียอมรับความดีและขอมีส่วนร่วมในความดีของบุคคลอื่นที่เป็นเจ้าภาพนะก็เฮาก็ได้บุญแล้วเนี่ยได้บุญแล้วนะผู้จารว่าหันธรรมยังนี่ก็ได้บุญแล้วนะเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่และแห่งอย่างนึงก็คือบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมนะครับก็เรียกว่าธรรมัสวรรณมัยคือตั้งใจเขาฟังเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมัสวรรณมัยเอาธรรมะที่ได้จากการฟังเนี่ยนะครับไปเขาเรียกว่าประยุกต์ใจกับชีวิตประจำวันเอาเป็นคติสอนใจนะเนี่ยจะได้ดีอาจจะให้เกิดประโยชน์กับตัวเก่าฮือไปสู่แห่งความเจริญนี่เขาเรียกว่าเป็นธรรมัสวรรณมัยแล้วก็ตัวเจ้าที่มาเทศไม่ใช่ว่าบ่ได้บุญนะนี่เนี่ยธรรมเทศนาใหม่ที่ว่ากี้เนี่ยนะครับคือการแสดงธรรมเนาะบอกว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่แม้แต่การเป็นตัวอย่างที่ดีก็ถือเป็นธรรมเทศนาใหม่นะครับอย่างพวกครูอ้วนเนี่ยหูหรอกแต่งตัวอันนี้ดีก็เนี่ยก็เป็นธรรมเทศนาใหม่บอกกล่าวอย่างอันอย่างอีอย่างอีเนอะแนะนำนี่อันนี้ก็เป็นธรรมเทศนาใหม่บอกแนะนำพร่ำสอนต้องขึ้นไปเตะธรรมะก็ได้แม่นี่แม่สอนลูกสอนหลานนี่ก็เป็นธรรมเทศนาใหม่นะนะครับบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมหรือว่าบอกกล่าวสิ่งที่ดีๆแนะนำสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นนี่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่สุดท้ายเพื่อนของว่าทิฏฐุชุกรรมคือบุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้องให้ตรงคือเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะนะครับสิ่งที่เป็นแกนสารนะครับที่บอกเป็นแกนสารนี่นะครับบอกว่าจะเป็นทางเจริญทางความเสื่อมนะครับสิ่งที่ควรประพฤติสิ่งใดที่ประพฤติแล้วดีงามสิ่งใดประพฤติแล้วเกิดความซามความต่ำโดยมาเฮาหูเนี่ยถ้าเฮาหูแล้วเฮาทำแบบนี้เปิ้นของว่าทิฏฐุชุกรรมหรือว่าเป็นสัมมาทิฏฐินี่บุญกิริยาวัตถุมันเลยมีถึง10
ประการพี่น้องนะคนใดได้ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะจนครบนะ10 ประการนี้แล้วนี่เขาเรียกผลบุญย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำนะครับ ยิ่งได้มีการเตรียมกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์พุทธพองตั้งใจจะลดทูสู้อย่างเวลาเขาจะนั่งสมาธิมันก็ตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่นแล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วแต่พระจะว่าได้ก็หายใจเข้าพุทธหายใจเข้าออกหรือว่าสัมมาอรหังหรือว่ายุบหนอพองหนอก็แล้วแต่ขอให้จิตมันเป็นสมาธินี่นะครับอันนี้คือนะครับบุญกิริยาวัตถุถึง10 ประการที่อุญาเนี่ยมันจะอย่างรอตุเช่ายังบอกมาเถื่อนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์กำลังโทรหาถึงพระใบดีกาชานรงค์จันทสโลจากวัดทุ่งหมื่นน้อยนะครับสันทรายสันทรายปุ่นนะครับอันนี้เพื่อก็เป็นนักเทศประจำกันมัดซีส่วนนี้นะครับกุมารบันท่านนะครับตุปีฟลุกหรือว่าตุลูกฟลุกนะครับพระครูปลัดนะครับทินวัตรสิทธิยาอาญานสิทธิวาทีนะครับจากวัดโลกโมลีปัจจุบันเปิ้นมาทำหน้าที่รักษาการนะครับดูแลวัดยางกวงบอกให้มันขาดช่วงนะครับก็ได้มาปรับปรุงพัฒนาอันนี้ก็เพื่อกำลังสร้างบารมีเอาต้องขออนุโมทนาสาธุสำหรับพระที่เป็นสุปฏิปันโนนะครับมีความประพฤติดีประพฤติชอบเป็นนะครับที่จะเป็นลักชัยนะครับฮือกับศรัทธาญาติโยมได้เข้าวัดเข้าวาได้ฟังเทศรับศีลฟังธรรมน้อมนำมาปฏิบัติใส่ตัวเก่าเนี่ยนะถ้าทุกเจ้ามาเริ่มก่อนนี่มันลำบากนะครับดังนั้นนี่ทุกเจ้าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับก็เวลาอย่างนี้มันจะเกิดความนักแน่นก็น่านับถือเลื่อมใสกว่าคนที่เป็นคฤหัสถ์นะครับดังนั้นนะครับเราก็คือความเคารพนับถือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตามแบบเบ้าจารีตโบราณประเพณีแต่ว่าก็น่าเป็นห่วงนะครับในจำนวนประชากรพระสงฆ์องค์เนนในปัจจุบันนี้ก็ลดน้อยถอยลงไปเมื่อสัก20 ปีก่อน30 ปีก่อนนี่เขามีตู้เจ้าพระนายเป็น500,000 กว่านะผ่านมาแล้วบัดเดี๋ยวนี้จำเนียนการในปัจจุบันนี่นะมีตู้เจ้าเหลือ200,000 ปลายประมาณ250,000 ปลายเนาะประมาณ250,000 ปลายแต่ว่ามาซื้อกับซิกไป2 ตัวนะฮะวันนี้ซิกแต่ว่าซิกแคมตนไพวันก็ซิกสมปองก็ซิกเฮ้ยนะครับที่มรณภาพก็บัดตักตะใดนะปีนี้นักขนาดล่าสุดนี่ก็ครูบาอย่างก็ที่ปุ่นที่พ่อครูว่าน่ะนะครับอายุ103 ปีนะก็นึกว่าจะอยู่ถึง110 ปีก็มาถึงสักกัมนะครับมรณภาพไปก่อนจะสิ้นปีแค่วันเดียวนะขออยู่แห่งวันเดียวนะครับก็จะเป็นปี65แล้วเปิ้นยังบ่ฮืออยู่พอเนาะเพราะนั้นคุณงามความดีอายุของเขาเนี่ยอายุไขเขามันน้อยนะครับยากที่จะได้ทำดีให้มันจบนะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่นบอกว่าอันเวลาวารีนั้นมีค่าโบราณว่าน้ำขึ้นให้รีบตักมัวผลัดวันประกันรุ่งมุ่งช้านักจะเสียศักดิ์เพราะวารีมิคอยใครเชกชีวิตที่ล่วงเลยไม่เคยหยุดจะฉุดรั้งสังขารผ่านโหม่นไหมคิดรอบคอบจะกอบกรรมทำสิ่งใดรีบทำในวันนี้จะดีเอ่ยเพื่อนว่าอัจเชวกิจจะมาตับปังโกชัญญามะระนังสุเวนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพื่อนว่าอันนี้ในนะครับพระเทกรตคาถาเวลาพระสงฆ์ข้าเจ้านะครับไปสวดนะครับในงานศพของคนใหญ่ๆก็ดีนะครับหรือว่าของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ดีครบ7 วันนี่ก็ตามแต่เพื่อนจะสวดธรรมนิยามเนาะธรรมนิยามโดยเริ่มต้นจากปัพพโตปมกถาที่เขาฮู้กันว่ายะถาปิเสลาวิปูลานะพังอาหัจจะปัพพตายนะมาจนถึงเนี่ยบทสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าพัทเทกรตคาถาที่ว่าด้วยฮือกระว่า
เขาเรียกว่าตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดปัจจุบันอติตังนานว่าขมายะนปฏิกังเขอนาคตังนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อก็เลยสวดกันเพื่อให้เรานึกถึงว่าโอ้สิ่งที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยเราต้องไปคร่ำครวญทวีหาละไอ้สิ่งที่มันยังมาถึงเนี่ยมันเป็นอนาคตเนี่ยอนาคตเป็นเรื่องอย่างก็พูดว่าอดีตเป็นเรื่องของผีวะนะครับพรุ่งนี้เป็นเรื่องของเทวดาสำหรับวันนี้นะเป็นเรื่องของคนเพราะฉะนั้นเขาจะทำเรื่องอย่างขณะนี้เขาเป็นอย่างแม่ขณะนี้เขาเป็นคนเขาต้องทำวันนี้มันจะทำเมื่อแต่ว่ามันเป็นเรื่องของผีที่ว่าเรื่องของผีอย่างเพราะว่ามันบัดสามารถจะปิกคืนมาได้เหมือนเก่าละนะครับกฎของการเวลานี่คือนะครับกฎของการพูดว่ากฎอย่างนะครับกฎของกล้องของกระจกนี่นะพูดบอกว่ากฎของกล้องก็คือกระจกเนี่ยมันสะท้อนหูปิกมาเนาะนะครับกฎของการเวลาคือไปแล้วบ่ย้อนคืนหลังนะครับกฎนะครับแห่งชีวิตคือทุกสิ่งอนิจจังกฎที่บ่เคยสร้างความผิดหวังเปิ้นฮ้องว่ากฎแห่งกรรมนี่ครอบงำทุกภูมิภพตามประกบเกินขบขานนะผูกพันผูกทุกเหตุการณ์นะครับติดตามปานประดุจเงาเพราะฉะนั้นถ้าทำกรรมดีในวันนี้อนุมานได้เลยว่าวันพรุ่งนี้เป็นอนาคตมันก็จะต้องดีและติดผ่านมามันก็จะเป็นอดีตเฮามันก็จะดีเพราะฉะนั้นพุทธตัดอดีตปิดอนาคตแล้วมากำหนดปัจจุบันเนี่ยอัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวเป็นต้นนี่แหละนะครับดังนั้นพวกก็เลยสวดกันแต่เขาก็ฟังกันไปโดยที่เขานะครับไม่ได้มีความหมายแต่เขาก็ได้สมาธิในการฟังก็เป็นบุญสำเร็จด้วยการฟังอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ได้นะครับฟังธรรมหลายรูปแบบเนาะพระคุณเจ้าแต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละตนแต่ละองค์เปิ้นก็มีลีลาการเทศนะครับของเปิ้นไปคนละแบบกันเนาะจะไปยึดถืออันใดอันหนึ่งมาได้นะครับเราต้องนะครับเอาจิตเราเป็นกลางนะฟังเอาอานิสงส์ของมันนะครับแล้วเราก็จะบรรลุล่วงในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลจิตปณิธานอันแน่วแน่ของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนะครับผู้ที่ได้คิดนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีลองไปก้อยวัดมีที่ใดมีกี่วัดนะครับไผ่จัดห้องแบบนี้มันมีไผ่ใช้จัดตะใดนะโดยเฉพาะภาวะปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็โยนว่ามันจะเป็นเรื่องอันนั้นอันนี้เนอะมันจะเกิดเป็นอันนั้นอันนี้มาเนี่ยทุกคนก็จะถอยห่างแล้วก็ถอยห่างจากธรรมะไปตัวดังนั้นขออนุโมทนากับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทตัวที่ได้เจิญจวนจักจวนญาติโยมศรัทธาแล้วก็มึนก็ได้สืบศาสนาไปพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้มาเทศได้มาเผยแพร่แล้วก็มีกิจกรรมทำนะครับมันเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเขาไปเรื่อยๆเนาะถ้าพระทุเจ้าอยู่กับวัดไปไหนสักทีนะไปไหนก็ไม่ได้ลำบากละอันนี้นี่นะครับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เปิ้ลมีความคิดว่าจะทำแบบนี้ด้วยเพราะจะมีนักกว่านี้มันจะมีแพทเทิร์นนักกว่านี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะทำให้ครบหมดนี่นะหน่อยนะครับหน่อยก็จะได้มารับใจท่านอาจารย์ต่อไปแล้วก็สนับสนุนผู้จารย์ก็มีงานทำครูอ้วนก็ไม่ได้ตกงานมาทำงานอยู่เพราะอาจารย์เจสีก็ไม่ได้ตกงานก็มาทำงานอยู่ไก่น้อยช่างมันปิกเด็กน้อยช่างมันนะมาเป็นยังนะครับเพื่อพระพุทธศาสนาตัวเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับถ้าได้ทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีหมดนะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับก็มีอานิสงส์ได้ฟังทำไปตัวเนาะนะครับมันถึงมาเสียหายอย่างเช่นมีแต่ได้กับได้อย่างเดียวนะครับในการทำคุณงามความดีนะมันมีเสียสักอย่างนะครับถูกต้องตามกาลเวลาถูกต้องกับตัวบุคคลถูกต้องกับสถานที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงอันนี้ก็นะครับเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทได้ดำริติตองตั้งจิตกรองมาแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นอย่างอี้นะครับแล้วผลงานก็ออกมาอย่างอี้นะครับ
พี่น้องทางบ้านก็ยกมืออนุโมทนาสาธุด้วยกันเนอนะครับปกติแล้วผมก็บัลลัมได้ออกวิทยุนะก็จะไปจัดรายการแห่งประเภทหนึ่งซึ่งคงคาดมาถึงว่าพนาน74จะมาอู้เรื่องธรรมะธรรมโมนะถ้าไปแห่ฟังแห่คลื่นหนึ่งนี่มันจะเป็นอู้แห่ยังนะแม่นะมันจะอู้อย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้คลื่นธรรมะเขาก็อู้เรื่องธรรมะต่อไปนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์แห่สักหน่อยเนอะนะครับก่อนที่พระคุณเจ้ารูปต่อไปจะมานะครับนิมนต์ครับก็ขอโอกาสเจริญพรกับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ช่วงนี้ก็ขาดตอนไปน้อยหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากพระเจ้าประสงค์ที่นิมนต์เพิ่นมาแสดงพระธรรมเทศนาแต่ละกันตั้งแต่กันที่5กันที่6กันที่5ชูชกกันที่6ยุรพลกันที่7มหาพลก็จบไปตามลำดับกันที่8วันนี้แถมอย่างหนึ่งพระเจ้าประสงค์เพิ่นก็ตรงเวลามาก่อนเวลาก็มีก็ทำคือการทำแสดงพระธรรมเทศนาต่อเนื่องกันที่8ที่เฮาอาราธนาก็คือท่านพระครูปลัตถีนวัตรญาณสิทธิวาทีธรรมาทองวัดยางกวงที่กาดก้อมตำบลหายาอันนี้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องกุมารบัณฑตามปกติก็คือวันนิมนต์บ่าย3 โมงแต่บังเอิญว่าเวลามันกระชั้นเข้ามาก็เลยจะต้องนิมนต์ก่อนแต่เดี๋ยวนี้นิมนต์ไปทางวัดทุ่งเหมือนน้อยมัดซีหรือมัททีกันที่9ตามเวลาเดิม4 โมงท่านพระธิการพระใบดีกาชันนรงค์ก็ออกมาเหมือนกันเนาะแล้วองค์ที่3ก็เป็นตัวเลือกเนาะกันที่10สักกบันปีละกาไก่ระวางกันที่10กันที่9กันที่8รูปไหนมาแสดงไปก่อนเลยเพราะว่ามันทำให้ลวนเวลาไปแล้วเนาะก็ต้องจำเป็นจะต้องปรับไปตามนี้เพราะฉะนั้นกราบไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทั้งผู้แสดงธรรมทั้งผู้บรรยายธรรมทั้งผู้คือการอภิปรายทั้งหลายรักษาเวลากิจกรรมของวัดจังกำนี่ก็เช่นเดียวกันเวลาทำบุญอายุวัฒนะมงคลเคยถูกหลวงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ติงว่าเรานิมนต์เขากี่เวลาเท่าไหร่บัดนี้เวลาเท่าไหร่ใครเป็นเจ้าภาพใครเป็นผู้มาร่วมงานเขาได้ยินขนาดนั้นเมื่อปี2556ไฟไหม้หน้าเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เพื่อนถึงเวลาต้องทำผู้ขนาดกลางก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนักเทศทุกรูปทั้งดังและไม่ดังนะก็พยายามรักษาเวลาจะทำเมื่อเขาว่ามีอัตลักษณ์เป็นของตัวตนนะฉะนั้นท่านผู้ใดที่ไม่ตรงเวลานะก็ทำให้รูปอื่นกระทบเวลาไปโดยแต่ว่าได้ติเพื่อก่อปฏิทิเพื่อทำลายนะติเพื่อก่อถ้าเอาบ่ฮู้จักเวลาบ่ฮู้จักกาลเทศะนี่ก็จะทำให้เสียพระนวการัญยุตานะรู้จักเวลาเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มาแสดงพระธรรมเทศนาวัดจังกรรมก็ต้องรักษาเวลาเพื่อรูปอื่นๆถ้าเอาไปมั่วเวลาสับสนเวลาก็พวกน้องว่าโดมิโนล้มมดนะทางนี้ทางนั้นก็พยายามรักษาเวลาเพื่อมันดีอย่างวัดจังกรรมนี่ก็เหมือนกันเวลาทำบุญอายุวัฒนะมงคล9:39ปุ๊บนี่ต้องทำนะอย่างน้อยๆพระสงฆ์นิมนต์60-70มาเกิน20ก็คือว่าทำเกิน9 ตนก็ทำเลยนะเพราะเขาเป็นผู้ทำนะไม่ถวายก่อนและไม่ถวายทีหลังนะถวายในช่วงที่งานนะอันนี้พยายามทำให้มันได้เขาถึงบ่ค่อยชอบเท่าไรคนเป็นคนที่ว่าตรงเวลานะแต่ไม่ใช่ว่าซื่อชนเซ่อนะมันตรงเวลาการทำกำหนดเวลาเขาพอหรอกในหลวงเสด็จทุกราชการทุกพระบรมวงศานุวงศ์เพิ่นตรงเวลาเป๊ะๆนะเพราะฉะนั้นเวลาคือเวลาอย่างทหารเพิ่นไปอยู่ตั้งค่ายตั้งกองร้อยกองพันกองพลที่ไหนนี่นะเพิ่นจะต้องออกก่อนเวลาพ้องหรืออาจจะจวดจัดเวลาพ้องเพราะว่าข้าศึกทั้งภายนอกภายในนั้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องคิดฉะนั้นเรื่องการัญยุตาปุครัญยุตานะการเรื่องเวลาบุคคลสถานภาพสถานที่ใดอย่างเขาจะไปร่วมในงานที่อื่นที่ไกลก็เหมือนกัน
เอาเป็นพระผู้น้อยเอาเป็นผู้ระดับกลางเอาเป็นพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่นี่โดยมากก็เพิ่นก็คือว่าเป็นเรื่องที่เอาความเคารพนับถือครูบาอาจารย์บางรูปบางตนบางทีบางครั้งก็ลืมเวลาพ่องอย่างพ่องไงนะฉะนั้นต้องเขียนกระดานมีถ้าเอาทำแบบระบบระเบียบให้มันถูกต้องนี่ก็ใหม่ๆมันก็อาจจะฝืนความรู้สึกอย่าตมาภาพเทศนาธรรมวันเนี้ยที่สีเกิงพนานเชื้อสีบนของโยงยื่นโยงองค์การเข้าติบน้ำติบเรียบร้อย4 โมงเกิงก็เลิกเทศธรรมผูกที่1อันนี้สงเวสันตระชาดกทัดนั้นมาก็เป็นพระธรรมเทศนากันทุก1ทุก2ทุก3มาจนกระทั่งเพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกอย่างก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะต้องต่อเนื่องกันไปตามลำดับจะไปฮื้อมันขาดก็จะเป็นต้องรอนะญาติโยมบางท่านก็อาจจะต้องกลับวันนี้นะบางท่านก็จะนอนถ้ากะว่าปกติเนี่ยถ้าเอามาตามลำดับนี่ก็ยังเวก็คือทุ่มอย่างจ้าก็ประมาณ2 ทุ่มหรือทุ่มเกิงเนี่ยโดยประมาณเนี้ยทุกปีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ก่อนนี่จัดเทศนาธรรมวันที่31วันที่31ครูบาอาจารย์ติดภาระเขาก็ต้องปรับเพื่อมันเข้ากับสภาวะการว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาบ่ได้เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านวันนี้ก็ถือว่าได้ฟังธรรมแต่ว่าอาจจะต้องลาจ้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าพระเจ้าประสงค์แต่ละรูปอยู่หลายที่อยู่หลายตางอยู่หลายวัดหลายวานะอย่างกุมารนี่มันอยู่ในเวียงเชียงใหม่มาทีมัดซีนี่ก็อยู่พุ่นท่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้แถวนั้นนี่รถติดนะช่วงเนี้ยพอขึ้นไปแอวบนดอยกันไปตากอากาศไปสัมผัสบรรยากาศหนาวเนาะปีละกาไก่นี่ยังแควนน้อยเพิ่นอยู่ม่อนแสนดาวนี่ท่านพระธิการดำรงธีระธรรมโมเพิ่นตะขี้โทษตักหลายว่าสักประมาณสักเกิงชั่วโมงเดียวจะไปก่อนจะไปเหนื่อยอันเนี้ยวันพุธนี่ยุ่งเลยมาได้ทำเพราะฉะนั้นวันพุธนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนธันวาเดือนวันพุธนี้ก็ที่วัดจังกำแล้วก็จะมีการสวดมนต์เหมือนกันนะญาติโยมมีโอกาสก็มาได้มาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่ได้มีเครื่องเสียงอะไรอย่างเนาะการใช้เครื่องเสียงก็มันกันบางทีบางครั้งก็ญาติโยมที่เพิ่นเป็นคนเก่าคนเดิมเพิ่นก็เข้าใจดีว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้เสียงอาจจะไปกระทบกระทั่งกับเจ้าว่ามีทุกวันเนาะบางทีบางครั้งเขาได้ยินเสียงเพลงตึ้งตึ้งตั้งได้ยินทุกวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์พ่องมายังพ่องเนี่ยเป็นเพลงเป็นอย่างนี้ก็มีแทบจะทุกวันบางทีบางครั้งวัดอาจจะไปกระทบโสตประสาทของบรรดาญาติโยมคนเฮานี่ก็ต้องแปลงใจหากันเฮาบ่ได้อยู่ในสังคมเฮาบ่ได้อยู่คนเดียวในสังคมเนาะเฮาอยู่กันอย่างพี่ดีกันอย่างน้องปรองดองกันเหมือนญาติชาติประเทศก็จะเจริญไปตามวาระโอกาสกิจกรรมทุกอย่างเขาอาศัยร่วมด้วยช่วยกันอย่างน้อยๆถ้าเป็นวัดก็ยกระดับวัดถ้าเป็นโรงเรียนก็ยกระดับโรงเรียนถ้าเป็นนั่นกลุ่มหมู่บ้านก็เป็นระดับหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมาก็ร่วมญาติโยมบางคนเพิ่นเดินทางมาไกลเนาะเพื่อจะมานอนพักมานอนร่วมฟังเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ปีหน้านี้อาจจะมีการปฏิบัติธรรมโดยเข้ากรรมสัก5 วันมาทุนิมนต์ทุเจ้ามาสัก9 ตน10 ตนเข้ากรรมกันด้วยเนี่ยมันพร้อมมันเพราะว่ายิงปืนนัดเดียวได้ยิงปืนนัดเดียวได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะยิงลูกปืนลูกเดียวนี่ได้หลายอย่างอย่างน้อยๆก็ได้ได้ปฏิบัติธรรมไปอาจจะมีการมาไต่บาตรใส่อย่างก็แ
ถึงแม้บาทำกับพระเจ้าประสงค์ก็จะได้ปฏิบัติธรรมคัดเกลาตนตัวในการที่อยู่ที่สบายสถานที่มันเป็นปกติกันทั่วไปเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มาแต่ละรูปเนี่ยเขาจะไปนิมนต์มาเทศน์ก็คงจะลำบากนะนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เขาได้สามารถร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยช่วยกันไปอย่างบางคนอาตมาภาพได้ประกาศไปว่าให้จะบูชาเทียนสะเดาะนพเคราะห์จัดเครื่องบวงสรวงอันยังต่ออันยังพ่อครูอ้วนและคุณโยมที่เพิ่นจัดเครื่องบวงสรวงก็จัดมาให้ท่านทั้งหลายได้พอตามสี9 วันเนาะบาอาจารย์ก็สวดกันตะคืนบางคนก็ยังมาวันนี้แต่ว่ามาบัดตันนะแถมรอบหนึ่งก็พุ่นวันที่12 เดือนเมษานะ12 เมษาก็จะจุดเทียนนพเคราะห์แถมสวดนพเคราะห์แถมรอบหนึ่งจะมากี่คนมากี่คนเขาก็บ่ได้ว่าเพราะว่าช่วงนั้นถือว่าเป็นเปลี่ยนสักการะโคนเมืองเขาเนาะโคนเมืองก็จะใช้227 เล่มเหมือนกันนะเทียน227 เล่มอันนี้ก็ญาติโยมจะมาร่วมตอนนั้นเขาถือว่าสักการะเมืองบางคนเพิ่นบอกฮู้เนาะอันนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้สวดนพเคราะห์สืบโบราณชาตาอย่างที่ท่านทั้งหลายวันที่1เหมือนกันวันที่1ที่จะถึงนี้ญาติโยมถ้าอยู่จุดไหนโมงใดพี่น้องทางป่าเหี่ยวก็จะมาเนาะพี่น้องทางสันไปยังหน่อมก็จะมาญาติโยมท่านทั้งหลายมีจุดใดก็สามารถนำมาได้ถ้าว่ามาร่วมทำบุญในรัศมีบ่เกิน15 กิโลนี่ก็จะเอารถไปฮับมาสืบชะตาเนาะรอบแรก9:39รอบที่2 บ่ายโมง 9 นาทีนะช่วงเจ้านี่อาจจะคนจะเยอะแต่ก็บ่แน่นะเพราะว่าสภาวะการไวรัสลงกระทบกระเทือนกับบรรดาญาติโยมบนก็เกิดความกลัวเนาะให้เกิดหวังว่าภาวะเรื่องโควิดมันมาใหม่ทำได้ก็ต้องเปลี่ยนไปตามนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาภาพก็จะจัดมณฑลพิธีตรงเนี้ยเวลา9:39ปุ๊บถ้ามันมีคนเดียวก็จะสืบมือ2 คนก็จะสืบมือท่านทั้งหลายก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาอย่างน้อยสวยคนละสวยเนาะสวยคนละสวยเอามาทำปังสกุลสืบชะตาปูชากันสืบชะตาเนี่ยลงท้ายด้วยเลข9เนาะแล้วแต่ท่านทั้งหลาย9 บาทกา19 บาทกา39 บาทกา29 บาทก็แล้วแต่นะทำแล้วสบายใจกิจกรรมก็ดีอันอย่างก็ดีถ้าเขาร่วมกันแล้วมันม่วนเนาะคนนั้นมาเวลานั้นคนนั้นมาเวลานั้นสำหรับญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึงวัดจังกำก็ทางหลังวัดทางโรงครัวนี่มีก๋วยเตี๋ยวเนอะก๋วยเตี๋ยวก็ตลอดวันนะญาติโยมได้รับประทานส่วนเรื่องกันช่วงนี้ก็ญาติโยมจะนิยมทานข้าวใหม่กันเนาะอำเภอป่าซางนี่โดยมากทุกวัดได้ประจทานกันวันที่1ตกแต่งดาข้าวสารอันยังไปทานหาพ่อหาแม่บุพเพตพีชนเนาะซึ่งคนทั้งหลายเหล่านั้นได้เป็นเจ้าของให้เจ้าของนาเพื่อนได้ล้มหายตายจากเขาได้เก็บเข้าเก็บอย่างขึ้นลองขึ้นช้างเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำบุญหาบางท่านก็ตานเนี่ยก่อนถึงมารับประทานถึงมากินนะบางคนนี่ก็ไม่ได้ทำบุญอย่างเลยก็บางทีบางครั้งก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างน้อยๆก็ใกล้ปีใหม่หรือช่วงปีใหม่เขาก็มาตานหาพ่อเกิดแม่เกิดเนี่ยมันเป็นห้องว่าบุรพชนเพิ่นส่งเข้ามาเกิดกะอันยังกันเนี่ยประเพณี12 เดือนตั้งภาคล้านนาเขานี่เพิ่นมีอยู่แล้วแต่บางคนเพิ่นบ่เข้าใจคนรุ่นเก่าล้มหายตายจากกันไปอย่างเพิ่นว่าปีใหม่ที่จริงมันก็บ่ใหม่นะมันก็ไปตามของมันนั่นน่ะแต่เอาเพิ่นห้องว่าเอาสังคมชาวโลกมาว่ากันก็เลยเป็นใหม่อยู่ตลอดเวลาจะใหม่จะเก่า365 วันกำลังจะผ่านไปเอาลองพอแล้วเขาทำอันอย่างที่มันเป็นประโยชน์แม้ว่ากระทั่งมาเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกันอันอย่างมันดีสุขภาพเขาเป็นจะได้พ่องตลอด365 วันมาเนี่ย364 วันกำลังจะผ่านเขา365 วันวันนี้ก็วันพุธนี่เหลือแต่วัน364วันพุธนี่365 วันอิริยาบถยืนเขาเป็นจะได้พ่องเดินเขาเป็นจะได้พ่องนั่งเขาเป็นจะได้พ่องนอนเขาเป็นจะได้พ่องเก้าอิริยาบถเนี่ยสะดวกสบายก็เจ็บหันเจ็บนี่ก็ปวดหันปวดนี่ก็หรืออื่นๆเนาะ
อาจจะได้กระทบกระทั่งเกิดอุบัติเหตุก็ปีนี้ปี64เนี่ยกำลังจะผ่านไปเนี่ยโดนอันยังพ่องถูกอันนั้นอันนี้เนี่ยโดนของมีคมพ่องก็ฉีดวัคซีนแล้วหรือยังเนี่ยกี่เข็มแล้วเนี่ยฉีดแล้วเป็นจะได้พ่องเนี่ยบางคนไม่พ่อหลวงไม่หลวงเป็นโรคติดเตียงเนาะติดเตียงก็ต้องจำเป็นต้องอยู่ดูแลบางทีบางครั้งก็ลูกหลานก็ต้องดูแลพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบางครอบครัวปล่อยปละละเลยเนาะปล่อยปละละเลยลูกเต้าเหล่าหลานปล่อยปละละเลยพ่อแม่นิ่งกันเกียงกันเนาะนิ่งกันเกียงกันลูกคนเก้าลูกคนร้องลูกคนกลางลูกคนน้อยลูกคนล่าบางทีแบ่งสมบัติกันก็เป็นงอนเป็นโคตรกันเมื่อพ่อแม่ยังมีก็ไปมาหาสู่กันอยู่เนี่ยคือเป็นปอนนั้นประเสริฐนั่นนะเขาเคยทำกรรมพ่อกรรมแม่เขาก็หรือบางทีบางครั้งสามีนะมาเป็นเคยมาเป็นไปนะมาเป็นเคยมาเป็นไปจะได้พ้องตลอดปีที่ผ่านมาเอากระทบกระทั่งพิษหัวพ่อผัวแม่ผัวพ่อเมียแม่เมียหรือไม่เนี่ยบางทีบางครั้งก็เข้าใจบางทีบางครั้งก็ไม่ได้กระทบกระทั่งทางกายแต่ก็กระทบกระทั่งทางกรรมอู้นะเคยเล่าหน้าจะควันดินทาว่าให้เอาเขาว่าคนนั้นว่าคนนี้ว่าเนี่ยเพื่อนห้องว่าประเมินสถานการณ์อัปเกรดตัวเก่าอยู่พ้องเนาะกินทางตานเอาทำบุญตลอดบางคนก็พูดว่าเพื่อนกินเพื่อนตานตรงนั้นตรงนี้จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้เอาจะไปเอาคนนั้นมาขีดเส้นให้เพื่อนเดินเราต้องเดินของเราเองโดยอัตลักษณ์นะการทำบุญในทางพระพุทธศาสนานี้ถ้าบ่เดือดร้อนเฮาบ่เดือดร้อนตัวเฮาบ่เดือดร้อนคนข้างเคียงบ่เดือดร้อนที่อยู่ที่อาศัยทำไปเถอะญาติโยมอย่าธรรมาภาพนี่อยู่วัดจังกำนะเป็นเจ้าอาวาสมาเป็น20 กว่าปีครับ4-5 เดือนนี่ก็ถือว่าทำแล้วบ่เดือดร้อนตัวเก่าทำบ่เดือดร้อนศรัทธาทำบ่เดือดร้อนคนกู้ข้างกู้หิมนี่ก็คือทำแล้วสบายใจรับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขแต่บางอย่างมันต้องใช้เวลาบางอย่างมันต้องใช้หัวคิดแล้วทำไม่ใช่ว่าบ่ทำเหนือบ่ทำใต้แล้วก็ไปคิดไปเรื่อยนะเขาต้องทำมันต้องแล้วเขาจะต้องมีกุศโลบายนะจุดยังดูดอย่างญาติโยมมาทำบุญที่อาตมาภาพทุกท่านที่เดินทางมาบางท่านก็โทรศัพท์มาอย่างโยมพี่บ้านปาแกโยงก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะคนเดินทางมาเป็นจะมาร่วมทำบุญกันฟังเทศน์ฟังธรรมแต่คืนนี้ก็นอนกันหลายท่านวันนี้ก็คงจะคงจะปิกกันเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำเมื่อเขาเกิดปีนึงเขาได้มานอนวัดนอนวันเดียวก็2 วันก็บอกเป็นยังนอนแล้วเกิดความสบายใจแล้วก็เกิดที่ได้บุญได้กุศลก่อนจะมาเรียบร้อยคณะทำบุญอยู่ก็สบายใจกลับไปบ้านไปจองก็สบายคิดสบายใจเอาบุญกุศลภายแผ่ยายบุญเนี่ยบุญมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำนะทำตัวของเขาเองนี่แหละมันฝากกันก็ไม่ได้ทำแทนกันก็ไม่ได้นะมันจะเหมือนอย่างอื่นนะอย่างวันนี้วันที่30วันพุธ31เหตุการณ์บางทีบางครั้งในบ้านในจองอาจจะกินอย่างกันน้ำหวานครับอย่างกันน้ำแดงน้ำเขียวน้ำขาวเนี่ยกินในหมู่บ้านในกลุ่มในครอบครัวถ้าจำเป็นก็ต้องออกไปข้างนอกเนาะมากินในครัวเรือนของเขาพบพระป่าพ่อหน้าแม่บางทีบางครั้งบัดได้เดินทางมาจากส่วนกลางเนาะอยู่ทางบ้านเราอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ต้องระมัดระวังทำตามกฎของหมู่บ้านนั่นๆที่มันมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์แหกข้อเอาไปแหกกฎเอาไปแหกกติกานะก็ทำผ่านไปเถอะทำไปเรื่อยๆแล้วก็วันที่1เปิ่นก็จะตานเข้าใหม่กันที่วัดจังกำก็พากันมาแล้วแทบจะทุกวัดนะที่เปิ่นตานเข้าใหม่กันเท่าที่จะทำสมัยนี้ข้าวเปลือกมันมีก็เอาข้าวสารเพราะเนี่ยนาข้าวสารก็เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นท่านมาก็ต้องมาดูว่าเปิ่นตั้งทำอย่างเปิ่นมีเหมือนอย่างพ่องประกอบด้วยอย่างพ่องบางท่านก็ถามว่าเครื่องสืบชะตาวัดจังกำทำไมถึงมีถึง4 อันนะธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเนาะแล้วแต่เขาจะมีมุ่งเป้าหมายไปจุดนั้นที่ทำแล้วคือท่านพอบางคนใครมายืมเนี่ยใคร
รมายืมมันบ่ได้แล้วมันเป็นไม้ที่สูงใหญ่หามสองหามสามนะเป็นไม้ซักไม่คูนไม่หนูนไม่โจกทุกอย่างก็เป็น108ทั้งนั้นนะ108 109ตั้งมือท่านทั้งหลายได้ทำบุญกันนะเพราะฉะนั้นโครงการต่อไปก็ญาติโยมฟังรายการธรรมะทุกๆรายการทราบว่าวันที่9ที่จะถึงนี้กลาทางคุณโยมพิสมัยเนาะเพิ่นจะมีการทำบุญทอดพระป่าท่านพระครูสมุวิสุวัตก็บอกเหมือนกันท่านมหาบ่ได้ไปไหนก็นิมนต์มาร่วมเนอะแต่บ่ได้มีการยังมาร่วมกันพบปะหน้าค่าตาถ้าบ่ได้ไปไหนก็จะไปร่วมเนาะเพราะฉะนั้นไปร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีการจัดกิจกรรมนี่ก็ถือว่าอย่างท่านผู้อำนวยการท่านเจ้าของผู้อำนวยการสถานีเนาะเพิ่นก็คือความไว้วางใจถวายเวลาให้ครูบาอาจารย์ที่จัดกันมาถึงเวลาเขาก็ไปร่วมกิจกรรมกันเพราะเขาบ่ได้หนีจากหลักสารานิยธรรม6เนาะสารานิยธรรม6ที่พระพุทธเจ้าตรัสทุกยุคทุกสมัยนะเข้าไปตั้งกายประกอบด้วยเมตตาช่วยยกช่วยย้ายช่วยคลายช่วยเคลื่อนเข้าไปตั้งวาจาประกอบด้วยเมตตาอูม่วนจาหวานทักทายกันโดยเฉพาะเรื่องของปากเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกคนปากดีปากบ่ดีบ่ได้คิดครูบาเจ้าวัดพระพุทธบาทตากผ้าเคยกล่าวเอาไว้ว่าคนโง่เอาใจไว้ที่ปากนะคนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจนะหมายความว่าคิดแล้วพูดไม่ใช่พูดแล้วคิดนะบางทีบางครั้งเนี่ยเพิ่นฮ้องว่าคำพูดเวลาและลูกปืนนะออกไปจากแหล่งแล้วเอาคืนไม่ได้นะต้องทำใจคือเกิดขึ้นกับตัวกับตนเอาเพราะฉะนั้นวันนี้รายการเสียงธรรมก่อนรับตาค่ำคืนนี้ก็คงบ่ได้จัดในญาติโยมก็มาเป็นธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันตรชาดกที่ญาติโยมได้เข้าสู่ช่วงบรรยากาศซึ่งพระธรรมเทศนาต่อไปนี่ก็จะเป็นกันกุมารบันก็ดีมัตสีก็ดีสักกบันก็ดีองค์ใดมาเทศก็จะได้องค์ใดมาถึงก่อนก็จะเทศองค์นั้นก่อนนะการกุมารบันนี่ก็โดยมากโดยปกติเขานิมนต์ท่านพระครูปลัตถินวัตยานะสิทธิวาทีแต่ยังเดินทางมาไม่ถึงปีแปะนะการมัตสีกันที่90พระคาถาพระธาตุเจ้าปีวอกหรือปีสันพระนครพนมเอานิมนต์ท่านพระอธิกาท่านพระใบดีกาชานนรงค์จันทสาโลวัดทุ่งหมื่นน้อยเป็นองค์เทศยังเดินทางมาไม่ถึงเจ้าภาพกันกุมารบันนี่ก็แม่กองคำขอดใจบ้านแม่คุงบกสันปะตองพร้อมด้วยผู้ที่เกิดจตาปีแปะนะปีวอกลิงเจ้าภาพเจ้าสถาก็คือโยมแม่จันสมจันทายาเชียงใหม่เนาะพร้อมด้วยท่านผู้ที่เกิดปีวอกลิงเนาะพระเจ้านครพนมนะกันที่10ก็กันชะตาปีไก่พระเจ้าหริพุนชัยละปูนวัดหลวงเวียงละปูนนะท่านองค์ที่เทศก็คือท่านพระอธิการดำรงธีระธรรมโมเจ้าวาดวัดสุมนารามหนองเหียงอันนี้ก็เสียงเพิ่นจะคล้ายๆครับอันเสียงของท่านอาจารย์วัดแม่สารบรรลุกเนาะแม่สารบรรลุกที่เทศไปตะเกียอันนี้คล้ายๆกันโดยมากก็จะเป็นครูบาอาจารย์แนวเดียวกันครูบาอาจารย์ซิดเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อครูบาอาจารย์ท่านการวัดการกุมารบันการมัตสีการสักกบันเนาะองค์ไหนมาก่อนนิมนต์เลยเนอะองค์ไหนมาก่อนนิมนต์เลยสำหรับญาติโยมที่เดินทางมาถึงใครจะถวายอันใดหนึ่งก็มาได้เนอะมาได้
ไหว้สาบารมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระธิการดำรงธีระธรรมโมเจ้าวาดวัดสุมนารามหนองเหียงม่อนแสนดาวองค์แสดงพระธรรมเทศนากันละกาปีไก่หรือปีเล่าพระเจ้าละปูนภัยเกิดปีไก่เนอะปูจาจะตาตัว47 พระ 43 พระคาถาอยู่ทางบ้านก็เอาเทียนทูบเนาะเทียนแซ่ไอ้ตนบ้านเฮาบนห้องนะมัด43แซ่43ดอกทูบเนาะปูจาที่บ้านเนอะสักกะบันนั่นนะพอเดินทางมาถึงพอดีก็เดี๋ยวจะมาฮื้อมันก็เดี๋ยวก็อันกันมาสีถ้าจะตัวมาเนาะกับการจากนี้ไปเป็นเลื่อนมาเป็นกันที่นะครับวันที่10ก่อนขึ้นก่อนนะครับสักกบันหรือว่าสักกบับนะครับ43 พระคาถานะครับโดยเมตตาธรรมในท่านพระธิการดำรงธีระธรรมโมนะครับเจ้าอาวาสวัดสุมนนารามหนองเหียงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนลูกหลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับได้เมตตาเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกันนี้นะครับกับเป็นกันปีไก่นะใครที่เกิดปีละกานะครับปีละกาหรือว่าปีไก่หรือว่าปีเล้านะครับกับพระธาตุเจ้าละปูนฮาริปูนใจเขานี่นะครับเป็นติจุเนาะที่เป็นที่บรรจุพระธาตุฮาริปุญใจตัวเปิ้งของเขาอยู่ที่นี่เนอนะครับไปไหว้ไปสาเนอสำหรับปีไก่นะครับฮาริปุญใจแก้วกว้างเขานี่นะครับตอนนี้เมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระอธิการดำรงจีระธรรมโมได้ขึ้นเต้นธรรมาสแล้วเขาจะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับมัทธิปปังยังบัดดันได้นิทิตังปรากฏว่าสักกับบันกันทวน13 บาทพระคาถาสำหรับผู้เกิดในปีรากาหรือว่าปีเล้าปีไก่เมตตาธรรมนั้นใจท่านพระอธิการดำรงธีระธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสุมนารามหนองเหียงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจะได้มาจ้าห้องเหตุสักกับบันปางเมื่อพระนักทันโตนองค์อาจสละเมียน้อยนาเตตานแก่อินตาสักกะพามปูเทาใจสองเจืองเจ้าเสมอกันเหมือนหอยสังอาขาวสองเจ้า
ปีน้องหากปิมเดียวพญาก็เยี่ยวว่าจะจึงสำแดงตนว่าเป็นเจ้าฟ้าอินตาลวดคืนนางพระญาดังเก่าไว้เป็นเปื้อนเล่าพระเจ้าเวสสันดรลวดถวายปอนตั้ง8เจ้าฟ้าแขวดกฎหมายกาถาลายบ่ปอมมา43หากเปิงปอผู้ข้าขอประนมอังคาดขอลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนศักดิ์สวัสดิ์ได้เตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอรัตถนังกะโรมา ยกมือ10 นิ้วกราบคารวะครูบาอาจารย์น้อมนมัสการท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาพี่นันโทเจ้าอาวาสวัดจังกั้มห้องกับตังเจริญปอนมายังศรัทธาพอออกไม่ออกที่ปากันมาปั๊มปิงบุญฟังการตั้งธรรมมหาจารย์ในวันนี้อันดับแรกอาตมาภาพจะได้กะโลงอัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองละปูนมาปกปักรักษาท่านทั้งหลายที่ได้ปากันมาทำบุญในวันนี้พร้อมกับจะเตวทำสักบันแล้วก็จะใส่กาปายเป็นลำดับไปหากการเทศนาของอาตมาภาพในวันนี้บ่เป็นตีละเมาเอาใจเสียงบ่ไพเราะสนอโสตประสาทบ่ออกแม่ออกบ่อุ้ยแม่อุ้ยก็ขออภัยมณที่นี่ตยเนอใจโยใจโจกจังโมคนสุภาเลิกมหาโพธิ์ยิ่งแล้วลาพระจุงมาโดนเฮือตันตั้งหลายเฮยสุกเกษมพองแผ้วยิ่งด้วยลาภาอันเจิญหาริพุนใจเจ้าเจดีย์พระนางจามเทวีโลกไว้หารอดเรื่องรังสีกวนกาเมืองเฮยมาอภิบาล
ขออยู่ด้วยสวัสดีอันเจิญปารมีธรรมครูบาเจ้าสิวิจัยจงมาภาพหมู่มารภายทั่วดาวปารมีธรรมครูบาเจ้าจงมาเนินมาอวบฟักรักษาแนวลูกศิษย์ได้อยู่สืบสร้างศาสนาอันเจิญติดเตฟ้าเทวดาเมืองบนจงมาอวยพรผลฮือศรัทธาท่านเจ้าตีปากันมาเป็นปั๊มเป็นตานสร้างปารมีธรรมเนื้อของได้กาดแก้วมวลหมู่พายยามอายุยืนยิ่งรวยวัดสาวันนะพองโสภาเลิศล้วนสุขายิ่งอัตตาทุกเมื่อยามเอ่ยพานกำลังทวนขอปราบได้หมู่ภายมารเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตสุอัญญามัญญังสัมโมทนิยังกะทังกะเทนเตสุลำดับธรรมเทศนามารอนสังกบัญยอดกันเดียนกฎหมายมีลำเลิศกันพระเสริฐด้วยตานปารมีเตนสอมังกวังคันติเยสุในเมื่อคันติยะตั้งสององค์อันยังพงเจียนจาสาธุการจมเจริญซึ่งของตาในกาลนั้นพระญาอินตาตนวิเศษก็หูแจ้งเหตุอรไทย
ว่าในวันวานีโสดเต้าผู้สร้างโพธิสมภารคือพระผู้บานเวสสันตรราชสองน้อยนาถเป็นตาลแก่พระมณาจารย์ด้วยง่ายแล้วก็ใจเป็นตาลแผ่นดินนานก็แม่ไว้วันกองฟ้ารวนร้องถึงพมอิตาลีในกาลบัดนี้จักยังมีผู้หนึ่งผู้ใดมีเชื้อชาติอันถอยจ้าเข้าไปสู่สำนักแห่งพระนราผู้มีบุญแล้วขอเอานางแก้วราชบัดทีผู้ประกอบไปด้วยอิทธิลังคณงามแง่มีวัดปฏิบัติแก่ผู้ตนละนอนตันสะปนอยู่ในแก้วกูดงเขียวแต่คนเดียวป่าไม้กันว่าได้นางนอนลาเจ้ามาดีจริงนำนางดีไปจากตนเจ้าหากมาวันนาบ่มีไผมาปถากด้วยลูกไม่มากหัวมันกวนกูตนอินตาผู้ภาพทรงสวรรค์ลงไปสู่ลมฟ้ากับกายเป็ดนาเป็นพรามเข้าสู่อารามแห่งพานสีเลิศแล้วขอเอานางแก้วราชมาทียังยอดตานปารมีอันยิ่งอันเต้าขอคอนคิงเอาแล้วกูบอกนางแก้วราชมาทีเป็นสาธานแก่ใจผู้ใดจะคืนนางแก้วราชมาทีแก่พระราศีดังเก่าเนียกาดแก้วแล้วเล่าก็ขึ้นสู่สวรรค์และน้ำพญาอินตารำเปิงดังนี้แล้วจึงเข้าสู่อารามตีในสนามไกอาวาสยามคืนมาแพ่งรันสมีภาสุสีเรื่องลาดวงกดเขายุคันดอนวันนั้นแลแน่ตามมาทางประกาศเสนโตสัทธาอาหาตโตรันติญานิวันสันเนสุริญาณามตังวันเนนาปันตนเนสังพิงกเวดูการาภิกขุตังนาเมื่อเสียงรอยที่และร่วงสายฟ้าปุ่งขึ้นแม่พระสุริญาภายแผดคืนเลือเรื่องปืนบนดินพญาเย็นตนวิเศษก็กายกับเป็ดเป็นพรามเข้ามาสู่ศาลางามแก้วกูเข้ามาสู่ภากฏหันแก่สองจอมทันนักแก่นเข้ามากายเมื่อปันธรรมยามมีกันอินตาสังกัพรามยืนอยู่แล้วสองนากังสองกษัตริย์ทละจริงได้จังขอเอานางราชบัดดีเหมือนดังพรามจูผู้เต้าก็กล่าวกำงาม
ว่างกันเจโนพนโตอนามายังกันเจปัทตาดังนี้ว่าพระบพิษเจ้าข้าทำข่าวไทยเจิงพันสีว่าความส่วนสดียังมีบ่ขาดอันจะลืมสภาวะอันหาทุกบ่ได้ยังมีแก่เต้าไทยอันจะรืออันยังเลี้ยงชีวิตตนไปอาสไลหัวมันและลูกไม้ก็ยังหาได้ปอฉันเหลือบและยุงบินใหญ่ๆยังบ่มาพบตอมไตตนงูสิ่งสนสดลาและจังลาเสือมีทั้งลาจะสีและเสือโคงกิ้วก้มโกงเสือเหลืองยังบ่มาเนืองแก่เจ้าอันนั่งอยู่เฝ้าภาวนานั้นจาเอวังวุเตในเมื่อพญาอินตาสังกะพราวกล่าวดังอันใดเบื้องบันพระมหาสันเจ้าจังบอกเล่าเจียนจากับอินตาสังกะพรามว่ากุศลันเจมโนพระเมอนามายังอันโดนามาดังนี้ดูราท่านพรามเฮามาอยู่ดงรามสุขยิ่งบ่อคอนขิงโรกาอันเฮาหาเลี้ยงตนได้ในป่าด้วยอันว่าเสวงหายังมูลาภาลามีมากหัวมันลูกไม้และหัวจ้าก็ปอชานสันดงตันในป่ามวลมูลาสอดอยู่เลือลายคือว่าจะเข็บลายแมงปองมีญะย่องสนอยเขาบอกก้อยตอมตนสัตว์ในไพรสุนป่ากวางคือแลจังเสือมีด้วยไม่ที่ก็เอื้อฝูงหมู่เนื้อจริงบ่แม่เบียดเบียนเฮาและนาท่านพระเมยพระมหาสันเจ้าสำแดงกายิกาสุขก็มีและนาพระตนแก้วเจเองสำแดงเจนตันสิ่งกระตุกอันมีสะหน่อยจริงกล่าวถ้อยว่าดุราท่านพรามเฮามาอยู่ดงรามป่าไม้พรำว่าได้7 เดือนนี่เสียเฮือนมาบวชตั้งทุกโตดอยู่ในดงนาวันวานี้นาเฮาหันพรามมาผู้หนึ่งแล้วบัดเนื้อนี้ก็มาหันแก่แก้วเล่าตวนสองสายละอองเพชรเพื่อแผ่วงามเงินเงี้ยวโสภามีถาถือไม้เต้าเหมือนข้าปุ่มเต่าสุกเหลืองนุ่งนางเสือเหลืองลายผ้าพ้อยต้านเอานุ่งห้อยดูงามและนางดูราตันพรามต้านจุงกินตามใจแต่ว่าอันก็มีหันและน้ำอันหนึ่งน้ำอันนี้นาใสก็แม่สายเย็นก็แม่เย็นจะจิวนางมาที่ตักติวเอามาจากขุนเขาและนาตาน
นเจ้าจากกับพามเท่านั้นแล้วตนนอกแก้วจึงทำเหตุอันมาว่าวันนี้นาดุราตันพรามต้านอาศัยจงกุลนันได้เป็นเหตุจริงแสวงเตดเขามาถึงศาลาเฮาอยู่ต้านเข้ามาสู่ดีงามเฮาได้จะทำต้านจุงกล่าวฮือหูข่าวอันมีแดดเติมอันทานสังโกเมื่อนั้นสังกับรามจักบอกอาการตามอันตนมาสู่ยังศาลาพระมหาสันเจ้าจิงกล่าวกาถาวายาถาวาริอาโหปุโลสัพพกาศลังนากิยาติธาริยังเมอันเจนต่อดังนี้ข้าแด่พระบาทข้าน้อยนาดก็จักปมาเปรียบด้วยสายสันธาแห่งพระมหาสันเจ้าอันลือตัวเต้าตรณีว่ายังมีนาทีตั้งหาอาจารย์เจ้าแสงเก่าสืบกันมาแม่หนึ่งจิว่ากงกายันกว้างกว้างกว่าตาตั้งลายมังกรลายวายแอนจ้างน้ำแล่นเป็นฟองป่าจมเนืองนองเก่าเกินกิ่งเต้นฟ้าฟื้นไปมาแม่หนึ่งจิว่ายมุนาสว่างไหลตาตั้งไก่มาฝูงป่าจมเนืองแน่นจะเคเล่นพาพ้อยนาคลายลอยวิ่งจรป่าฟ้าจริงเต้นเปล่าจมตาลแม่หนึ่งจิว่าอันจิรวดีงามฟองฟังป่าฟ้าหลังตามไหลตัวเปิงงามตุมตัวน้อยนมจมเจยแม่หนึ่งจิว่าสารภูเลยเดชละดาษน้ำฟองฟาดเนืองนานอุปมาดังอันเหมือนดังใสสัตตาแห่งพระมหาสัจเจ้าอันบ่หูขาดบัดเนื้อนี้ข้าน้อยนาดก็ว่าจักขอเอาอย่างนางราชบดีอันเป็นเมียดีแห่งเจ้าอันข้าเท่าเป็นคนจะลาหาคนจักมาปถักบ่ได้จริงเข้ามาสู่ป่าไม้ดงดอนขอพระผู้ทนเป็นเจ้าจงยินดูผู้เขาอันคมเต้าเข้ามาขอนิตวาอันในเมื่อนั้นพระนอจันสังกะพรามมาขอเอานางงามดังอันเบื้องบันพรามมหาสันเจ้าก็กล่าวว่าดุราพรามเมื่อวันนี้เราก็ฮือได้แล้วยังลูกแก้วทั้งสองเป็นตาลแก่พรามมานาจารย์ผู้หนึ่งวันนี้ตานก็มาขอนางแก้วราชบัดทียอดเปิงเปล่าบอกว่าจะขึ้นเฮาตนเดียวในกลางดงเขียวป่าไม้ดังเรืองเ
เอาก่อนจะคือนางแก่ตันนั้นจากกรรมอันนี้มหาสันเจ้าก็เต้าบอกกล่าวสักกรรมมันมีปิติสราบดูอาบในตนเป็นดังคนเข็นใจยากไร้หลอนหากได้คำปานว่าอันมีปิติมากหากได้คำเต็มโดงจักขอเอานางแก้วตาลแก่พรามเท่าอันคมเต้าเข้ามาขอวันนั้นแหละนะอัตตามหาสันตุส่วนเมื่อพระมหาสันเจ้าก็แม่กำเอาแขนนางละเจ้ามาทีว่าสรีคิงคอยเป็นตีฮักยิ่งเตรียมใจกูปีจักได้ตาแก่พรามปูเท่านั้นจะเพื่อแลกเอาญาณสัมปัญญุตัญญาไปเมื่อนาขอมาทีอย่าได้ตกต่ำจ้าอย่าได้มีใจไฟห้อยอันใดเตอะมาทีพระมหาสันเจ้าก็กำเอาแขนนางละเจ้ามาทีแล้วก็แก่พรามปู่เท่าก็แม่หยาดน้ำตีแผ่นดินนางก็แม่หวานกองฟ้ารวนร้องแผ่นดินดังก็มีวันนั้นแหละนะสังโกนเทวาอันว่าเต้าอินตานสังกะพามกันว่าได้นางราชมาทีมาแล้วพรามผู้เป็นแขกแก้วก็ยอตานว่าข้าแด่พระผู้บานเป็นเจ้าข้านี่เล่าบ่ใจคนสามัญหากเป็นสังกะพรามปากกินสองสวรรค์จันฟาดลุกแหล่งลามาขอเอานางละจะมาตีเพื่อให้พระมหาสัจเจ้าได้สมกรรมภาธนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าขอเอานางละจะมาทีนี้เล่าคืนถวายแก่พระมหาสัจเจ้าเพื่อไว้อุปถากรักษาก็มีวันนั้นแหละนะสังโฆพรามปู่เท่าก็มากับกายเป็ดเป็นหอเฮือนบินสู่อากาศก็มีหน่วยอากาศดังกล่าวมานี่แหละ
นันตุหนโตเตปัสสังฆายุฟังแล้วฟังแล้วเตปัดดาหมู่อันนักษาอยู่โกนแนเมืองเสื้อโตองเสื้อนาตาเสื้อวัดเสื้อบ้านแม่น้ำไฟเมืองเวียนญาณเจ้าผู้ครองเมืองหาริพุนชัยแห่งห้องวันนี้ขอเชิญมาพระมาพร้อมประการมาห่วมฟังธรรมบรรดาหมู่ป้อน้อยป้อนาศรัทธาวงวานปากันมาทวนหน้ามาสู่ยังวัดจางกรรมอันใสงามสวก็เพื่อว่าจักมาหนอปั๊มเป็นบุญอานิสงส์การตานบ่ได้เลิกลายหายสูญจากได้จูหนุนเมื่อเฮาละโลกไปหน้าเพื่อบอกเฮือได้ตกต่ำมาจะมีสวรรค์จันทร์ฟ้าเป็นที่บังเกิดเนื้อนายเปิ้นว่าเมืองสวรรค์มันมีความสุขเหลือหลายตามในธรรมไหลเก้ามาไหลไปเปิ้นได้พันนาไว้ดังเฮาขอศรัทธาพี่น้อง
อย่าได้ปากันประมาทลาสามันปั้มเป่งตานศีลภาวนาตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าความสุขกายสบายใจนั้นก็จะเกิดตัวมาศรัทธาตังที่ปากันมาฟังหนุนจงได้ปากันเข้าใจตั้งบุญตั้งศาสนาไว้บุพเจตนานั้นตั้งอกตั้งใจไว้ท่ามนจนะเจตนาขณะตานอย่าได้แปลงใจหนออัมปราภาคะเจตนามีใจยินดีในของตานที่ได้กระทำว่าธรรมะสามประการนี้ก็เปลี่ยนกระทำไปเตือนเล็กเตือนน้อยไปหลังเมื่อชีวิตของเฮาสุดจักได้ถึงสวรรค์และนิพพานและดีสังกาปะปังทิตังกิญญาสังวรนาวิเศษสังกบันปริเจตอันภาดัพพดาไปด้วยกาถาว่าได้43 บาทกาถาก็บังคมสมเร็จเสน่ห์หันทมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านพระอธิการธรรมดำรงจิรธรรมโมครับเจ้าอาวาสวัดครับสุมนารามหนองเหียงอำเภอเมืองลำปูนนะครับได้เมตตาเตศธรรมสักบันนะครับเป็นที่ละเมาเอาใจใส่ตั้งแต่นะครับเขาเรียกว่ากันลงนะครับเป็นกาบเก้าแล้วก็มาใส่กาบปายนะครับเป็นที่เอาอกเอาใจของบรรดาพ่อพี่น้องที่อยู่ที่จังกำก็ดีที่อยู่ตั้งบ้านก็ดีกับจากนี้ไปนะครับเจ้าภาพเนาะสถานีวิทยุ 99.00 เนี่ยเมืองลำปูนนะครับแล้วก็สถานีวิทยุ102.25 คนยองลำปูนบ้านห้องเป็นเจ้าภาพเรียนเชิญนิมนต์เนาะนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์
ประเคนถวายนะครับกับถวายกันเทศกันนี้นะครับซึ่งเป็นปีละกาปีไก่ด้วยกันเขาถวายเนอะสาธุสาธุสาธุกับใจฮับปอนจากท่านพระธิการดำรงเนอะนะครับกรรมกรรมปรารถนาของมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาตั้งหลายมีด้วยประการสันใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้าสมิจจันตุก็ขอกรรมกรรมปรารถนานั่นจุงปันอุดมโสมฤทธิจุเยื่องจุประการนั้นจุงจักมีอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายปิวินาสันตุจเตจะสาสปิติโยวิวัจจันตุสปะโรโกวินาสตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณเมตตาธรรมในท่านพระอธิการดำรงธีรธรรมโมนะครับเจ้าวาดวัดสุมนารามหนองเหียงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาสกบับหรือว่าสกบันนะครับ43 คาถาปีละกาปีไก่ปีเล่าจบลงไปแล้วนะครับศรัทธาเจ้าภาพก็ปราบปลื้มปิติซาบซึ้งถึงใจเนอะนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอถวายการต้อนรับท่านพระบัณฑิกานะครับชานรงค์จันทสโรนะครับเจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ท่านพระครูปลัดนะครับธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนะครับพระการที่นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์มัทนิกรรมนะครับจะเอามัดสีก่อนเนาะนะครับก็เอามัดสีก่อนนะครับช่วยกันยกขันไปเนอะนะครับที่เราไปยกสั่งขึ้นมาใส่ที่นี่นะครับกับสำหรับการมัดสีการทวนเก้านะครับคุณแม่จันสมนะครับจันทายะเนาะนะครับจากเชียงใหม่นะครับได้เป็นเจ้าภาพอันนี้เป็นปีปีวอกปีลิงนะครับปุจจาพระเจ้าธาตุปุ้นปวดเต้านครพนมปุ้นเนอนะครับอยู่ไกลแต่ว่านะครับเมตตานำในท่านอาจารย์นะครับพระบัณฑิกาชานรงค์จันทสโรเจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้ขึ้นแท่นธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยจะได้อาราธนาธรรมมัดสี90 คาถาก่อนทวนเก้าเป็นลำดับต่อไปมัดเตปะปังบาดนั้นก็มาถึงห้องเหตุมัดที่กันทวนเก้า
นางแม่ได้พลัดลูกเต้าลูกน้อยรำเรโรนนินอุบลนาอ่อนแม่ใดแต่ก่อนแม่ก็เอามาตั้งสลิดและเดจำปาสะบันงากิ่งคอมหอมรถยิ่งพร้อมตัวดอนทำนี่นาก็มาดูขอวิงวอนอาราธนาสวาตุเจ้าโนดนะใส่กาฝูงหมูพม่าแมงผู้เพิ่งอันติดกิ่งลำไม่บินชมรถกลิ่นโสระพีนางก็มาโศกีโศกเศร้าแถมแห่ลูกเต้านอสูงราจวนเวลามืดค่ำแล้วนางน้องแก้วก็ตาเอามอระนามาตีกาท90 บาทขออาราธนาสวาตุเจ้าได้เมตตาสวดระบำเพลงมีตังระบำตวงเนงน้องและกาบใครได้ยินตามสุภาพคือสระพันยังเล่นนะธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมา
ตั้งเจ้าสมณศรัทธาและมุนลาศรัทธาตังลาตังเด็กขายิ่งใจแถมลามแล้วแถวเท้าตีปากันมานั่งฟังธรรมนี้ก้อยโอสาเล่าฟังธรรมอานิสงส์การฟังเทศน์มหาญาติเวสสันดรมีมากนานาผู้ใดฟังธรรมมหาญาติแก้วแม้นว่าพัฒนาอันใดแล้วจากสมใจกูทำกันนี้เป็นทำกันทุนกันมี90พระกาถาเจอว่ากันมาที่นั้นแน่ฟังไว้เนิ่นเจ้ามีโลกมีแหลนนาจากสอนอยู่ท้อยหนอฟังกรรมอานิสงส์การฟังเทศน์มีมากแน่นาในการงานตั้งธรรมหลวงตีนี้
จางกรรมป่าสังละปูนเฮาอันนี้ต้านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทต้านเจ้าได้สืบสานมาทำกันนี้เป็นธรรมจาตาผู้ที่เกิดปีวอกปีลิงปีสันนั้นแน่ฟังไว้ดังอันแม่นว่าพัฒนาอันใดสมใจเจ้าโคคนวานแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปานาตังรัญญามหาปาทวิงอุณนันเตนตวาพระมานันสาปิญญาปุนเตสุทินเนโสญาวาพระมโลกาเองกาโกลาลังจะตังอโหสิลัมดำธรรมมาเตสันนามาถึงมันที่กันทวนเก่าอันพระพุทธเจ้าแหกเตสนามาส่วนว่าปัญญาสัมปัญโยตัญญาอันประเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าลำเลิศหากแผ่ทานนาเอาดังอันปิญญาปุนเตสุในเมื่อพัญญาเวสันตาลาตนแผ่นแผ่วอันประเสริฐเธอโลกแก้วเป็นตานแผ่นดินดานอันแน่สังขญาได้240,000ก็แม่ร้องกองไหววันไปแม่โกและหนเป็นอันหนึ่งอันเดียวแท้แลบต่อเต้าถึงพรหมโลกอโหสิก็เกิดมีปานเท่าวีไหววาวาดโดยอันลูกขังราชเป็นตานแก่พรามมานาจันผู้เท่าอันคมเต้าเข้ามาขอนั้นแลเทวดาตั้งหลายมวลหมู่อันทวนอยู่หิมา
แหบไผ่แห่งแก้วแก่นไทยสองสันเลหันพรามบุมตีจำกว่าเข้าแปะไม่ดงดันเตวันดามีหัวใจแปะดังจังแตกล้อนไหลและกังวลเป็นโกและหนมีแม่จริงออกปากยันจะพิว่านางมันที่หนุ่มเนาเข้าสู่แสและเมื่อยามวันหลอนบ่หันส่องโสพันปีน้องในแห่งห้องแสนนั่งผ่านยาก็จังได้แถมแห่เล่ากันนั่งหูข่าวว่าแพทย์ยาเจ้าลูกเต้าเป็นตันก็จังแล่นไปตามรอยตีนอันใหญ่น้อยข้าคอยแล่นไปหานางพญาก็จังได้ลำบากเศร้าเวยทุกยากเหลือใจเทวดาแผ่สลายกันดังนี้แล้วจริงบางคำเทวาบุญสามตนวิเศษว่าสู่เจ้าจงไปไก่กำเป็ดเป็นเนื้อนิดสามตัวมีรูปปังกว่าขังแคบญาเป็นดังจังกันแกบแต่ดีตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองยนต์เป้าแปบตัวการหยาบลือเลืองไปนั่นเลืองไฟฟังตันตีแรงนางบัดทีจังดันกิลีเตียวต้องยานางเต้ายองเตียวแม่เดเตอหันทาเตตัญโยเทวาบุญตาเทวาบุญสามตนสังสวาสก่อนรำเอาโอวาทปาลิญาแห่งเทวดาตั้งหลายมวลโมอันทวนโยหิมมาปานได้ยินเสียงแสนพิลาบสะอื้นแอบน้ำตากวนกาลุนาบ่อใจน้อยแห่งยอดซอยสองสันลีคือจะลีงามเลิศแล้วกำตังนางนอแก้วกันหาเทวดามีใจจมจืนเทวาบุญสามตนตื่นจมบานก่อมาเนรมินเป็นเนื้อจังคานสามสิ่งใหญ่ลำยิ่งเปิงกว่านังหัวปองกังแคบญาเป็นดังจังกันแกบแต่ดิลีมันที่เป็นขอส่วนนางมันที่เยาวายอดนางกานิ่งรอดกำฟันปูนัดสัจจันเป็นโตดฟันให้โสดแดนดิลีกวนโกมันที่แห่ได้ยังลูกไม้แล้วว่ามันกูจังปันเมื่อสู่ในแก้วกูแสนและรีบเติบนางมันที่มีตนอันสันล้อนไหลปันไปมาเจตนามาตาอยู่ใจใจนางก็ลองรำให้ไปมาเข้าโซแสลนยศยิ่งนางจริงปงทงลงกาเสาอันใส่ลูกไม้ห้อยแบไว้เพื่อจังชาน
นางก็แม่นเล็งหันพระนังทำตนป้อบ่ไหวนะล้อจันแจบ่หันซองพุทธาลูกแก้วนางมันที่แผ่นแถวก็สำร้องไห้ฐานานาใจน้ำตาไหลอาบนาพระโสภาให้เจ้าฟ้าพิตานบ่ปากจิ้มข้าเมื่อยามวันกันปอนไว้ที่คืนนี้เลยลุงสายฟ้าปุ้งลังลายข้าเตียงจังไตมรณะใจข้าขาดเป็นพี่เยี่ยมพอดีพวกเจ้าแต่พระเจ้าแหกจังหันบ่อยาจะเลนาอาถามหาสันโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็แม่กะนิ่งในใจว่านางมันเทนสันลีนอเนาฮักลูกเต้าเหลือขันแดดจังตันขาดโศกาหันแยบจังกำราบนางพญาให้สิ้นเนหาอันใหญ่จริงตันถอยใส่ลายกำว่ามึงนางจุงแม่นี้กูจังเก่าจีมึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจังปังจังดีเสียเถื่อนเพราะว่าจังปุกเพื่อนบ่มีไหลแก้วคนใจร่วมรู้เมียมีจูก็เพราะว่าผัวใจดีแรกสีจังนี่เสียดอยเพราะว่าดอยนั้นบ่มีหูเปียวแปกทำแปจังนี่เสียแนมเพราะว่าแนมนั้นบ่มีผู้ตมสลมจังนี่เสียคู่ก็เพราะว่าคู่นั้นบายนกจังนี่เสียต้นไม้ก็เพราะว่าต้นไม้นั้นบ่มีลูกหลวงลายแกว่งถ้าลายจังนี่เสียเหล่าเพราะว่าเสือคงเท่าไตเตียวจงแรกหงจังนี่เสียสละก็เพราะว่าสละนั้นบ่มีบัวแม่นิ่งจักนี่เสียโพก็เพราะว่าผัวขี้ไรหาเข้าของบ่ได้ยิ่งไรหากดูแควนเมียใกล้แกนแนงในเพราะว่าผัวบ่จ้างเบี้ยงใบคงควายคำโบราณคนตั้งหลายกล่าวไว้ก็แม้ได้แก่ตนกูนี่แหละนางเอ๋ยเพ่งข่าวเวดูราเพ่งโคตั้งหลายจังฟังนิยายอันเก่าอันจักเล่าห้องแห่งแนงมันที่แก่นไทยร้องรำให้พ่อเล็งหาก็บ่หันสองผู้แต่พี่น้องน้อยแห่งห้องอาสลมนางยอมือประนมพระแปดมรณะติ่งตายดินสายยันตั้งต้นปันเป็นพี่ยามนั้นพาราศีสายสันใจเจ้าปันไปมานางน้องแก้วเต้ามรณะจารเนตรน้ำตาตงสะสูส่วนพระเวสสันนนท
นแต้วก็รีบผุดลงไปยอหัวนางพญาขึ้นปาดไว้เนื้อตากให้รำรังเมียมิงเกิดโกสิงทานอมมาว่าโอ้ยที่กูนี่นะตายเสียแต่เล่นอว่าอันมาตายลำปีไว้ดีจากันแนงเมื่อตายในนาก้อนหลวงใหญ่กว้างกูปีจังแต่งสร้างวิมานปราสาทงามวิลาศบวรแต่งแม่เรือนนอนเนื้อแผ่นแทบต้องเต้นปันเท่าวีปองรู้จริงสันหลอดใส่ตรงสอดขันแขวงเจือเป็นวางตั้งหีดงามปันนีสุพันขาบานใบขันแนวนีดจังจางขีดไล่ลวงไล่ดังดอกเกี่ยวกอดมีเบอร์สอดบินตอมเศร้าขอมยอมมันผ่าดำโดยแก้วเรืองแหลมโดยคำแดงปองไปแสงด้วยโกดงามสละโลดลังสีผ้าดำมันนี้ตั้งแต่งตั้งที่แจงจัดตุลารูปนางฟ้าหยาดกังหาเป็นธรรมานดังนี้แล้วกูปีจังแต่งไฟมาแก้วแล่นตามดินท้องป่าบินเลี้ยวเล่นบอกไฟรูปจังแสนเสียงค้างบอกไฟรูปงัวไผ่เสียงส่งบอกไฟรูปไฟจงจำบนบอกไฟรูปแลดยนต์ป่าเปิบเล่นพาเปิบด้วยกันเป็นธรรมานดังนี้แล้วไฟมังแก้วแยกเป็นไฟเขียวติดจอฟ้าปานดังกาจังบินบนลมเกี่ยวก้อยปั่นเก้าแป่นดังจากแม่ยกเอาห่อพระศาสเจ้าห่อพระศาสนาเก้าแม่ห่อเหินมือบนกะตำกันสันนี้แล้วจริงจังเป็นโบราณนั้นทรงสร้างการนั่งพญามาแต่ก่อนเล่นนาใส่ใจปีเฮย
โกปีผู้เป็นผัวจริงแมงก้มหัวเรียกร้องว่าแซมสิมซองนางว่าลูกก็ลูกแม่เตะเมียยิงสามแต่ควรนั่งจะไปละดงนาเถื่อนทองขวัญนางอย่าไปละผัดเดชนาแดนดดอยขวัญเจ้าอย่าไปอยู่แปดตั้งป่ามันและนอแปะกอแดนดงดอยหินแน่ลืบแน่นขวัญนางอย่าไปกัดกังแก้แม่เมาโกปีผู้เป็นผู้จักอยู่กับไผเนินได้การบ่หันแน่นางน้องไทยจากอยู่จะได้ดีแต่เจ้าก็เอาน้ำต้นกันตีมาหล่อเมียน้อยนอแสใจน้ำก็แม่สายลูกนามาเทกามก็ได้สติตื่นคืนมาอันธามหาสันโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็บอกแก่นางนอนเอาราชมัทธีแต่มันมีแต่ก้าวแต่พระราชเจ้าหากโอยตันหิติวุตาปกา
องค์เจ้าเป็นที่เพิ่งก่อนสิ่งนั้นจากแล้วสมดังกำแพทนาแก่มุนละศรัทธายิ่งใจหนุ่มเท่าที่แปกันมานั่งฟังธรรมนี้แล้วจุงได้สมใจเจ้าโกโคคนขอสัทธาปะเมปิจุงได้โกศเหมือนกันจุคนใหญ่น้อยบัดนี้อัตแม่มอนจากว่าลงวันเลนะมันทีปัมปังนิทิตังขีญาสังวันนันนาวิเศษจาห้องเหตุยังบัดที่กันพันเก่าอันแผดดำแผดดาไปโดยกาว่าได้เก้าสิประกาศนิทิตาก็บังกมสมเร็จแสดงอันทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับบัดนี้กันบัดสีทวนเก่านะครับปริปุณังนิธิตังจบลงแล้วเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระบัยดิกาชันนรงค์จันทสโรเจ้าอาวาสวัดตุ้งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเจ้าภาพนะครับอันมีนะครับแม่จันสมเนาะแม่จันสมจันทายะนะครับเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพเนอะนะครับใครเป็นตัวแทนเข้าไปถวายก็เข้าไปกินกับเนอะครับช่วยกันเข้าไปประเคนถวายกันเตดกันทนเก้ามัดสีเนอะครับช่วยกันเข้าไปถวายเนอะอ้าวสาธุสาธุสาธุต่อไปฮับปอนจากท่านอาจารย์บัยดิกาชันนรงค์จันทสโรเนอร์ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องตั้งอกตั้งใจฮับปอนกันติ
เก้ามีชื่อว่าธรรมที90พระคาถาตั้งอกตั้งใจฮับปอนเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายเหตุว่าเป็นวันตั้งธรรมหลวงฟังเทศมหาจาตุเวสสันดรจาโดกของวัดจังกำมอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนวัดสนีแต่ดีลีบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าอาวาสวัดจังกำมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพร้อมโดยอันเตวสิทธิโยมจุตนจุองค์โหนแห่งห้องไปนอกไม่มีคณะศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาคณะศรัทธาสันนิบาตดันเข้าจุหนุ่มเท่ายิงใจที่พร้อมเจกันตกแต่งน้อมนำมายังดอกไม้ถูกเทียนจตุปัจจัยไตรยตานเครื่องปูจากันเตศมาถวายเป็นตานปูจาพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุเวสสันดรจาโดกกันทวนเก้ามีชื่อว่าธรรมทีสืบโหราชตาประจำปีเกิดบัดนี้ก็เป็นติบัวละมวลเรียบร้อยแล้วแม่นบักกรรมมักกรรมภาธนาของท่านเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาไม่ด้วยภาการสันใดดังอันก็ดีก็ของปันอุดมสมสราบุตรีไปจนอย่างจุภการเพื่อได้อยู่กินอยู่ตานอยู่ดูแลคำจูปูจายังถาวรพุทธศาสนาขององค์สลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจิราการอันยืนยาวนานนับนันจุงจักมีใจยตุภวังใจยมังกัลังใจยะโสธีภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานะกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีละกัมมังนิปานาปัจจโยโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมาทะเมมายากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุกับกล่าวกับผมนะครับกราบนมัสการขอบเมตตาขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระบัยดิกาชาณรงค์จันทสโรหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่องค์ธรรมกถึกกันมัจีกันทวนเก่าอนุโมทนาสาธุกับบุญของแม่กองคำขอดใจเนอะนะครับพระเจ้าแม่จันสมจันทายะนะครับนะครับจันยาทะนะครับจากเชียงใหม่ที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็พี่น้องศรัทธาเฮาทุกคนทุกท่านเนอะนะครับจากนี้ไปนะครับเราจะได้ฟังกันกุมารนะครับกันกุมารซึ่งเป็นกันที่8พระคุณเจ้าท่านพระครูปลัดทีนวัตรนะครับญาณสิทธิวาทีเรียกว่านักเทศสามเณรธรรมะทองโอ้ดังมาตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วนะครับวันนี้ได้เมตตามาแสดงนะครับทำกุมารบันกันท่วน8มี101คาถาสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่หรือว่าปีแปะหรือว่าปีเม็ดนะครับพระธาตุเจ้าโดยสุเทพเฮานี่เป็นที่จังที่เปิ้งนะเป็นที่ตัวเปิ้งนะครับวันนี้ก็แม่กองคำขอดใจนะครับบ้านแม่กุ้งบกสันปะตองเนอเป็นเจ้าภาพนะครับ
จะได้นิมนต์เมตตาในท่านพระครูปลัดนะครับธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนะครับเอาละเนอหมู่เราตั้งใจสดับตรับฟังธรรมะของดีเสียงดีแห่งท่านหนึ่งนะครับลูกฟุกนี่แหละนะลูกพระฟุกนะครับหรือว่าครูปลัดธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีนะครับกุมาลบานนาอันว่ากุมาลบันกันใหญ่กว้างปางมือพระเจ้าจังก็มาฮือลูกฮักเป็นตาแผ่นดินแดนก็มาไหววันก่อนฟ้าก็มารู้อยู่เนื้อนานเวทสันตราตาก็ตอดพระเนตรเล็งหาสัพพัญญูตัญแยนเลิศแล้วพระก็มากำเอาสองแขนลูกแก้วถวายตอดนาเตตานส่วนว่าสองโกก็มาสะอึกอื่นให้คือเติงแห่แม่ออกไทยที่ไปป่าไปตามาเมื่อแม่จากไปป่าแม่ก็มาสั่งพ่อไว้ว่าอย่าได้ลาสาพ่อก็มาหับปากแม่มาที่ราว่าโอ้ดังอีมาบัดเดียวนี้
ได้ว่าลูกหักเป็นตาลขอนิมนต์ลูกศิษย์พระผู้บานตนปิ่นเกล้าเทศนาแล้วนักกาละบัดนี้แดดทลาธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาเจนหาลิปนใจเจ้าเจพระนางจะมาเทวีโลกไว้พาลอดเลือลางสีกวนกะเวียงเนอจงมาอภิบาลกายอยู่ด้วยสุวัสดี นะมามิสิลาสะวันตาใส่เก้าไว้ประติรัตนทลายแก้วเจ้าสิงสาองค์อาจเฮิดแล้วสมความผาสเปื่อมนุษย์ยิ่งใจใหญ่น้อยได้กุศลพรลาบุญขออันเจิญเทวดาเจ้าตั้งหลาย
กับศรัทธาว่าอันที่ได้ประการมานั่งฟังธรรมมหาญาติเวสสันดรในวันนี้นะขอเฮ้อมีโจกมีใจวันแน่นะเลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจักโกเปงะโจตันตัมปะเสนังกะเดตัมมังเกนะกะตวะยะวันจันโตลัสสะโปกะลานิเตลังปันตวะจินเตสิลัมดัมธรรมติสนะมาถึงอาธรรมกุมาลาบันกันตนเปนันโปเตสันเจ้าแควจำไม่บอกไว้ว่าเป็นควันแควนใหญ่ส่วนจูจากกับพระมันก็เดียวไตด้วยหอนทางงานบ่อใหญ่งานเจ้าอาจุนตาละสีใส่หากบอกเสียงหนทางเต่านั้นเลวมันก็ไปโลดไปถึงกลางฝั่งตะวังปูโกรานีงานมีสิแจงจะตุลาเสมอกันมันจริงลำเปิงวางอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นการงานคำแต่วันโดนตามลำโดยไปแล้วส่วนว่านังแก้วราชมาเดงานเป็นแม่ทรงสนีก็จะเอาลูกไม้มาส่งองค์ศาลาจันเลในวันลุนลงเจ้างานว่านางนอนเอาราชมาเดเข้ากว่าดันป่าไม้ดงไกลกูจังเข้าไปสู่ในแก้วกูศาลาพระเวสสันดรก็จังวอนของเอาลูกแก้วกันได้แล้วจากปานิกแต่งงานนางราชมาเดหมอทันมาหลอนกูจังนำส่องโยนปันนีจันเลพรมขานิงอาเจ้าว่าสันนิเลวก็ขึ้นไปสู่เงิมโดยก็อยู่พรำเท่าปูนนอนดานนินป่ามุงมูลเป็นสูงอื่นกลางคืนเหมือนนั้นเลต่างปานาละเตียงเยาว่ามาเตสูเป็นนังในกลางคืนมันโลนางแก้วโยเตดานอนในศาลากับลูกน้อยเมื่อดึงข้าคอยว่ากลางคืน
เหมือนมีเข้ามาสู่กุฏิกากานุ่งผ้ายอมผ้าสองผืนผืนหนึ่งนุ่งสบายไปในผืนหนึ่งสบายไปนอกตาดอกไม้แดงทั้งสองหูยาหยามือถือดาบเลื่อมแก่นตาเข้ามาสู่ศาลานั่งแล้วก็มากำลาบนั่งแก้วราชมาเตยาเมาเกสีหมวดเก่าจางเอาเจ้าเต้านอนไงฝันว่ามันควางเอาตาทั้งสองแห่งนั่งเต้าแล้วมันก็ตาเนาแขนทั้งสองแห่งนางนี้กว่าโยกวานพางวางอกมันปองโจเงาหัวใจนางผู้ประเสริฐนางร้องไห้เกิดติ่งตายมันก็ถึงเอาวัตถุทางงานแล้วยามมือเลือนางเต้าว่าได้แล้วมันก็หายโยเงาแค่นางติ้วกว่าเขาป่าไม้ไปปันจะเลสาปะปุนจินตัวนางมาเตยาลำบ่ตันจืนนางก็ตื่นกาจังฝันเหตุบอกเคยหันฝันหลากนางก็มาทุกข์ใจมากนักหนาไผ่จังมาเก่าแก่เงินรู้ดินแต่แก่กูนางดังกูมาพิจารณาโลถึงเจ้ายอดเวสันโดนกวนนี้บ่มีเลนังขานิงอาหาเจ้าวาสันนิเลวนังก็ห่มผ้าลูกแก้วทั้งสองไปแล้วก็ไปสู่พระเวสสันดรเวียงยามสางัดเตียงกลางคืนนางก็ไปยืนตีต่อยเป็นประตูสาลาดังกาโกกากาเป็นเสียงอันดังเตนักหนาแปลงกาสตาลาโยนยิงดาวจริงเป็นจาลานาดูยังอาการเสียงต่อยว่าไปมาต่อยประตูสาลากูนิจาจางว่าพี่ก่อนลังว่าต่อยไปบนพี่จากดาวยามเมื่อเข้าสู่ศาลาจากว่าคนก่อนลังว่าต่อยทำกลางสันติละชันก่อนลังว่าต่อยไปลุมนางก็มาขานิงานลุเมื่อนานประตูสะพนตอนย้อนยิงจริงทำว่าไผ่มาต่อยเป็นประตูกูสาลานิจาเปจากดาวยามเมื่อเข้ามาสู่ศาลานิจาเมื่อนั้นนางมาตีจึงกล่าวว่าข้ามาตีมาและพระโยปันเตงัมมากังมานันประสันตาลสิกราวันดุลานาจามาติกุเปกรรมกาติกาตรงอย่างมึงนางจุงจำเอาบ้านนี้นางปล่อยเข้ามาสู่ศาลา
ธิกาเสียเร็วนางแก้วก่อจังมาเมื่อนานนางมาเตจริงเล่าว่ายังนิมิตเก่ากำฝันซึ่งพระจอมทำนางเก่าพระบาทเจ้าท่านฟังดูเมื่อนั้นเลยเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก่อนถึงเอานิมิตคำฝันนั้นมาเป็นจารณะรู้ด้วยพระญาณแห่งตนเต้าก็มาขานิงานดูนี่และนานี้และนางขอมหามูลสถาตันเจ้าจุงโกยโอใจหนอฟังไปวันนั้นแลนางยกมือ10 นิ้วตั้งวางกิ้วกายเกษาอาหังวันตาติรัตนาแก้วเจ้าขอความนอบน้อมคารวะธรรมนี้จงปรากฏมีแก่พุทธปิมปาสารูปตึงองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่และองค์น้อยทะปนาตั้งไว้ยังวัดยังกรรมปาสางละปูนตัตตินีน้อมกราบถวายความเคารพปุจจาเมตตาปรมีธรรมของหลวงพ่อพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาธรรม 8เจ้าวาดวัดยังกรรมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกพร้อมทั้งพระสงฆ์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีให้ปรากฏมีแก่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ณขณะนี้ทางคลื่นสถานีวิทยุอยู่ก็ดี Facebook ไลฟ์อยู่ก็ดีพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ในมหาศาลานี้ก็ดีวันนี้หลวงพ่อเมตตาก็เป็นปีแรกได้ให้โอกาสลูกตุอัตมภาพพระครูปรัตถินวัดญาณสิทธิวาทีสำนักวัดโลกโมลีตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ดูแลวัดยางกวงจอมสิริปุรินามหนังรั่วตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุเวสสันดรกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็จะได้ปรารภความถึงเนื้อธรรมลำดับลำดาธรรมเทศนาไล่มาถึงกันที่8กันที่9มันก็เป็นกันมันก็ฟังเอาด้วยสติญาติโยมท่านทั้งหลายเพราะว่าตะกี้กันที่9ติดไปแล้วตะกี้ก็กล่าวถึงพระแม่มัททีจะต้องมาสลบเต่าตังยืนด้วยเหตุว่าอะไรลูกน้อยแต่มันเหมือนย้อนจากกันที่9ตะกี้มากันที่8นี่หันน้อยนึงญาติโยมท่านทั้งหลายมากันที่8ก็ด้วยเหตุว่ากันนี้ก็เท่าความให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมได้เข้าใจฟังว่าพระเวสสันดรเจ้ากำลังบำเพ็ญพจน์อยู่ในเขาวงกฏปปตกิรีและในระหว่างนี้ญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายปุพามเท่าชูชกกับลูกเมืองกลิงกันละตามกรรมของพระนางซึ่งก็ถือว่าเป็นเมียหนุ่มเมียสาวชื่อว่านางอมิตดาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายว่าโอ้ถ้าปู่พามเคยเฮาอยู่นี่
ก็ไปขอกันหาจารีกับพระเวสสันดรปุ้นเตอปุ้นอยู่เขาวงกฏพระปตกิรีได้ยินว่าเปิ้นกินเปิ้นตาลให้ได้โมดมีหัวใจของพระโพธิสัตว์แค่ได้อย่างไปเอาก็ทราบว่าแกนี่มีลูกอยู่2 คนชื่อว่ากันหาและจารีก็ขอปีนั้นไปเอามาเป็นตาสีตาสาดช่วยน้องพองเตอผู้หามเท่าได้ยินกรรมเมียสาวอย่างนั้นก็มีใจกล้าแกร่งเดินตางเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยมาจนถึงอาสมอันเป็นบรมนิเวศด้วยเหตุนี้เองญาติโยมท่านทั้งหลายด้วยเหตุนี้เองตกกลางคืนพระแม่มัททีจึงฝันนะฝันว่ามีคนห่างใหญ่สีผิวดำทะลงผ้าแดงทัดดอกแดงตึง2 หูในมือนี่ถือมีดเข้ามาตยมายับเอาตัวแม่มัททีตัดเอายังแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ควักเอายังหัวอกจกเอายังหัวระไทยนายเนตรทั้ง2 ข้างก็ควักเอาไปแล่นเข้าสู่ป่าจึงเป็นนิมิตกรรมฝันร้ายให้เกิดแก่พระแม่มัททีพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเจ้าแจ้งมาแม่มัททีลุกขึ้นมาแล้วปฏิบัติทำหน้าที่ของตนแล้วก็เข้าสู่ป่าตามปกติวิสัยที่แม่จะต้องไปหาเข้าของมาให้ลูกอันเป็นของคบของฉันทั้งนี้ในระหว่างที่เข้าสู่ป่าก็ปรากฏว่าปู่พราหมณ์หินชาตินี้มันก็ล่วงรู้ว่าแม่มันอยู่นี่จะเอาลูกมาได้การว่าแม่มัททีเข้าป่าก็ได้จังหวะที่ปู่พราหมณ์เข้าสู่อาสมเพื่อไปขอลูกกับพระเวสสันดรพระเวสสันดรประทับนั่งอยู่รอด้วยล่วงรู้แต่ตะคืนแล้วว่าจะมีหินชาติพราหมณ์เท่ามาขอลูกทั้ง2ไปเป็นข้าใจพระเวสสันดรก็นั่งรอด้วยความสบายใจเกิดกำลังใจที่ชุ่มชื่นหวังจะได้ฮื้อตานอันยิ่งใหญ่เรียกว่าปิยปุตตทานทานก็คือการฮื้อลูกอันเป็นที่รักอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจที่สูงญาติโยมท่านทั้งหลายกำลังใจของพระโพธิสัตว์กับกำลังใจของปุถุชนเฮามันต่างกันนักท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์นี่มีกำลังใจมากยอมทุกอย่างยอมเสียสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะยอมเสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมล่วงรู้ว่าการฮื้อตานในคราวครั้งนี้อันเป็นมหาทานจะนำพาพระองค์นั้นให้ถึงบารมีอันแก่กล้าเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าจะได้เป็นเรือสำเภาใบใหญ่นำสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงข้ามพ้นโอกะสงสารโลกอันวิงวอนนี้ในเหตุนี้ญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายเมื่อพระเวสสันดรนั่งท่าหันปู่พราหมณ์มาถึงอาสมก็กล่าวทักทายด้วยกรรมดีปู่พราหมณ์นี่ก็บรีรอให้ช่วงช้าญาติโยมท่านทั้งหลายรีบถามขอเอากันหาจารีลูกเต้าทั้ง2พระเวสสันดรก็ซ้อหาว่าลูกไปไหนที่ไหนตั้งใดกันหาจารีไปลบซ่อนอยู่ในสระบกกรณีก็ไปอู้กล่าวว่าลูกเอ๋ยออกมาเตลูกปะมาช่วยป่อกรรมมาช่วยป่อกรรมลูกเอ๋ยป่อจะตั้งเรือสำเภาใบนี้เป็นสำเภาใบใหญ่จำจะต้องได้ลูกทั้ง2นี้เป็นเจือกใหญ่ขึงใบสำเภาไว้เพราะฉะนั้นขอลูกทั้ง2มีจิตใจมั่นคงได้เป็นส่วนหนึ่งในมหาทานครั้งนี้แก่ป่อเตอลูกทั้ง2ได้ยินอย่างอั้นก็ฟังกำป่อปากันพุทธจากสระบกกรณีหนีปู่พราหมณ์ปาก็ขึ้นมาพระเวสสันดรก็โอ้กระปู่พราหมณ์มาพราหมณ์เหยกำเดียวก่อนนอดรอแม่มปิกมาก่อนบ่นั่งขี้ข้าวกินปลานั่งให้สบายใจสบายกายก่อนเตอะปู่พราหมณ์ก็รีบกล่าวแก่พระเวสสันดรว่าบัดได้อันการรอแม่ของลูกมาเฮ้อนี่เป็นเรื่องที่ยากท่านเหยอันท่านจะเฮ้อตานก็เฮ้อตานแต่ตานว่าอย่ามันรอหั่นรอนี่เนี่ย
กล่าวบริภาคตำหนิพระเวสสันดรบ่สมควรจะมารอเวลานี้แหละเป็นเวลาที่ดีที่สุดกันท่านจะฮื้อตานก็ฮื้อเลยจะมารีรอนี่หยังท่านนี่บอกโหแม่กับลูกเปรียบขี้หมูกกับหูดังเจ้าออกจากกันนี่เป็นของยากถ้าจะมารอพระแม่มาทีมาเนี่ยหวังกับการฮื้อตานครั้งนี้จะสำเร็จบัดได้เอามาบัดเดียวนี้กล่าวตำหนิพระเวสสันดรครับพระเวสสันดรก็จำใจฮื้อก็ฮื้อเอาไปก็เอาไปปู่พามนี่แกก็เสียมารยาทว่าการหาจารีเกิดปริวิตกเวทนาลำให้หน้าที่จะปลอบใจจนหน้าปอบคือพระเวสสันดรแกก็มาทำจกไม่ไหวมาเคี่ยนมาฟาดมาตีสองพระกุมารเสียเสมือนนะดังเป็นขี้ข้าไต่เรือนถุนนะต่อหน้าปอบคือพระเวสสันดรพระเวสสันดรหันดังอันญาติโยมท่านทั้งหลายโหถ้าว่าข้านี่แบบปั๊มเป่งทำบารมีนี่จะจกเอามีดนี่กุดเอาหัวปู่พามนี่คือมันสิ้นซากไปเนี่ยมากระทำการย่ำยีจิตใจแต่คิดบ่ได้ทำคิดอีบ่ได้ญาติโยมท่านทั้งหลายมันคิดอีบ่ได้แต่ว่าบ่ได้ทำสุดท้ายก็ปล่อยให้ปู่พามเอาลูกทั้งสองไปอันนี้ในระหว่างที่เดินพระนัสเดินจะออกป่ากันหาจารีก็มาให้อ้อนโอ้ยพามเหยก็ก่อยไปถ้าจะไปเคี่ยนจะไปตีกันนักล้ำนะมันเจ็บนะกันหาจารีว่าอย่างใดกันแล้วขออย่างใดกันแล้วให้กันแล้วอย่างใดกันแล้วผู้พามนี่เป็นสนใจอย่างสักอย่างท่านทั้งหลายนี่ก็ด้วยว่ากรรมทุกอย่างล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้นทำการกุมารนี่เฮาท่านทั้งหลายจะหูนัยยะอย่างพ่องฟังให้ดีได้หูความรักของคนเป็นป่อได้รู้กำลังใจของพระโพธิสัตว์กำลังใจของเฮาท่านทั้งหลายฟังอย่างอี้เนี่ยลูกตู้เชื่อกันว่าญาติโยมทุกคนทุกท่านก็คิดว่าพระเวสสันดรนี้นะยังมาเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างอันลูกแต่ออกจากนะการกำเนิดของตนก็ยังฮื้อตามได้แสดงว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวคนปุถุชนฟังก็จะคิดแบบนั้นที่จริงปัจจัยกำลังใจมันต่างกันพระโพธิสัตว์ได้ฮื้อตามได้หมดแม้แต่เลือดแต่เนื้อของเปิ้นเพราะฉะนั้นลูกของเปิ้นยายจะฮื้อบ่ได้เมียของเปิ้นยายจะฮื้อบ่ได้ญาติโยมท่านทั้งหลายนี้ได้หูการฮื้อตามของพระเวสสันดรในครั้งนี้เปิ้นสุดเฉลียวฉลาดจะตายจะบอกเปิ้นหูว่าลูกทั้งสองอยู่ในป่ากินอย่างก็พอได้สะดวกปู่พามมาก็ดีแล้วจะได้ฝากปู่พามเอาปิกโตยเพราะว่าก่อนที่จะให้ปู่พามเอาลูกทั้งสองปิกก็บอกว่าปู่พามลูกทั้งสองนี่มีกาไทยเนอะถ้าสู่ใครสุขสบายในจากนี้ก็ไปไทยกับพระเจ้าปู่กรุงสนใจพุ่นเตอะจ้าง100ม้า100เนี่ยตามที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้หันคน100คนใจ100คนยิง100ถ้าถามว่าปู่พามมันจะเอาละอ่อนไปเลี้ยงเพื่อเปลืองข้าวสุกนี่อย่างมันก็ไปแลกกับทรัพย์สินเงินทองความสะดวกสบายนี่คือความเฉลียวฉลาดที่ไผ่บอกโอ้ญาติโยมท่านทั้งหลายนี่เป็นความรักของพ่อโดยแท้เนี่ยได้คติได้หูถึงความรักของพ่อได้หูใจของพระบรมโพธิสัตว์และได้หูเรื่องกฎแห่งกรรมการที่คนเรามาพบมาพานมาเจอกันนี้หาใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นบุญนำกรรมแต่งปู่พามนี่มันบ่เคยหันการหาจารีเสื้อเตื้อมันยังบ่เอ็นดูละอ่อนยายมันถึงโจกไหวเข้ามาเคี่ยนมาตีก็ด้วยแสดงถึงกฎแห่งกรรมว่าคราวอดีตชาติการหาจารีเป็นละอ่อนเลี้ยงควายมันเคี่ยนมันตีควายญาติโยมท่านทั้งหลายเพื่อได้เจ็บเพื่อได้ไหมผลกรรมตีควายในคราวครั้งนั้นมาเกิดเป็นปู่พามชูโชคท่านทั้งหลายหันก็คนเฮาบ่เคยปะกันสักเตื้อมันสะแม่งตากันนี่มันตึงจังนะอีนี่มันน่าจังนะเนาะเคยกับญาติโยมท่านทั้งหลายบางทีเฮาบ่เคยได้พานได้พบกันปะกันฮักกันนะ
เป็นอดีตทั้งสิ้นญาติโยมทุกท่านกันหาจารีเคยบุบเคยตีควายตัวนั้นนะวิบากกรรมมาพานพบเพื่อเจอกันในจากนี้ปู่พามมีกำลังมากกว่าได้ท่าได้ทีกระจกไหวมาเคี่ยนตีกันหาจารีต่อนี่ได้รู้ผลของวิบากบุคคลหวานเพื่อเช่นไรย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นดังนั้นพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายธรรมเตศกันนี้เนื้อธรรมมหาจาตุกันท่วนแปดก็ดังที่ลูกตู้อัตมภาพได้วิสัชนามาทั้งหมดทั้งนี้ขอพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้มีจิตเจตนาตั้งใจก็จะได้กาปายและจะได้ลงธรรมจึงขอประกาศนโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหลวงพ่อพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทหลวงพ่อเจ้าวาดวัดจังกำตลอดจนถึงญาติโยมพ่อแม่ศรัทธาทุกคนทุกท่านโดยกุมารบานกานาไอกว้างปางมือพระเจ้าอาจารย์เหมือนนั้นจะเลีกันก็มาลองลำให้เมื่อภัยมาถูกต้องแก่สัตว์ผู้คองซึ่งโลกีน้ำตากุมารทั้งสองปีน้องก็มาไหลตกต้องเหนือหลังตีนพระผู้บานอาบย้อยน้ำตาแห่งสองอ่อนน้อยกุมารพระผู้บานผ่านเขาอันว่าน้ำตาแห่งพระมหาสัจเจ้าอันลักลูกเต้าหนอสองคนขอมาโนโมตานาบุญกับพ่อแม่ศรัทธาตั้งหลายขอเฮมีโจกมีใจขอปันมาแม่น่ะจักหาของปันได้ดูตั้งเกณฑ์ดูตั้งใจดูตั้งได้เป็นนะตานขอแม่ศรัทธาจงมีความสุขกายสบายใจเหมือนกันจุดหนอใจยิ่งวันนั้นเล่นปังเนติตัง
ขีญาสังวนาวิเศษจาหงเหตุยังกุมาละบันกันดนเป็ดอันปาดาปาดาไปโดยกาถาว่าได้101ประกาศก็บังกรมสมเลศสันเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระครูปลัดธินวัตรญาณสิทธิวาทีหรือว่าตุลูกฟลุกเนาะนะครับสำนักวัดโลกโมลีได้แสดงพระธรรมเทศนากุมารบันกันท่วน801พระคาถาคนที่เกิดปีแปะนะครับหรือว่ามะแมหรือว่าเม็ดเนาะนะครับโดยแม่กองคำขอดใจบ้านแม่กุ้งบกนะครับสันปะตองเป็นเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญแม่แสงล่าสมนาศักดิ์นะครับกับแม่ฟองทองคำที่วงคำเข้าน้อมถวายกันเต้ตึงกู้เนอะนะครับเรียนเชิญทั้งคู่เลยนะครับสองท่านนี้เป็นอยู่เสาหินสีบัวบานนะครับต่อเจ้าท่านเอกพลมาเตดไว้ละโมเฮาสาธุเนื้อขณะที่แม่สองท่านนะครับได้น้อมถวายกันเตดกุมารบันนะครับสาธุสาธุสาธุต่อไปครับพรจากท่านพระครูปลัดธินวัตรเนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานะกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีละกัมมังนาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอปาระทังคัมมาทัมเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทมินากะตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกัมประธานอบต.มะกอกป่าซางและก็ศรัทธาสาธุชนนะครับทุกคนทุกท่านนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูปลัดนะครับธินวัตรญาณสิทธิวาทีที่ได้เมตตามาแสดงพระธรรมเทศนากุมารบันกันท่วน8นะครับ101พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่เสร็จไปเรียบร้อยอนุโมทนาสาธุกับคุณแม่กองคำขอดใจแม่เจ้าภาพกับบ้านแม่กุ้งบกสันปะตองพร้อมกับอนุโมทนากับแม่แสงล่าสมณศักดิ์และกับแม่ทองคำที่วงคำแล้วก็แม่แดงด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุเน้อนะครับขออนุโมทนาสาธุเน้อขโยมวัดโลกโมลีเนาะ
กราบนมัสการขอบพระคุณขอให้ท่านพระครูปลัดได้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยถึงที่จุดหมายปลายทางนโมทนาสาธุตอนนี้ก็ฟังเพลงแห่ไปก่อนชั่วคราวเนอะนะครับเอาดีเจเปิดเพลงก่อนรอท่านปริญญาหรือว่าวัดยางคามกับพระจะมานะครับก็ดีเจเปิดเพลงกันเนอะนะครับเชิญครับนิมนต์หลวงพ่อมาแล้วนะครับต้องได้รอละกับไวสากับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพระครูสถาพรพันรังสีเนาะนะครับพ่อเจ้าคณะตำบลยางคามเจ้าวัดใหม่พัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับปิดได้ละนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้หลวงพ่อวัดยางคามมาเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลยางคามนะครับวัดใหม่พัฒนาพระครูสถาพรพันรังสีนะครับเมตตาเดินทางมาถึงแล้วก็นั่งแต้นธรรมาสจะเทศธรรมนะครับกันที่12นะครับชคติหรือว่าชกษัตริย์36คาถาสำหรับคนที่เกิดปีกุลปีหมูปีไก่หรือว่าปีจ้างก็ได้เนอะนะครับอันนี้พระธาตุเจ้าดอยตุงแม่สายเนอะเขตน้ำลึกนะครับเขตน้ำลึกสุดเขตเมืองไทยประเทศไทยทางเหนือเนาะนะครับสกตินะครับ36คาถาจะเริ่มณบัดนี้สักกะปะปังบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุสักกติกันรายเรื่องบอดเศร้า6 เต้าจึงประสบการณ์2 กุมารงามแง่ลุ่นเข้าสู่แม่มัทที
นางเทวีโตนแม่หันลูกแก้วแต่ไกลมานางพญาก็อยู่บ่ได้เล่นไปต้นแก้วแก่นไทยทรงสรีนางบัดทีอดอยู่บ่ได้ก็เลยสยบตายทรงกุมารสายใจลูกเต่าสยบเต้าตั้งคิงสองนรินปูญาใจปันบ่าวสยบเต้าตึงยืนมุริพลหาน60,000เต้าบ่ตื่นสักคนพระญาอินโตนองค์อาจก็ฮือหาฝนบกขรพัดหยาดไหลหลังทังลงมากาถา36บอกคลาดตามโอวาทพระมุนีขอธรรมวาทีโตนสักสวัสดขึ้นเต้นธรรมะเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาขอกราบนอบน้อมคุณแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานถวายความเคารพท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ด้วยความเคารพอย่างสูงเจริญสุขเจริญปอนกับศรัทธาท่านทั้งหลายทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสดับรับฟังพระธรรมเทศนามหาจักรเวสสันดรจาดกส่งท้ายปีเก่าต้นรับปีใหม่ในโอกาสวันนี้อาตมาภาพก็จักได้นำพระธรรมเทศนากันที่12คือว่าสกติเนาะมาเทศนาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังตามจริตประเพณีตามเรื่องหาสาระของมหาจักรเวสสันดรจาดกพอสมควรแก่เวลากันเนื่องด้วยว่าในช่วงนี้เวลานี้มันก็หลายอันหลายอย่างเนาะมันใกล้สิ้นปีงานทางคณะสงฆ์ก็มีทางศรัทธาเขาก็มีจะเป็นได้เอาไว้ตามกันละเวลามาเนาะแต่ละท่านแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปนะมันผูกซ้ำให้ส่งท้ายปีเก่านี่นะแต่ละวัดแต่ละวาก็จะมีกิจกรรมแล้วก็อันนี้ยังดีนะเนาะบัดถ้ามันบัดตึกโควิดนี่ปะทบซ้ำจะเหลือนี้ก่อนนะเนาะปีนี้ก็เอาไปตามสภาวะปีแล้วก็ได้เทศกรรมเนาะท่านอาจารย์ได้จัดกิจกรรมเพราะว่าปีแล้วนี้ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร ปีนี้เบาบางไปหน่อยหนึ่งแต่ละเอาเนาะถือว่าเราท่านทั้งหลายก็ได้สละเวลามาร่วมบุญร่วมกุศลสืบต่อจริตประเพณีสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบต่อขนบธรรมเนียมประเพณีในการฟังน้ำฟังธรรมมหาจักรเวสสันดรจาดกไปแห่งปีหนึ่งกันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเราส่วนที่ในพื้นที่อื่นถึงปีแล้วปีนี้นี่ก็ได้ยกเลิกไปหลายวัดพอสมควรเนื่องจากว่าติดขัดกับเรื่องกับเนี่ยเนาะโรคติดต่อเนี่ยเนาะก็บอกหัวก็เป็นนิยานเนาะบอกฟังกับหมอก็บ่ได้ก็จะเป็นได้ปฏิบัติตามนั้นฉะนั้นกะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของท่านทั้งหลายที่จะได้ร่วมกันสดับรับฟังธรรมเทศนาสกติกันที่12ติ่ง3มีด้วยกันทั้งหมด36กถาด้วยกันก็ปางเมื่อพระยาสนใจพร้อมด้วยพญาเวสสันดรเวสสันตละพร้อมดึงลูกเต้าพระมเหสีก็วันนี้กันนี้ก็ได้ประพบกันในป่าหิมพานต์แต่จากนั้นก็พระยาสนใจก็จะได้อาราธนาพระมหาเวสสันดรพระมหาเวสสันดรปิกไปเสวยเมืองเป็นพญาเจ้าเมืองแถมต่อหนึ่งนั้นก็เรื่องแล้วจะเป็นจะได้ก็เจิญศรัทธาของท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกันเนิ่สำหรับการสกติฉบับนี้ก็เป็นฉบับจริยา
หมกหมวนเนี่ยเนาะบ่ยาวล้ำไปแล้วก็บ่สั้นล้ำไปก็ฉบับจริยานี้เปิ้นจะสรุปเอาเนื้อหาที่สำคัญของเนื้อหาสาระแต่ละกันแต่ละผูกซึ่งแต่ละฉบับนั้นก็เรื่องราวหรือว่าซอย เนื้อหาสาระเปิ้นก็แตกต่างกันไปบางฉบับก็ยาวบางฉบับก็ปานกลางบางฉบับก็สั้นบางฉบับก็พอสมควรอย่างฉบับจริยานี่ก็บัณฑิตนักปราชญ์ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ได้แต่งกลไกออกมาก็เพื่อกระชับเรื่องเวลาเพราะปัจจุบันนี้เราอย่าไปฟังเมินจนพุก1 ชั่วโมงปลาย2 ชั่วโมงนี่มันบอกให้ไหวแต่ตึงคนเตะตัวตึงคนฟังตัวมันก็เลยปรับมันไปตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาเนาะเอาละเนาะวันนี้ก็เชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังพร้อมกันเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจะเลโกมาโลเปโมจะเลินตาสะลาติเลกันทาวะลังนิวาสาเปตวาจนตาสาลาธาสหัสสะเนอังคันตะมังกาภิมุขาเนวาทาเปตวาตาสะเมงปะเทเสเสหาปะยังคาติมปิคะคาติโสอาละคังสุสังเมตาเหตุลำดับธรรมมาเตสะแนมาส่วนอันว่าเจ้าจาเลสะลีนมเนาอันเป็นเจ้าดำปนเข้าสู่ไพศาลปากว่าติมจริงเฮตังทับที่ขังโมจาลินตาสัลลาสาปะทาคืออังพร้อมนานุ่มน้อมดงงามเมื่อยามลดยังฟังไว้นาลูกเจ้าฟังหากแต่งมากวนรู้ตั้งมวลมี14,000 เล่มก็เฮไว้นาสัมพอซึ่งมักกาคือคนรักษาอยู่บ่ขาดเพื่อปองเนื้อไรละอาจเสสิงฟงหมูกะติงและแรดจางเสือคงอ่างกินคนบ่กะตำลายกะลิปนมวนมือหมู่เฮืองคนเขาได้อยู่สบายและนางอันว่าเสียงแห่งลิปนต่างหลายเกิดกองนั้นตัวต้องหิมมาปันแผ่นดินดันจักแอนเป็นต้นว่าจ้างลองแสนสะเคียนตัวแดงเบียนสอนยากมานิกากอันคำสองมือกำเหแห่นจังแก้วแก่นสงครามพลลายตาจูจอดบางคงก็กอดกำแคมกูปลาแอมห้อยบ่าลงซาโจคนจ้างมาสนกันไปค่าคือเสียงรถนั้นตัวดงเลฝุ่นผงทุเลมืดโกมอากาศกุมป้าไอบนเจ้าตุงสนไหลสัมมีพร้อมพำไหลสีก็มีหันแดดหนาเมื่อนั้นพามหาสันเจ้าได้ยินเสียงขึ้นเก้าลิปน
ฝูงหมู่คนโห่ลองเสียงสนั่นก้องเต็มภัยเจ้าตกใจเลือนลาเกิดว่าข้าเสกหากมากเหลือลายได้ฆ่าตายเสียแล้วยังตนแก้วสลีสนใจแล้วพมกันใจกันตั้งหมู่ปางกันเข้ามาสู่ศาลาเพื่อจะฆ่าสองลาพี่น้องในแห่งห้องดงลีภาละสีเวสันตระลาจิงจวนพังอาการนาดดงเหล่าขึ้นสู่จอมเข้าทรงใหญ่ส่องเจ้าก้อยตายบนดอยแล้วจวนนางมาที่แหล่งพอลีปนเจ้าป้อแห่งตนมากนากรรมมีและนาส่วนพระเวสสันดรละจะได้ยินเสียงย้อนทาเถิบแถบลงให้แหบกังวลก็มีตัวตนอันสั่นร้องให้ปันกลัวตายเหตุว่าตัวเดียวได้ไล่โมให้ซื้อสู้เจนจากับนางพญาจะแจวว่าดูลานางแก้วละจะมาที่ผู้ถัดลงสมดีเลิศลำเลิศอันบาเสียงก้องเกิดโกลาเล่ปนโยนทานนันเนปนเด้งเอิดเดกลัวฝุ่นพงมัวเมื่อเอิดฟ้าตั้งคนจ้างมาลังกันมาบอกอาจกาดนัดแน่นับได้เหมือนดังป่าไม้จักเกลื่อนจักปางเจาะตรงง่ายยืนซองเต็มจุห้องหิมมาปันเมกาสังคาเนโลทากาโดลานางดงขันเจ้าปีเหล่าตั้งสองนี้เหมือนเนื้อในดงอันพลันป่าจงใจจ่อถือมวยหมดมรณาล้อมกันมาทุกจ้องเพื่อตกป้องโลคมแล้วก็ลมกันแต่งด้วยหอกเทียนกาฟันด้วยผ้าเทียนคมชีวิตจมมวยหมดบอกเฮลอตั้งใจเจ้าเมืองต่างหลายมาป้องกระทำโทษข่าวเขี้ยวโคดว่าเล่าบ่อนดีครับส่องเราว่านี้มาอยู่ป่านางก็แอวลาสะแหว่งหายังผ่าลาลูกไปกันแม่ใดก็รีบปามาเลี้ยงสองลาตั้งกูพี่นี่ก็อยู่สบายกูตินนี่ก็หากำลังบ่อนใดทำหมดไล่หมู่โยธาบาดนี้สองเล่าละพี่น้องจะถูกต้องอนตาลายจะขาดใจตายในป่าบ่อลังว่าจักได้คืนเมืองจันและส่วนนางละจะมาที่ได้ยินผาดละสีกาวดังอ่านนางก็เล็งเทสันหมู่เศษนาลิปนโยนทามีบ่อนน้อยใหญ่เป็นถ้อยดวงงามนางก็โลความว่าเศษนาตนแต่งก่อนจากเล่าลมพระมนจอมหัวบ่เฮอตกใจกลัวสะดงจิตแตกฟุ้งเวทนาจริงกาว่าข้าแด่พระเนื้อหัวจอมตาย
เจ้าอย่าได้สลังในปาละเมตนเจ้าทลานซอยแสเลสัมปัญโยตัญญันบ่อมภาคจากนำศาสตร์คำปุ้นจากโอคะสงสารเสียแล้วเข้าสู่เวียงแก้วเนลปานข้าศึกใดเป็นมันได้ก่อนจากกันไปปาละมีเจริญนาพระมหาสันตานะสี่ฟังหนังมาทีเก่าแก่เจ้าก็ว่ากามอันนั้นมีแต่บ่ผิดพวนจริงจวนนางขึ้นสู่ที่ปันแนสันลาเฮืองหาแต่ยาเฮือมันเตียงบ่ค้อนเงียงเก่งคามก็มีวันนั้นแหละนะเมื่อนั้นพาพมบานสนใจผ่านแผ่วก็จะกลับด้วยนางแก้วและผู้สัตดีกูพี่จักผ่านพายเข้าไปก่อนเนอเจ้าผ่อนตัวไปส่วนดันลักนงไว้ตั้งกู้ก้อยเข้าสู่ไปหลังจริงรีภายผ่านเข้าสู่ยังที่อยู่พระเวสสันตละสีแล้วก็เฮอยอดมีดังเก่าเป็นเต้าเล่าปอสองและนามหาสาโตพระมหาสัจเจ้ากับนางนอดเนาลาจะมาทีลำเปิงดีเกิดลอดว่าพ่อเจ้ายอดสนใจจากกาไก่มาสู่ในแก้วกุศลาหันพระพิตาตินลาดยัวดิญาเตียวมาก็ยกมือไว้สาแต่ปานตาจริงจันจาต่อเสียงหวานว่าข้าแด่พระผู้บ้านเจ้าคอยข้าน้อยจื้อมาทีทะลงเกศีหมวดก้าวขอไว้ตินป่อเจ้าจอบตามกองพระทั้งสองน้ำตาน้องไหลต่อดูกลักป่อสิเนหาตนแก้วป่อพัญญาจึงพาสัดไหลซึ่งลูกเต่าบาดูแลเจ้าทั้งสองพี่น้องเจ้ายังบ่โศกเศร้าอันใดบ่มีภัยงาแปดบ่มีพญาตอันใดจะเลือกข้าแด่พ่อเป็นเจ้าเพื่อข้าลูกเต้ามีกรรมพาทัดนาใครใดเกิดไม่ตายแก่โลกามีพระอย่างอันโดนยิ่งรู้จุสิ่งในธรรมข้ากระทำเจ้าจาลีและกันหาคือเป็นปาตาบาดีจากบ่แพกแลกเอาพัญญาสัพปัญโยโลกานั้นเป็นใสสืบเจือเป็นที่เอื้อเฟื้อใจเติงบ่ได้ถึงพุทธาภิเษกอาติเลกราชาพามปลานำกว่าตีแล้วดาจำไปตีลางสายจำเล่นเหมือนดังใจน้อยแกว่นตีงูนั้นจาข้าแต่พ่อพญาเป็นเจ้ายังรู้ลูกลอดเมืองใดส่องใส่ใจตั้งกูพี่ว่าพ่อลูกข่าวยังส่องสะเลจงเอาข่าวดีสามานเล่าเฮินใดดูลูกเต่าสับปันนั้นแด่เติบเมื่อนานเต้าบันลมมาสนใจจะไข่ข่าวสันเธอแจ้งพระจริงแสงกล่าวว่าดูแลลูกลาแก่ปอกเอา
อันว่าลูกน้อยหน่อสองเพื่อพามน้ำเมื่อลอดแล้วลานแก้วปู่ถึงเมืองป้อบอกฮือเครื่องใจเจ้าลวดไทยลูกเต้าออกเป็นตายของอันใหญ่บ่อนน้อยและอันแดดลอยไทยกุมารตามดังเจ้าหากสั่งไว้บาดนี้ป้อก็ได้ลานตั้งสองยังมาจอมหลังโกป้ออันจะเข้าล้อศาลานี้แหละนาตั้งสุตัวมหาสาโตอันว่าพระมหาสารเจ้าได้รู้ข่าวสารนิทานลูกตนปนเป็นข้าไว้นะเป็นตายมีใจโจมจืดแดวตนนาแก้วจากเจียนจากกับด้วยพัญญาตนป้อว่าข้าแด่ป้อพระญาเป็นเจ้าโยตัวเต่า10 ปีพ่อแม่ยังก้อยอยู่ดีบ่ใครบ่อนใดโศกต้องกันใดยังสุขใจพร้อมพัมบ่ลำบากกันใดส่วนนางสะลีน้องวายโดดแม่บ่เท่าแก่ปานใดตายังสายไว้ยิ่งงามไว้สิ่งเสมอดีและเลิกถ้าญาสนใจตนเป็นเจ้ากองเก่าซึ่งลูกเต้าสัมปันว่าดูแลเจ้าลูกหลานแก่พ่อเป็นเต้าหน่อ10 ปีโลดยังมีไหลสัมบ่ลุคำสักอันจ้างไปสั่นตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังก้อยจำนำดีทวนที่คือป้อขี่เตียวไปให้ไตก็สุกแม่เขาของหากเจือจนฝนตกดีบ่จากไพ่ฟ้าอยู่ดีมากนักแลนนาส่วนนางแก้วและจะพุทธาดีจริงมีใจเกิดล้อถึงตาย่อตั้ง3ว่าบัดนี้ควรกูเข้าไปสู่ลูกแก้วกูแห่งตนนางแผดโกดไม่รู้ดังนี้แล้วนางแก้วและจ่าผู้สันเดก็เข้าสู่สำนักลูกของตนก็ย่อพระโนมมือใส่ก็เอาอินดูลูกเต้าแม่เป็นตกนี่เสียสุขลำบากไพร่ฟ้าหาขับนี่จาก10 ปีแหล่งปลานางมีน้ำตาอาบนางหันลูกกำพร้าถนอมตายส่วนลูกแก้วจะหลีและกันห่างอันเตียวมาหลังค่ะคอยมีเด็กน้อยเป็นปริวารเข้ามาสู่อาลามตนแม่แต่ไก่ตานางปัญญาก็ร้องไห้เล่นไปหาส่วนกุมาร2 คนงามแง่หันแม่มาแต่ไก่ก็เล่นเข้าไปหาแม่ร้องไห้พระแผ่ปุ่นผาดนีนางมาทีมีน้ำตาไหลหลังนางรีบแล้วหันลาบลูกตาแล้วนำเข้าสู่ศาลานางขัญญาหลักลูกหลอนไล่ถูกถึงใจเหี้ยร้องไห้ก็เหี้ยลงไปนั่นแหละนามาตาปิตาโลอันวามพ่อและแม่พัญญาเลิศแล้วหันลูกแก้วและ2 ล้านหัวใจบ้านพองแผ่วสยบตาโอกองกัน
ส่องจอมคำบอกอาจตั้งตนอยู่ได้ก็ลองให้สยุบไตและนาตาโตในกาละนานเสนางอามาตั้งหลาย60,000 คนบอกอาถ้าลงตนโยนใดก็ร้องให้สยุบเต้าตั้งมวลก็มีแลพญาอินตาในติปะเตเต้าไทยเวตันนาแล้วอินดาตาควรหูดหล่อคือฝนตกลองแล้วต่อเศษนากับตั้งพญานอนเต้าคือตัวดาวอาสะลมเนละมีฝนตกลงมาสาสอเธอเป็นโปคาราปะตอดลงมาจุดาวยังที่ผสมจุมนมเต้าคาติญาลาทบออกในเมื่อฝนตกลงถูกต้องในแห่งห้องอาสะลมอันว่าเต้าคาติญาตั้งหูตนเกิดพญาสนใจตนพ่อนางน้อยนอลาพูดสันเดเวสันตาละสีเจืองเจ้านางหนุ่มเนาเมมาเทจาลีสลีงามเงนางแก้วแก่กันหามาจุมนุมกันในศาลากู้แก้วมีอยู่แล้วยำใดก็อันจุลีพ่อพญาเจ้าสนใจที่ลาดพามบาตาโอบุญเรืองและนางเมืองแม่เจ้าอามาดเหล่าเสนากับโยธามวลหมู่อันเข้าสู่อาสะลมก็ย่อพระโนมมือใส่กล้าวไหวละสิเจ้าจูคนอาละธนาโตพระเจ้าเจิญปอกเต้าเมืองมีนันเนืองไว้ขาบกรมนาลามาลาธนาว่าข้าแด่บุตตาตนวิเศษเจ้าจงถ้าลงเปตเป็นพญาสะเวยลาดเป็นเจ้าจังเผือกอาจเลอจาไปเป็นพญาตนใหญ่หมู่ไพฟ้าโจมบันเป็นเจ้าจ้างสันงามเลิศแล้วเป็นเจ้ามาแก้วใส่อันคำเป็นเจ้าธรรมแก่พระฟ้าเป็นเจ้าฟ้าเลินจาขออาละอาทนามงานแด่กวนแก่เจ้าแม่มาเทจงละขอกันนี้วังไว้ตั้งข้าเจ้าใส่ลูกไม้พระละตั้งเสียมมาดำหน้าจอดบองขออาลาธนาเจ้าปีน้องจงได้มือก็มีโดยพระการดังกล่าวมาและนา
จากาเตญะปาปังนิเทตังขียังอันเก่ายังสากาเตอันประดับปันดาไปด้วยคาถาบันได30พุกคาถากอบังกมสมเลขสาเดอันทะมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเมตตาธรรมในท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูสถาพรพันรังสีเจ้าคณะตำบลยางครามนะครับยางคามเจ้าอาวาสวัดใหม่พัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้แสดงพระธรรมเทศนานะครับชะกษัตริย์นะหรือว่าชอกษัตริย์หรือว่าชะคตินะครับ36พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีกุลปีหมูปีไก่นะครับพระธาตุเจ้าดอยตุงเป็นที่จังที่ปึ้งนะครับบัดนี้เขาจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมกันเตศอันมีแม่ครูเหรียญทองจันทรีบ้านต้อเมืองลังคุณสุนีกองบุญและแม่บุญนำทองเลื่อมเป็นเจ้าภาพนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนเนอะกับเข้าน้อมถวายการต้อนรับท่านอาจารย์ปริญญานะครับทิตธรรมโมวัดหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มหาราชมาแล้วเช่นเดียวกันบัวเข้าถวายเนอะตัวแทนเข้าถวายนะครับสาธุสาธุสาธุต่อไปฮับปอนจากหลวงพ่อสถาพรเนอะนะครับนิมนต์ครับเอาตั้งใจฮับปอนเนอะมีน้ำหยาดก็หยาดน้ำยะถาบาริวังหาปุดาปันติปุเรนติสากัดลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังเคปะเมวะสมินจันตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโตปนะละโสยะถามณีโจติระโสยะถาเจโตปนิทานังแม่นกัมมะกัมภาธนาเจ้าสมณะศรัทธาและโมลาศรัทธาตั้งทั้งหลายก็ตามแล้วในกาลบัดนี้มีโดยประการทันใดดังนั้นก็ดีสมินจันตุก็ขอจุงหือปันอุดมสมสารบุตรแห่งตนจุนอย่างจุประการบุญญาราศีอันกันตามแล้วในกาลบัดนี้ในปี2564อันจบล่วงเลยผ่านและปี2565จะมาถึงไปหน้านี้ก็ขอพระบุญกุศลบุญกินบุญทานทั้งมวลนี้จงได้มาเป็นพระวะปัจจัยค้ำจูปกห่มรักษายังเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจูโตนจูองค์จูผู้จูคนให้ได้เจริญโดยอายุวันนะสุขาภระโจกใจระยะละพะสการสื่อต่อไปเป็นหน้าจุเมื่อจุวันจุคืนจุยามนั้นจุงจะมีวิรุณทหาพุทธาสาสะเนอโลกาสุกิตาโหหิสหัสเปหิญาติภิภวสปีติโยวิปัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตนตรโยสุขีติขันโยโกภวะอภิวาตนาสีเลสานิจังพุทธาปัจจยิโนจัตตาโลธรรมบัตันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทนะครับปองกับคณะสัทธาวัดจังกรรมกอกป่าซางพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านพระครูสถาพรพันรังสีหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลยางคามวัดใหม่พัฒนานะครับเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในฉบับของนี่ง่ายดีเนาะนะครับด้านสั้นได้ใจความนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเอาไปเลยครับนะครับครับเอาเฉพาะ เอาเฉพาะข้าวสารนะครับกับครัวตังในเนอะอันนั้นเอาไว้อย่างเก่าครับกราบนมัสการหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งครับเป็นอยู่ยางคามโดยหล่อเนาะนะครับแต่เอาข้าวสารไปขอบพระคุณครับครับตอนนี้ท่านอาจารย์พ
ระปริญญาทิตธรรมโมวัดหางดงอำเภอหางดงมหาราชตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะครับเราจะได้ฟังมหาราชตัวจริงเสียงจริงวันนี้นะครับจะได้เมตตานะครับนั่งเต้นธรรมาสวันนี้จะแสดงมหาราชกันที่11อันมีคุณประชันแซ่โง่นะครับบ้านแม่กุ้งบกสันปะตองเป็นเจ้าภาพตอนนี้ท่านอาจารย์ปริญญาได้เมตตาขึ้นนั่งธรรมาสแล้วนะครับ11มหาราช69พระคาถานะครับออก36เหี่ยนะครับไม่ใจสักคำนะครับต่อไปจะได้อาราธนาธรรมมหาราชเป็นลำดับต่อไปนะครับมหาราชเลยอันว่ามหาจะบานใจกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจังสนใจหันสายใจเมื่อรอดเมืองแก้วยอดสีพีปูพระยามีสลงบิดเบียงเงียงสังคัดปรงสมบัติมอบให้เครื่องพร้อมใส่อาภรณ์ขจรใส่ซอยมุกมาดร้อยอาภาตาจึงถามยังสองบุตตาลูกหักอันพรากจากไปนานถามจิมเจ้าจาลีกันหาลานแก้วเจ้าก็หูแล้วจึงได้ปรงปัญญาริพลสีโมไปนิมนต์ลูกแก้วอันอยู่ดงคลายกาถาขอบอกเล่า69 บาทเป็นทลาขอลูกศิษย์พระพุทธานามว่าปริญญาทิตธรรมโมได้คนโนปาโมดโพดแสดงธรรมแก้ผู้ขาดต่างหลายแดดโตธรรมังธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาพุทโธเมนะโธขอเอาพระพุทโธ
เป็นตีตังกำตังพระพลพธรรมพระสงฆ์เจ้านั้นเป็นสรณะก่อนสิ่งใดจังอาจเหือแล้วตามความปรารถนาของโมลศรัทธาจุคนบัดนี้ก็แม้ถึงก็แม้เติงมหาราชการหลวงปางเมืองปูพามานั้นได้ไทยส่องกุมารแล้วก็ออกเดินทางไปสู่เมืองกะลิงการนั้นก็มาลงยางไปสู่เมืองเสเปเป็นเมืองเต้าโพเมสนใจยะราชพระเจ้ากรุงสนใจก็แม้ไทยล้านโตปูพรามได้เสวยโภกาทรัพย์สิ่งอันเมพรามก็แม้สิ้นเจเวโดยตัณหามีมาก็แม้ต้องแตกตายไปก็ไม่วันนั้นและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โหตินสันโตจัมมันตินจันสัมโมตัมมันนันสังกังกันตินเยอันสัมเมปันสิงโซนโจจังโกมเป็นโกมมาเลก็เห็นตัวสันติโยจันนามังขังปันเจเตบันตังกุมมาลนังอาลังขังกันลิงโซลมดำธรรมันเตสนาส่วนว่ามาหากรันสันรันเจ้าลันสีแลนนางลันจำมันทิ้งก็ไม่ใจอัมพิลมจมเจินเป็นตื้อตื่นซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในกงแก้วสาลางอันอินตาตินลานห่างแต่งไว้เฮงแก่ตนวันนั้นจะแลนานโจจังโกมเป็นส่วนโจนจังกราบหามก็เอาสองนงลำปีน้องเข้าสู่ห้องพานนานไหลเสียงหนตั้งไกลเลี้ยวโลดบาดใด60โยนกันนาอันเทวดาตามลังสาไปบ้องขาดยังสองน้อยรานโกมมันตั้งสองเมื่อโซเลยะป่องลงต่ำเข้าสู่คำลำเหลี่ยมเข้าพรามกองเอาสองกุมมันนอทายพวกกำกุมไม่เหินนอนเดือดดินได้ส่วนว่าตัวมันกว่าตายแต่เนื้อได้มันบ่โดนได้สองลูกโพตอนก็เคินนอนเนื้อกะไม่ตีมาคอยสมกันวันนั้นแลตอนสมิงกันเนหน่อยกันนาดยามนั้นเมเตว่าหมดตนหนึ่งเบเสเนลาเมเป็นเหมือนเดดูดังฮาลานสีตนปอกไว้นาล่อเข้ามากำเตบันดาลตนหนึ่งเวเศษเนลเมนเป็นเหมือนนางมัดที่กองเขามังแกปล่อยยังสองสะเลปีดองพ้นจากบ่วงกองกะขาก็เอากันนวดกันยังหาทักบานตีนเจ็บปวดเมยเหิงหายโดยตีพามตีทรงเกสีมวนเก่าเข้าเครื่องติมเล่าลายประการคือกินอาหารหลายหลากแล้วนอนเดืออาสันนาเป็นสุขลำยิงบังของทิ้งส่วนสันดีในลายที่ขึ้นนั้นลงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาเทวันดังก็เฮินส่องเป็นน้องเข้าสู่วังกองกะเขาฮือส่องนงเหล่านอนดังเก่าดังปรามเท่าผูกไว้เต็มผ่านไทยก็อนตะลายกับให้วันนั้นแลหันวันส่องกุกมันละอันเตบานดาตามลังสาบ้องการบ่มีพาญาติอันใดก็ไปตามหามนั้นส่วนโจรจักกระหามอันเตวัดดาหากบันดาลหัวใจว่าจังไปเมืองกะลิงกะลาดอันเป็นอาวานแห่งตนก็มาลงโหนเข้าไปสู่เมืองเจตุตาลนกรโดยอันนอนโหนตั้งนานพระมานได้15 วันในคืนอันทำจัก
ไปหลอดเต่าไทยยอดสนใจนอนสำลานในภาษาในเมืองแก้วราชปุรียามลายที่ไกลลุ่งตะกมามงเนเมนฝันหันว่าใจดำดำโหนึ่งนำเอาดอกบัวสองดอกมาตั้งไว้ในพระหัตถ์การสันเจ้าได้เอาตัดทรงหูตั้งสองฟันว่าละอองไก่สอนตีดวงดาวสนใจจึงพันละนาไข่ยังลมสั่งมาเหมือนลูกแก้วโกมาจิ้นแหลนนาวังละจะผ่านยาสนใจลานจะตนแก้วก็มีอาจอย่างอานัดอามาดแก่นแก้วท่านจงเล่นแล้วไปพันไปก็กลุ่มพันเอาพามเท่ากับส่องนอนเนาโกมันมาสู่สถานลงหลวงตีเตอตีนันนายนักการอามาตก็ลำโดยอาจญาพันไปยับยังมันพรามผู้เฒ่ากำสองนอเนาโกมันสู่สันทานลงลานตาบ่ล้มมันนานสนใจจักภาษาไหลกำพันเตียวเตดไข่รู้เหตุอันใดสองกูมานจึงมาเก่าขันเจียนจะว่าโดลาพรามตั้นได้สองกูมันปีน้องแต่ห้องแห่งใดมานั้นจะเมื่อนั้นโจจะกราบหามจึงมาเก่าต้นสารวางการแด่สมมนเตแต่วางเป็นเจ้าพญาเวสสันตรสีใสใจกว้างเป็นตีไฟอังไหลไปแห่งคนตกยากเห็นใจเน่มันผ่านลานสีตนนั้นใครสั่งโปติยานจริงเมืองสองกุมารแก่ข้าเท่าอันคมเต้าเข้าไปขอท่านยกย่อเหินโดยง่ายอันไปนาเข้ามาหานี่แหละนานจะลีกูมาโลเจ้าจะเลตนองอาจเจ้าจริงภายสิงหานาฏเก่ากำโอกาสว่าเพื่อแด่พญาเป็นเจ้าข้าจังเก่าถึงพาปิตาเมืองเจ้าเมืองมาสนสองคำพาป้อใส่เนไปอยู่เป็นจีในป่าไม้ตุกยากไรหลอดตายชื่อว่าข้าจริงใจช่วยใจก็หาบนได้สั่งคนมามองกลกวนสี่มาตัวตีเตรียมอ่านจ้างไปสานตัวโสดป้อเพื่อข้าไล่โหดทุกวันเมื่อพรามลูกไก่มาพันยองเกาะเกี่ยวดังเขาคอต้านหันแต่ลานแก่นไทยตั้งสองตะบป่องเอาไว้จริงจกใจเป็นตานหมดใจหมดลังลานปูพระญาเจ้าแห่มาจนแต่เราปูพันยาเฮ้ยเมื่อนั้นพันยาสนใจนาเลียนได้ยินเจ้าจาลีโกมันขาดตุนสารไข่เก่าจริงมาเก่าเป็นทอยว่าดูแลเจ้าจะเลงโกมันหลานน้อยลักปูเฮยเจ้าอย่างเก่ากำฟองเฮอถูกต้องหัวใจหัวละไทยโกปูล้อนว่าผู้เหมือนขึ้นนั่งกองไฟก
การอันใดเป็นเต่าลาดนังเนื้ออ่านสันนาหาความผ่าสุขบอนได้ลานเฮยเกมังกินยังโดยมีแต่สองลานเป็นกานักหน่อยว่าเต้าได้เจ้าอย่ายำใจโกโปจุงกาวเฮโลจุอันเมเข้าของเราปีบอนไหลจักแต่งให้จีพามได้แลนาโกมาโลปีเจ้าจะเลโกมาได้ยินพระองค์การตนปูเต้าจมชื่นยาวปานใจจิงต้นสารกลมเก่าเพื่อเฮิงปูพัญญาเป็นเจ้าฟังตามรามเป็นตาสั่งไว้แล้วจริงลูกแก้วเป็นตานแก่พรามมันนาจารย์ผู้เฒ่าอันได้ข่มเต่าเข้ามาขอนั้นแลตาโตเมื่อนั้นเต่าบอลลมมาสนใจลาดลานจะจักโป่งอาจยางอานัดอามาดโอจะลาดในลานจางการจิ้งก่าวกำงามว่าโดลานายนักการอามาดโอจะลานแต่งดาตั้งจงไปปิดจานลานนาของรางวันทำอันละลอยยิงใจใหญ่น้อยและงัวลำคำแดงงามปันร้อยไทยลานน้อยโกรีบเตินตีนันนายนักการอามานก็รำพาราชอาจยาไปปิดจานลานนาจักมาตั้งหมู่การใจยิงและสิ่งลานลอยเป็นขนาดไทยเอาสองลานเป็นไตหันแลอันว่าส่งกระสัตตามโฮมบานกันไทยลานตนออกแล้วก็ลานแก้วลาจะบงอาบองค์ทรงเก่าเกตอาบน้ำวิเศษหมดทานดีคือเข้าเครื่องสลีตั้งเตนยอมของวิเศษโอนดมอาภิลมตัวเต่าโหดส่องเจ้าก็กล่าวกำดีว่าดูแลเจ้าจะเลสลีหลานลักแก่โปเหยอันว่าโปแม่ทรงหลานยังสำหลานในป่าไม่ว่าเจ็บไข้โลกายังแสวงหาหัวมันและโลกใหม่ยังได้ปอดฉันอันเจริญจะเลโกมาโลอาหาเจ้าจะเลโกมานโกมาขานกำพันยาตนปูพันยาเป็นเจ้าโป้แม่เพื่อขานนั้นเล่ายังอยู่สำลานในป่าไม้หาพันยาที่บ่อนใดบ่อนตรงยากไหลป่านใดและโปเหยตีนันเต้าบ่อนลมมาสนใจดาลินได้ยินเจ้าจะเลกูมานอันไขสารเจ้งโจดจังแกนโตดอันตนการตำเป็นอันบ่ปิดบ่อนตันใดปิดจานลานนาจริงเก่าโดยลาจะสันทาวาดูราเจ้าจะลีขออันเจิญเจ้าปวนตองล้านหน่อไปดิมนเจ้าป้อมาสังเวยเมืองเฮยศเรื่องดังเก่าสอนเจ้าสี่ปีเล่าส่องเตนันเตส่วนเจ้าจะเลโกมานยศใหญ่ก็เก่ากำไปว่างคาแด่พระอาญิกาเทราชเจ้าขออันเจิญบอลมมานาดปูพัญญาญาตราลาไปล้างแล้วโอนสาพิเศษลูกแก้วแล้วลวดนำมาจักกวนเจรณาตะโตพัญญาสนใจนาดินได้ยินกำเจ้าจะเลขายข่าวลานตนเก่ากำกวนฮือเป่าเสนาตั้งมวลสี่จำพวงจริงใครพระโอษองค์การ
โยตาหาร60,000 นานจอยชื่นสมงามเกิดมาวันตันยามลูกเราเจ้าผ่านยาเวสสันตะลานเขาแม่ประดำอาจโดงามแล้วตีไปตามโกยาขาดโดงเวลานแก่ตานั้นเตินโจจากโกเป็นส่วนโจจังกราบหามโปเท่าใดเข้าแลอาหารเมลดบันลายยิ่งมาเกียนสิ่งตุงสิ่งเหลือพมานตามอันกันอันอย่างต้องทำพระมันนานมากินอาหารตามมันมักอาหารมากัดกังในใส่ไฟต้องไม่ว่าตันต้องเต็มตันอ้นโยนปนปรากพามความอยากกินจุอันเมื่อมันอยู่ร้านบ้านเก่าเต้ากินแกงผักบงใส่กุ้งละตัวบัดนี้มันได้กินตึงขางัวและหั่นโตมกินตั้งจินสมและปลาเจียวแกงดังเหนียวใส่สมอ้อยเกี่ยวมันย่อยสั่งอันพระมันอย่ามึนตาโยพรามเท่าปูก้อยเกี่ยวงักงันกินตั้งแมงมันและอึ่งยังกินตั้งหมากเปล่าและหมากตาลกินตั้งน้ำหวานและหัวเพิงกินบนเรืองบนแยงกินตั้งแต่งและเต้ากินตั้งเขาจะเลี้ยของกินเมลายหลากพรามเท่าอยากกะลอนกินมักมอนมามัดส่องแก้มกัดมาไม่ต้องพรามเท่าใหญ่เต้าต้นตานต้านพามยินลำบากต้องลองออกปากตั้งเกินกิ้งพับพื้นอยู่บนสาธะลงทะลาดเถื่อไปเอาไฟมาส่องคดหาจองอยู่ละลานโคตรหาจานย่อบ่ออกวังจังถอกเบาใจมากินยาปานจุในก็บอมแปงกินยาแกก็มาลงกินยาผงก็มาเสียงสามใต้เอายามาลูบไล่หวังจังได้เบาใจพรำหายใจสะเอินสะโลดขึ้นโลคอป่านงัวมอนสะสาวหายใจเศร้ากังกับตาบอลลับเรื่องคืนตาเรื่องฟืนเมื่อบนฝูงเขาดังสาอยู่เป่าหันพรำเท่าดังจักตายเขาตั้งหลายพร้อมใจลิงนมเป็นอันเดียวจริงเดียวไปหาหมอจุแห่งเปื้อนจังแต่งพรำหายไปสู่หมอหัวไฟก็วางคิดโคงไปสู่หมอหลวงก็ว่าบอดได้อยู่ไปหาเท่าปุกว่าญาย่ำยังอยู่กำบอกออกไปสู่หมอหัวงอกก็ว่าสุมาเตอหลานไปสู่หมอจังตานก็ว่ามาตายเสียแล้วไปสู่หมอจ้างแก้วก่อนว่าพิษเบียมันไปสู่หมอคำปันก็ว่าไปการแข่งไปสู่หมอหัวแต่ก็ว่าไปสร้างส่วนมันไปสู่หมอขวัญก็ว่าเป็นพระญาติไปสู่หมอหัวกาดก็ว่าเป็นอายไปสู่หมอคำใบก่อนบางไปล้อมล้อมบอกมาไปสู่หมอกูละก็วันนี้ไปไล่ไปสู่หมอใส่ก็วันนี้ไปนาไปสู่หมอโหลาก็ว่าเป็นลมปงไปสู่หมอส่วนหงก็ว่าหมาไล่คบเขาจริงลบขึ้นมาดังเก่าเขาก็มาแป่งยาปาจุเหล้าต่างกินหมากขังก็มาเสียงสามถงกินยาผงก็มาเสียงสามใต้ต้องพรามเท่ามาใกล้แตกเสียงตุ้งฝูงคนนั้นนมงะเงานั้นอยู่สะสาวว่าพรามเล่ามาตายเสียแล้ว
พ่องก็มาเบี่ยวปากแล้วไขหัวพ่องก็มากัวเนียบอกเขาไก่พ่องก็มาร้องไห้อยู่ละวันพ่องก็มาตีกองสามบาดใจไปตาตีพรามขาดใจตายเขาตั้งหลายจริงห้ามพรามไว้เหนือแตนเขาก็ว่าเราจึงได้พาแผ่นใดมาปกพ้องไปปกเอาเบียไปสู้ยังกาดใดพาขาดผืนหนึ่งดังย่องัวเอามาปกหัวก็บอกปุ่มได้บอกมุมเก่าก็บันแน่แม่เกินสองตาลับเหลียวพองว่าเอวเหลียวโกเนยินกว่าท่านดังหัวปองเยาลาดลายเน็กน้อยไปดาดนมเขากว่าปุ๋มพามแตงเท่าใบแบ่งกินเพนเสียงเจวิตในราชามนเทียนผ่านเจ้ายอดสนใจแลนาเต้าบาลมมาสนใจก็ริมเฮอไว้ส่งสั่งการพรามบอกเฮออยู่ป้อนยามโพกาหักเฮอมาหามไปนาผู้กาหันยังจะเฮอมาหามไปหลังโคตาฟังเฮอตีกองผู้ตาฟองเฮอตีกองผู้จ้างฟอนคือมาตีแสงโพปากแหว่งเฮอเป่าปีแต่แทมือโพแกนซื้อเฮอเธอละแอชักกันพ่องแวดยังห้องบามไปหันหัวไหวอยู่นานนุ่มนะนุ่มโพตาจมเฮอมานำตั้งโพตาฟังเฮอมาแบกไม้ไตโพโหนวกใบเฮอมาตีกองโพเป็นปองมาตีปาดนุ่งพางขาดสวยใจผู้แขนลายเฮอฟอนลบหลังผู้แขนฮักก็เฮอมาตีแสงโพตินขะแยงเฮอตบมือผู้เท่าก็เฮอเธอเบกับสาผู้ปากเบี้ยวก็เฮอดังไฟเขาลำลายโศกเศร้าพ้องว่าเจ้าเราเฮ้ยเกินเก่าเราจักเสียหามเท่าตีได้จะจักเสียยังน้ำก็จักกินปลาจักเสียยังบานดักกินนิ้วแนงและลวงจักเสียยังจอมพวกก็เอาไว้หากินเฮ็ดจังเสียยังเก้าพักเพชรเอาไว้กินดอกจักเสียยังป่าพักดอกจักเอาไว้กินใบจักเสียตีไก่ตั้งก็เดียวว่าจักกว่าจักเสียตีไก่ขัวก็เอาไว้ไต่เต้าจักเสียไก่ต้นปลาก็กลัวบอมบานจักเสียไก่ก้นตานก็กลัวตานบอดใหญ่จักเสียตีไก่เก้าไผ่ก็เอาไว้กินแห้งเจิงเสียไก่เก่าสร้างก็เอาไว้กินดอจักเสียตีไก่น้ำบอกก็เอาไว้ตักกินจักเสียตีไก่ส่วนพักการทินก็กินเลียนเจ้าส่วนก็เกียนอยู่มะบงจักเสียตีไก่ไม้บงก็บัดนาจักเสียตีปัญญาหัวก่อนจังกัดจังเสียตีไก่วัดกองกลัวจักหลองจังเสียไก่กรีเก่ากองก็เอาไว้เป็นยาจังเสียตีปางคางก็วานจังเกี่ยวจังเสียตีปางเหี่ยวผีก่อนจักจังจักเสียตียังวังน้ำก่อนจังหากินปลาเต้าว่าจังเสียตีไปจะแดนขอกปนไปน้องแควนไก่เมื่อนั้นเขาจริงจวนก่อนอยู่สักสาวเต็มตัวดาวเข้าตังถึงตีบังพามปูเขาจักอยู่ป้อนยามเจียนจาก่อนเพื่อจักหันหาเล่านิมนต์ยังสวาตุเจ้ามาปังสุกลเพื่อนจังเฮอเป็นบนเป็นกลแก่พรามเท่าเข้าไปอาลาธนานิมนต์ยังสวาตุเจ้าวันน้อยก็วางเกณฑ์ขวงไปนิมนต์พระวัดหลวงก็วางเราไปหมดใดบ่ได้ไปนิมนต์พระวัด
ไตก็ว่าเราบอกเคยเมื่อไปนิมนต์พระวัดเหนือก็ว่าเราเป็นตุ่มไปนิมนต์พระวัดลุงก็ว่าเราเก่งไปนิมนต์พระวัดเมงก็ว่าบอกไปแลนต้านไปนิมนต์พระวันบ้านก็ว่ามาตะวาไปนิมนต์พระโยติยาก็ว่าหมดลังไปนิมนต์พระลานจังก็ว่าเราต่างภาษาเขาก็ได้ไปนิมนต์พระกงว่าตนหนึ่งโดนลากหันนาก็ปนหาใครหัวตั้งตัวก็มาเป็นขี้เสียนขี้ขาดลิมปางก้อนเศร้าเก้ากลางก่อนยุบปุ่มก่อนแต้มนังเกิมก่อนเดเธอสองมือกองโผกยันสังกงเพ่นกองสองตามปองลับหลิวอกกองกิ่วแก้วแนวกองกนหลังก็โกงคดปนกว่าหัวก่อนซ้ำมาเปิบแน่เติบเยอะบ่อปนเดโดสองหูก็หน่วงกำจาก็สวงบานเจียมโตเอาผ้ามาปกหัวคอมคอคอยปอกเลนลายังโยนตีแต่หาย้อมฝาดหนูก็มากัดตาลาปัดก็มาขาดใส่สันลงบานก็เป็นเฮ็ดนางก็เป็นเกตบอกหอนขะมอมก็องค์ก้นทงก็ลัวเขาก็บานจีจมาเจียงยืนสักแมงสองตาไขว่แขนไปมาเนี่ยยุ่นยังมายืนปางข้างกองโลปนเดไข่หัวกำบางอมบางโศกเฮยอันว่าเราจักปังสูงกลสักหน่อยเอาไม้เต้ามาต่อยกองโลปะกอมมาหมอสวดบ้านนำโมโตโสนำโมตาสังโกสะลังธรรมังกุศลธรรมังปุพันตายการยังบางกำลังแถมซ้ำกว่างเก่าไปมากุศลมันเสียงเบียงในปากก็บอลุดโมเลเคสุดก็บอกฟังทงขาดยังก็สไปแล้วก็ปั่นปอนลายคือพระปู่ว่าพ่อออกไปโยอัมเวนจียาใดดีไปเมืองฟ้าจุงกมนาลับบานกำเบนไปโยกับเทนแต่ว่าตอนลุ่มแต่ยาได้เกิดมาเป็นคนจำปอสองว่าอันก็มีแลเมื่อนั้นบัดยานสะเลสนใจกันบางส่งสังการพรำแล้วตนแก้วก็คนตั้งลายมาร้องเปล่าทำหาข่าวยาติบงสางแห่งพรำมาดาหัวกองตุ้งสะลองตุ้งกองคนมาตีกองปานดังกองกาดร้องเหินเจือนจานพรำมาก็มีแลส่วนเต่าละจะสนใจภูมิก็เจ้าจานเลกุมันอันเป็นหลานตนนำป้นไปก่อนหน้าหลานพระเจ้าฟางก็ไปโดยยัดสักบริวารหลายหลากสันเดนภาคนครไปญาติใหญ่มาลดลาดเจ้ามาหาถมกันไปก็มีโดยพระกาดังกล่าวมาเนแลนะมหาลันจำปัมปังเนนเตนตังเกรยะอันกล่าวห้องยังมหาลานอันปาดาปานดาไปโดยการถามว่าได้60เก่าพระการถาก็บังกลมสมเลสเดอันธรรมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุส
สาธุแตกดังตึ้มแม่แกเก้าอี้ตะกี้น่ะนะครับเป็นที่ละเมาเอาใจแล้วนะครับถึงเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลายเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระปริญญาทิตธรรมโมนะครับวัดห่างดงอำเภอห่างดงจังหวัดเชียงใหม่ได้เตดไปแล้วนะครับได้เป็นเจ้าภาพคือคุณประชันแซ่โง่เนาะนะครับแม่กุ้งบกสันปะตองขอเรียนเชิญตัวแทนเนอนะครับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจะได้กระน้อมถวายกันเตดมหาราชกันใหญ่กันหลวงนะครับจะได้รับพรจากท่านอาจารย์ปริญญาทิตธรรมโมเป็นลำดับต่อไปยะถาวะลิวะหาปุลาปะลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังข้าปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกภละวัฏโกวนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกปัญญะเวละโสกะสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายปิวินาสันตุจเตจัสสาจยะสิทธิธานังละพังสดถิงภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังบุทินจะยัสสวาสตะปัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิภวันตุเตสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพโลกโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตะโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสานิจังวุธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขขังพะลังสาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจังกัมมะกอกป่าซางกับกราบนมัสการขอบพระคุณเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระปริญญาทิตธรรมโมที่ได้มาเทศธรรมมหาราชนะครับเป็นที่ละเมาเอาใจอีป่อยแม่ที่ฟังอยู่ที่นะครับจังกัมนี่ก็ดีอยู่ที่คลื่นอยู่ที่บ้านเนาะนะครับ104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นฝ่ายหินนะครับก็เป็นที่ละเมาเอาใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ตอนนี้เราก็จงนะครับเรือแฮมกันเดียวนะครับเรือแฮมกันละครกันเดียวตะอันเนอร์นะครับจากท่านพระอาจารย์นะครับพระอธิการสมหมายชุตินทโรนะครับเจ้าอาวาสวัดครุฑเวรุวันนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหรือยังเนาะนะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยบ่มืดแน่นอนวันนี้นะครับจะได้ละครจะได้ปิกบ้านเจ้านะครับปีก่อนนั้นอาจารย์สมหมายก็นะครับได้มาเตะกันละครเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปีแล้วนี่มาได้มาสักกรรมหลวงพ่อเนาะเปิดงดเหี่ยหรอกนะครับปีนี้มางดละนะครับก็ได้มาเตะนะครับกันละครเหมือนเก่ากันนี้นี่เป็นกันรวมเนอะกันรวมตึงมดตึงชาตาตึงเจ้าศรัทธานะครับแม่นหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมอยู่มีที่ซองไปที่ผมเดี๋ยวแป่งอันนี้ก่อนนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ปริญญาเป็นอย่างยิ่งเนอะนะครับต่อไปมีเบอร์ละได้เสาะหาเบอร์ให้ได้แล้วนะครับต่อไปมีการมีงานได้ห้องหาง่ายนิมนต์ง่ายนะครับ
ต่อจากนี้ไปนะครับเมตตาธรรมในท่านพระอธิการสมหมายนะครับชุตินทโรเช่นเดียวกันนะครับผู้ทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับเจ้าอาวาสวัดครุฑเวรุวันได้คืนแต้นธรรมาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้เตะธรรมรวม13กันละครนะครับนักระกันตังเลยอันแวละครกันองค์อาจอันเจ้าเมืองอาราธนามีสนใจราชาเป็นก็ขออาราธนาเจ้าไปเสวยเมืองดังกล่าวเป็นตาวเล่าสองทีเตียววิธีต่อรอดติยอดนครหลวงใหญ่กว้างเจ้าก็เสด็จเมื่อเสพสร้างเสวยเมืองเตจะบุญเรืองตัวแลอินเจ้าฟ้าก็ตอดปรงปานแก้วเจ็ดอันลายหลากวันนวิภาคแสงโปนแก้ววิตุลวชิราเปรกพรายเพลิดแก้วปวาระรำเลิศใสแสงเป็นแก้วแดงโกโกดงามพิโรธรังสีแก้วฝุ่งนี้มีกามากตกจากฟ้าฟ้าเต็มตอนเจ้าก็เฮือตานวันละ600,000 คำบ่มีขาดตามขนาดเมื่อเกิดเป็นเวสสันตราชราชามีกาถาได้48บอกคลาดผู้ข้าขออาราธนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำผู้มาที่ไกลน้ำสมมาจุตินทโรได้คุณโนภายโพดโปรดแสดงธรรมละก่อนแก่ข้าตั้งหลายบัดนี้และนาธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาพระปุโธเลย
ใหญ่อยู่พร้อมมาสานสานนบน้อมอยู่ดาฟังลาสะธรรมมังยังลดสะธรรมพระเจ้าโอดสาอยู่เฝ้าฟังไปเฮอได้เห็นป่าไทยเข้าหอเป็นเสบียงต่างเตียวต่อไปแดนสวรรค์แดนสุขสันต์ละยิ่งคือเมืองแก้วมิ่งมหาเนลาปานและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตวามหาสัตโตปิตาลาสัตถิงสัลลาปันโตอิมังกะถามหามหาสัตโตปิเมื่อนั้นนาอ่อนว่าโมเสนาอามาตย์ก็ได้มากรมกราบเพื่อทรงทราบฝ่าละอองยกผ่านทองดอกไม้ย่อยื่นไหวสารสามขอนิมนต์เสด็จลาพระนวติได้ถ้าลงบวชเป็นลาสีเจิญเมื่อสะเวยลาจาปุลีดังเก่าเป็นพระเจ้าโพธิปัจจาขอได้ถ้าลงมีมหากรุณาภัยโพธิซึ่งข้าพุทธเจ้าได้เข้าโตดกะตำผิดเธอมหาบอพิษเสด็จจากบ้านเมืองพราก4 ปีก็บอกว่าได้พงไทยมาเอาใจใส่การเมืองมิใจข้าพระพุทธเจ้าจากกอดเครื่องกึดการใหญ่เจ้าเมืองพลายฝูงโจรมากกว่าฝ่าฝนขาดแห้งบ้านเมืองแล้งจิกหาก่อนมานอนแลนาทำเมนาลาดจังกะเล่นตังลัทธาปะพายิทัตมันตวันจาจานาปัตตะเฮวาเนกมาจาสมากตาคาเดพระปิตาทิลาขออัญเชิญบรมนาถดาฟังปางเมื่อข้ายังสังเวยลาตามค
ติยาจัดกองทำตามโบราณกรรมอันจบบลักเลวลอบแต่ดีหลีเยี่ยวว่าตดขานี่ถ้ามันมีความเขือก่อนย้อนได้คือจ้างแก้วเผือกเป็นตามันบ่ใจลังการเจ้าเมืองจักดีปากจ้างแก้วหาของลาวกอดเตรียมเงาคอยปางเมื่อลูกน้อยเกิดกับบุญบ่ใจกาปล่อยว่าเขามาเกียรติจะสมเสียนบ่นิยมเจ้านิคมน้อยเมืองนอกให้มาบ่ขุนนาตั้งเสนาอามาตย์ปัจจานาลาดเลียงลายเล่นหาคุณในตุกหมู่มาสาสู่สาโสนมาละลนละลาขอบขาน้อยพลากเมืองมาอยู่สาลาน้อยเถื่อนทองเพื่อขาดให้น้องเอาก่อนมาจำศีลภาวนาเสพสร้างน้อยพาเตต่างดงนาป้อยดังลือมาอาลาธนาคาเมื่อเราเป็นเต้าเก่าสะเวยเมืองข้ายินข้าเครื่องเกิดยากเกิดแล้วหากปูนดิ่งอายข้าขอตายในป่าไม้กับด้วยลูกแก้วไปแกนไทยและเมียแปลงนั่นแหละที่นั่นแหละหันว่าพญาสรีสนใจก็ว่าปอนี้นากระทำผิดเป็นทุจริตอันใหญ่สิ่งนี้ใจพอดีคือเสียสาลีแก่ลูกเป็นตีดูถูกคนตั้งหลายปอนี่ลงได้เสียเป่าเนี่ยแก่เท่าก่อนยาสติลงลืมและลูกเฮ้ยดูแลเจ้าลูกลักแก่ปอกอันว่าลูกน้อยต้องนอมยิงใจเกิดเป็นสายสืบเยื่อเป็นตีเอื้อแก่วงวานย่อมบันดาลยังตุกโตดอันไร้โสดกังวลอันเกิดถึงต้นพ่อแม่พี่น้องแก่ลุงแต่ตั้งหาแอลอาปาปูคูบามิดหมูสักให้ควรดีไตก่อลังว่าไตใดลาปอกแห่ไว้เป็นกุลของอันเจิญเจ้าป่อจุงลาสิกสร้างก่อเสวยเมืองเป็นตาบุญเหลืองยศผาปลาภาพไตฟ้าสีปีและนาลูกเฮยมหาสัตว์โตขันว่ามหาสัตว์เจ้าตนองอาจแม่นไข่สะเวยลาจาสัมปติเจ้าก็จัดกรรมจะเป็นกาถากรรมเก่าแสงจากมาเล่าแก่ปิตาพญาสรีสนใจญาจัดสัมอาลาธนายองบุตตาลูกน้อยแก้วอ่อนอ้อยกำกวนเมื่อนอนเสนาอามาตั้งมวล60,000นาจอยจื่นจูคนเกิดมาตามต้นพระบาทเขาก็รู้เจ้าลับอาราธนาเป็นมังกาลาอ่อนวิเศษตาลงเกาเกศราจาอ่อนว่าพระบุญนาต้นศักดิ์ศาสตร์ก็เก่าสิงหา
กาถาวาดูลาเสนาลายจื่นจอยสู่จุงยังหันหน่อยก่อนทานลาปอนนาสาลองปาวีสีตวาพานาเลนต้นใจหมอก็ให้นาล่อศาลาก็แก้เครื่องละสีมาเลี้ยงแหลบไว้ยังผ้าเปลือกไม้กองคำผ้าหนึ่งควบอ่อนข่าวงามสาระอาจหอยสังวัดมีเปลี่ยนเจ้าสาเด็จเวียนพลากออกยังไปนอกศาลาก็กล่าวกาถาวาอิตังปนาศาลาอันเนนาวิเศษหาเตตองวงโกดเป็นที่กูได้มาอดอยู่สร้างมังกิเลสภาวนา7 เดือนทะลานันสารอมอยู่สร้างพร่ำป่าละมีญาณเธอเป็นตานเจ้าจารีสารีสะอาดตังนางกันหานาดดวงดีตังนางหมอดทีสาลีหนอนาแก่เจ้าฟ้าชื่อขุนอินแผ่นดินดานก็แม้ไว้วันสาตานล่อนไปมาพระลาจาดไหวแล้วเต้าตนแก้วนารินปอพาทักษิณสามหลอบบอยนบนอบอำลาปัญจังกาติดต่อไอนาล่ออาสะโรมจางตัดผมผู้ฉลาดก็มาแป่งเกาลาดลาจากหมู่เสนาและพรามจบเป็ดก็มาสะลงเกตลาจาน้ำอบมาไหลหลากได้เงินมากนานาหอยคำทะราพรมกู้หอยแก้วหมูสาระสารีผ้าดอกนี้พิเศษเป็นนักเอกลาจาดองอินตาแหลงลาสะเวยฝากฟ้าเมืองสวรรค์นันแลเตนาบุตรตังเหตุดังอันกะหาปันธนาอ่อนวิเศษพระพุทธเจ้าเตศนาหน่อยจริยาปิดกว่าตะโตเวสสันตโรราจาลาโจจลังปาวาหายิดูราสักนิบุตรกันว่าพัญญาเวสสันตระนารินได้ยินข่าวและอ่อนเลี้ยงลาบเงาเมืองมาขาบนิมนต์ก็จำลาต้นผ่องแผ่วละเครื่องแล้วละสีทะลงเป็ดดีจื่นยาวเข้าเครื่องตาอ่อนลวดหนูงามเสนาลำลอยลองจุกดาวทองไปมาหมู่พรหมนามวลมาพร้อมตุกปาการไว้ป้อนดุริยานนทีดังสาสาวพับด่านดาวปุ่นฟังเสียงดังค้างเกิดกองดังเมฆลองตีสากรในกุญจรผ่านแผ่วประดับย่างแก้วเลียงลายมาไว้บาดไทยติดจิมไกรพระนารีนพระผู้มีเลิศแล้วสะไปดาบดำแก้วสรีกันใจหลังสีซอยไหลสิ่งเป็นเต้ายิ่งสามานขึ้นนังจังสันตัวองค์อาจกระผมชัดดาดมุงบนอ่อนว่าตนอามา60,000นาจอยจื่นจุกคนสวาหาจาตาอ่อนเกิดมากับตนพระมารเข้าเครื่องอาจดูคานเป็นปาลิวานแวดล้อมอ้อมตินจางตุกไปนางสิกวิก่อนยาไหลมวลมาพรมตุกภาคนานาจวนก่อนมาจุกดาวตังลูกสาวและพญาในเสนาและอามาตปัจจานาลาดเศรษฐีกนิมนต์บัดทีสารีหนุ่มเนาอาลาธนาเจ้าสิกลงแล้วสะลงเก้าเกตอ่อนว่าลาจาพิเศษเบิกใบสีโหดคลอนี้เคลื่อนแล้วกวนเป็นนางแก้วเตรียมเมืองนาแลนาตะตอมมอดทางปากาเซนโตสัทธาอาคาสิสอนหัสโตสุจิวัฒโธสัปปะลังกาภูสิตังปัจจยังนากะมามุยาหะกักขังปันทิตาลันตะปังพิกเวดุลาพิโคทั้งหลายอ่อนว่าพญาเวสสันตะละบัวบานจอมละองค์คานเก้าเกตทะลงพระเป็ดดูคาน
รื่องอลังการสุบสดแล้วสับตามด้านแก้วครีกันใจแล้วก็มีนิมาลิปนมวลหมู่นั้นนำไปออกจากหนองเต็มเถื่อนปูโดยเขื่อนเปปังในดงตันป่าไม้นับว่าได้12อโคเพนีเบิกใบสีพระบาทพอขนาดเต็มเดือนและนาตามัทางปากาเซนโตสัทธาอาหาสัพพัมหิตังอารัญยัมหิปิขเวดุลาเพโคตั้งหลายตนตะลงขินใส่บัวริยาเป็นขีนาสวัจจัดอรหันตาอ้อนว่าหมูมิกาต้องหลายควรมากอันเต็มภาคหาหิมาปานมิใจจมบันโยนยืนตัวใหญ่หน่อยจื่นยินดีบ่ได้คราวีเกียรติกาบ่กะตำตดคาเบียนก่อนมีโดยเตจะเมตตาธรรมเต้าตอดไม้ทีหลอดตุกจุมเขายินดีและกว่าเต้นชั่วป่าหิมมาวาตกตั้งไหลมวนหมู่ลองสะสู่สะสนจับสาขาไปบนจิมก่อยเนื้อหมู่ไม้นาด้วยเมตตาธรรมมวลแมกตุกหัวหากสะเทียนบ่บิบเบียนเกียรติกาบ่กะตำล่าหิงสาก่อปางมือพระญาเวสสันตาคราลาเจียนจากขาวาดมาเมืองเตจะเลืองลอยเลือสุกเมื่อลืมการเต้าสนใจบานผ่านเผาโคคือเล่นตัวเต้าขิมมาปานสมสาปะการตุกสิ่งเดือนยิ่งจริงมวลละมวลแล้วลาวก็เขาลูกเต้าเมืองเต้าบนเหลืองยกใหญ่ก็แต่งใจหามายังเสนาผู้ชักขาดอ่อนเต้าลาดใส่ไว้แตนตาวาดูลาเสนาอามาตั้นจุกนิลาลาดไปก่อนเราจักผ่อนไปตามคนตินจำไหลลังหมู่แม่ทางแถวไปโมลดเขี้ยวเปลี่ยงไกวไปตามจำลำแห่นแห่นางแวดแหลมกลางเจ้าจารีก็ได้นำตังไปก่อนจังกันหาแก้วย่อนไปจอมพระเวสสันดรจอมนาทัดนอนหมู่นางแก้วราชกันหาโมนางมัดทีงามใจจาไปทัดเจ้าฟ้าเวสสันดรพระภูธรอ้อยยะกาตนปู่ไปทัดหมู่นางแก้วมัดทีหมู่นางพุทธดีอันเป็นตนแม่ไปจอมแก่ต้านตั้งไหลครูเด็กใจไปตามลังหมู่ไปสะสู่สะแสนเต็มขอกแนนจริงกันอย่างเมื่อนั้นแหละนาสาธิโยปนามกังพญาสักรีสนใจตนใหญ่ไปด้วยมากาอันไก่บอกโคดได้60โยดกะนา2 เดือนทาลาจริงหลอดเวียงแก้วยอดนากรพระผู้ทอนผ่านเผาเสด็จเข้าเวียงใจนั่นแหละนาดีนั่นนะพระญาเวสสันตาลักราชก็ได้ขึ้นเหนือคาสนามีปัญญาอ่อนกึดคงโดยใจมุ่งเถิงตานว่าวันพุกเวลาการเมื่อเจ้าอย่าจกจะเข้ามาขอกูจักยกยออันใดหัวง่ายมาจกใจเป็นตานนั่นจาเมื่อนั้นหินปันดุคำพลักศีลาอาจแห่งเต้าราชอินตาก่ออุ่นหาล้อนกะดังแข่งสำแดงเป็นเหตุแห่พญาเวสสันดรอันมิใจวอนอันติดต่อกึดใจล่อเถิงตานพญาอินตันโตนผ่านนาแพ้วก็ฝนหาแก้วเจตข้าการตกมาละลันละลมถูกแก้วอุดมแขวนยิ่งบดใจแก้ว
อ่อนขิงจัดแข่งย่อมเป็นแก้วแปงกวนกาตกแต่ฟ้าลงมาเต็มไปขลวยมุกดาหารของเกียงคานท้วนทีนั่นแหลกอ่อนมีกามานีจุนจอยแขวมุกนับลอยปกปานน้หลังนั้นมาก็เต็มไปช่วยแก้วเปาวาลอมเลิศวาจีลาเป้เกิดกับบุญแก้ววิตุลเตดยังคานและนาตาโตเวสสันตโรราชาตานองตัดตวานาคติโยกเมื่อนั้นพญาเวสสันตาราชเกิดมาหน่อยขอติญาติญาติวงศาอยู่ปั๊มเปงปาระมีทำไปใจถ้าหลาบอายุใด100 ปีก็เมียนอินทรีกากาศไปเกิดบนพาสาติบวิมันเตวะสถานกันจนาวิโรธเจอมาจอนสอนดุกสีเตวลาดอุตมาวรเตศน้อยห้องเขตตุสิตาและนาสัทธาอิมังธรรมเตขะนองอาหาริตวาจาตะกองสักโมทาเนสิสัพปัญโยพระพุทธเจ้านำเอามาย่องมาขาเวสสันตาลาจาดกอันผดาผดากาถาได้ปอนหนึ่งแล้วติครอนพระตนแก้วจักนิกรมลบสมณธรรมเตศฮือแจงกิ่งแสงเตสนาว่าภิกขเวดุคราภิกขุตั้งหลายอันว่าฝนหาแก้วบกขลปัดนินาตกลงมาหน่อยตีจุมนมญาติคำนี้บ่ใจตกตีนี่ขีนี่โคทาลามฝนหางามก็ไหลหลังตกลงมาหน่อยจุมนมยาติกาลวงแล้วคล้อยเขตแก้วป่าหิมปานด้วยภาการดังกล่าวมานี่แหละนะจาตากองสักโมนหาเน้นโตพระพุทธเจ้าจักสำแดงจาดกอันเป็นอดีตและปัจจุบันมาเตรียมก่อนคือแจงพระก่อแสงเตสนาวาโลเพโนเป็นโตจูจักโกเตวัตโตขะโหสิดูลาภิกขุทั้งหลายอ่อนว่าจูจักขะพรามโพถึงลามเกือไปหลังเรือแหลมโขกในเมืองมาลิดถอยเจ้าตัวตุกไปพรามทั้งหลายมาสักสู่พ่อก็ว่าปู่พ่อก็ว่าลงมันก็แขกมาได้เตกว่าตัดในบัดนี้และจักใครเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตอนนึกคือว่าอาทิตย์สโรอยู่ได้7 วันก็จักนิพพานการหมื่นจะแลอ่อนว่าครางอามิตรตาก็หากมาดอยนางกินจามานะวิกาอุมักส้นสอตองโลกพระพุทธเจ้าพรานเจตาบุตรเล่าอันเจตลาดใจด้วยกว่าปูดอยกอยหนตังป่าไม้หากมาดอยสอนนะอามาตเป็นนายมาแก้วก่อนทักก็ห่างจักไปปีงนะตามดังพระตถาคตบัดนี้แลอินตักราจาพระญาขินตาทิลาดนั่นลาวก็แขกมาได้อนุรูตผู้น้องนั่นแหละนาอ่อนว่ามหานามะผู้ปีกนั้นนาอาจุตาละ4 วันนั้นนาก็แขกมาได้แก่พระธรรมเสนาสาลีบุตรในกาลบัดนี้นาสอนใจโยละจาอ่อนว่าพญาสะเรสนใจพญาเกิดเป็นเต่าเลิศโลกาก็คือปิตาทีลาดแข่งพญาเวสสันตาระบัดนี้ภาคกฎมาคือพญาสารีสุโธฐานะบัดนี้นาอันว่านางภูษาดีต้นแม่คือหากมาได้
แก่แม่ของตาหากตะคือพนางสรีมหามายาต้นชาลาสมองอาจเหนือโคนมอดทีปิโขขันวานางราชมอดทีสรีโสภาอาเข้าก็หักมาดอยนางยะโสคลาปิมปาคอนเป็นแม่เจ้าและอุบัตินี่แลจารีคุมาโลลูกใจใส่เสือเนื้องามอาเกือจื่อจาลีเมกุลดีอ่อนงามติดตามจ่อยสร้างบ่คอนได้ล่างปาลามีบ่ใจพอยต่างหน้าหากมาได้ลูกลาเตรียมเงาเอากำเนิดเป็นโอรสลาดแห่งมูนีนาจือว่าละอุ่นนั่นแหละนาก่อนหาจีกนาอ่อนว่าก่อนหากนั่นเราอ่อนปลูกคำเท่าจอกละข้ามคาหึตายเพราะว่าเจ้านันนาจังฟองเป็นลูกน้อยนางหนอมาทีบอดนี้ได้เกิดมาเป็นนางอุปาวัฒนาลูกสาวเศรษฐีสัมปติมีบ่โหดน้อยสาวัตถิโสดเมืองกวางนั่นแหละนาเสสาปุริสาอ่อนว่าบริษัทเกิดจากนอนคึกหากมาดอยปาลิสัตคือภิกขุภิกขุณีอุปาสิกาอุปาสิกานั่นแหละนาอ่อนว่าขยาเวสันตาคราลาดนี่นาก็แขกมาดอยโกตักหาคาตาอ่อนเป็นตีเปิงตีจ้องแก่โลกทั้งสามนั่นแหละนาโตมเหภาวันตาดูลาตันตั้งหลายขอนพาธนาค่อยเชิงสุขสามภาการมีนิพพานเป็นตีแคล้วดังอ่อนจุงตองยังโสตาภาษาหูดาฟังด้วยอ่อนกวนกะละวะคบยำตาลงจำไว้คือมันแล้วป้าก่อนปฏิบัติตามยองมาขาเวสสันตลาจาดกอันนี้ด้วยดังกูตาหากาตาขากเทศนามานิเติกอันป้อมเป่งตานะศีลาขาวนาไปใจใจก็จากได้เสวยสุขสามประการมีมหาเนลาปานบ่อยากจะแลนาใจโยใจโจกจางมงคลสุภาเลิกมหาโพลาพระจุงมาโดนตุกผู้คนเฮยขยุเยาวยิงลอยวาสาลาพระเกิดมีมาลาบล้วนสุขันยิงอัตตาทุกคนเฮยภาละกำลังทวนภาพได้หมู่ภัยมันเถินนาคละกับทางนิธิตังขีญาอันเตขนามายองนาก้อนก่อนปาลิเชตอันผาดผาดากาถาบาดอย48กาถาก็บังโคม
นทะมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับปิกละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยผู้ทรงผู้นำทางก็คือท่านพระอธิการสมหมายชุตินทโรเจ้าวาดวัดครุฑเวรุวันจากนี้ไปจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์เจ้าอันมีท่านอาจารย์นะครับพระอธิการสมหมายชุตินทโรนิมนต์ท่านอาจารย์ประสิทธิ์ได้เข้าถวายกันพระพุทธก่อนเนอะครับมันเป็นสันสุดท้ายแล้วกันพระพุทธนะครับแล้วก็ป้านานสีไว้แล้วก็ทุกคนมันเป็นกันรวมนะวันนี้นะครับทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับเขาร่วมกันถวายเลยนะครับพอเขาถวายนะครับก็ส่งสาธุดังๆสาธุสาธุสาธุกับต่อไปก็เตรียมน้ำญาตินะครับฮับปอนจากท่านอาจารย์สมหมายนะครับเป็นลำดับต่อไปยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุกสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะขามณิโจติขะโสยะถาอิทังโวเอวังหนตุสัมปติจามิอิมินาตุปะปุกหานาจะตาเนตายะวัตถุตาเนธรรมะกะทิกาเตสนาตาเนสัปริวารตาเนนะอาเพจจะอาสาธาลนะสัพพะโลกิยะโลกุตตะละสัมมาสัมปตินังนิพพานะปัจจโยโหตุโวจยะสิทธิฐานังลาพังโสธิภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังอุทีจะยะสวาสตะวัฏสาจักอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุเมื่อสุดซอยแล้วการทำบุญทั้งหมดนะครับจะครบถ้วนโดยบุญกิริยาวัตถุทั้ง3ประการทานศีลเขาได้บำเพ็ญมาแล้ว2 วันเหลือแต่การภาวนาอบรมบ่มจิตใจจากนี้ไปขอกราบอาราธนาและก็ขอเรียนเชิญนะครับได้นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งลำลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำกันมาตั้งแต่ตะวาสะเดาะนพเคราะห์วันนี้ก็ฟังธรรมมหาจารย์จนครบถ้วนถึงกันละครแล้วกับขอนิมนต์ปฏิบัติและขอเรียนเชิญปฏิบัติได้ณบัดนี้กับขอบพระคุณครับต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตาว่าด้วยกันดังๆนะครับเจียงใหม่ละปูนเอาศูนย์กันไม่ได้เนาะเอาเจียงใหม่ว่าก็แล้วกันอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังเนปานาปัจจโยโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกัตตพังกัมมังเปหิอัมเหหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุคนตุเยเตวา
เนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาหุนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปริหารันโตปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอะยามคิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตามหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพริยุปัจจายาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสัพพะสัมปติโยสะมิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพะเมวะโตสังคัมมาทัมเมพันเตวันทามิธัมมังเมวะโตสังคัมมาทัมเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังคัมมาทัมเมพันเตไคโครุอุปัชฌาอาจาริเยสัพพะเมวะโตสังคัมมาทัมเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังโตสังคัมมาทัมเมพันเตวันทามิบาทิติตาสาลิลาธาตุมหาโพธิงปุถทะรูปังสกะลังสะทานาคะโลเกเทวะโลเกพรหมะโลเกทิเปลังกาทิเปสาลิลาธาตุโยเกสะธาตุโยอระหันตะธาตุโยเจติยังกุติงจตุราสีติสหัสเสธรรมขันเทสัพเพสังปามติยังอะหังวันตามิสัพพะโสกราบกราบกราบต่อไปขอขมาพระสงฆ์ข้าเจ้าอันมีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เอาไม้ให้อาจารย์กำเนิดมีแล้วเนาะเอาไม้ให้ท่านอาจารย์ประสิทธิ์กำจะได้ขอวันทาหน่อยนะครับสาธุวันธามิพันเตสัพพังอาปาระทังคัมมาทัมเมพันเตมยากะตังปุญญังสาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิสุขีติคายุโกอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุเอาลาพระรัตนตรัยเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาภิสิทธิ์ได้สรุปท้ายเนอนิมนต์ครับก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมสาธุชนที่มาฟังธรรมที่วัดและญาติโยมสาธุชนที่อยู่ท่าดาฟังทางบ้านตั้งแต่เจ้ามืดตลอดจนตั้งแต่ตะวาเมื่อค่ำยามแรงตลอดจนญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังเสียงเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงตลอดจนเครื่องลำโพงฮอนอย่างก็ดีเข้าไปกระทบทางโสตประสาททั้งนี้ทั้งนั้นงานบุญงานกุศลก็ถือว่าไม่ได้มีบ่อยๆก็ต้องขอสุมาอภัยในนามของเจ้าอาวาสบางทีบางครั้งก็อาจจะไปทำความไม่ค่อยสบายหูกับบรรดาญาติโยมที่ฟังคืนนี้ตลอดจนฟังอยู่ทางบ้านทั้งนี้ทั้งนั้นงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็เป็นงานที่ร่วมด้วยช่วยกันงานส่งเสริมประเพณีพิธีกรรมวัฒนธรรมทางพื้นบ้านก็ดีพิธีกรรมทั้งที่ได้ทำกันเป็นกันมาก็ดีก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำแล้ววันนี้ก็ถือว่า
ด้วยกุศลเจตนาอันใดอันหนึ่งที่เราทำแล้วก็ขอให้สำเร็จสำฤทธิ์บุญใดกุศลใดที่อาตมาได้รับจากอาการปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานบุญนั้นกุศลนั้นจงไหวหน้าเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งคุ้มครองปกป้องให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ทางนี้ให้อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนโชคดีตลอดกาลนานตลอดปี 2565 ไปใจจุใหญ่น้อยใจยิงนั่นจุงจักมีพุทโธบังซ้ายธรรมโมบังขวาสังโฆบังกายาละหังบังเกสาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลัง